ขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันเชิญรวมบุญส่งน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรอวยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันสาธุชนดินจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงก็ขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองและสารธรรมกำเมืองต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมส่งสัญญาณออกอากาศทางสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในเมตตาท่านเจ้าอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินท่านผู้อำนวยการสถานีกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพในเมตตาพระครูวรบนามวงพรหมผู้อำนวยการสถานีและท่านเจ้าอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ผู้ควบคุมเทคนิคการกระจายเสียงส่งสัญญาณออกอากาศทางคลื่นความถี่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์พร้อมกันนี้ก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบถวายการต้อนรับและเจริญพรต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนจุตนจุองค์ตระโจน FC แฟนรายการญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งภาพและเสียงการไลฟ์สดทางหน้าจอเพจหน้าจอ Facebook ไลฟ์ของวัดวังสิงคำทางหน้าจอ Facebook ไลฟ์ของธรรมะภาคเหนือหน้าจอ Facebook ไลฟ์ของทีวีวัดฝ่ายหินของธรรมะคลายเครียดของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจตระจนหน้าจอของ FC แฟนรายการญาติโยมทุกรูปทุกท่านที่ได้เข้ามาแล้วก็ได้ร่วมกันเผยแพร่นำธรรมคำสอนเผยแพร่รายการนี้คือออกไปกว้างไกลด้วยการร่วมกันกดแชร์เสียงธรรมแชร์เสียงบุญแชร์รายการนี้ไปยังกลุ่มเพื่อนๆของทุกท่านเนอะรายการนี้ดำเนินโดยตุลุงในวังอาตมภาพพระครูวิสิตศรีลาภรณ์วัดวังสิงคำตำบลประแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการนำรายการนี้มาพบปะกับญาติโยมศรัทธาตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปขอบพระคุณครูบาอาจารย์ญาติโยมครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนและ FC ญาติโยมทุกรูปทุกท่านเนอะทางต่างสถานีวิทยุและก็ต่างหน้าจอ Facebook ไลฟ์ติดตามรับชมรับฟัง
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมาวันนี้ท้องฟ้าก็อึมครึมนะเพราะว่าเข้าสู่ช่วงหน้าท้องฟ้าท้องฝนอยู่กลางเข้าสู่กลางละเข้าภาษามาก็ได้4-5 ศีลละ ผู้บังเอิญนี่ก็จะวันพระวันศีลจะครบ1 เดือนนะเข้ามาก็จะไปลืมเนอะวันพระวันศีลอย่าไปลืมละจะไปละวัดละวาละวันพระวันศีลเขาเป็นชาวพุทธพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตื่นจากการรับในที่นี้ก็คือหลงไหลคลั่งไคล้ในกิเลสอบายมุขต่างๆสละสิ่งเหล่านี้แล้วก็เอาธรรมะสัจธรรมคำสอนขององค์พระจินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธศาสนาเฮายืนหยัดมาได้ 2,568 ปีเข้ามานี้แล้วถึงแม้จะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็อย่างที่ได้กล่าวได้บอกไปเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่าได้กล่าวจ้วงจับอาบเอบอ้างว่าศาสนาเสื่อมศาสนาบ่ได้เสื่อมบ่ว่าจะเป็นใดแม้แต่กฎหมายบ้านเมืองญาติโยมทั้งหลายกำลังสังเกตพอบ่ว่าจะเป็นกลุ่มใดกวนใดบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดมีกฎหมายเข้ามาติ๊กแม้แต่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ยังมีถึงดีถึงชั่วทุกองค์กรทุกวงการถามว่ากฎหมายเสื่อมก็กฎหมายก็ไม่ได้เสื่อมแต่ผู้ปฏิบัติมันเสื่อมไปเปิ้นก็จับก็ยับไปเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเนอะจะไปเอาไปมั่วจะไปตุยกระแสทุกวันนี้เราไปตื่นกระแสกันล้ำไปบ่ได้แยกบ่ได้แยะผิดชอบชั่วดีแม้แต่อย่างประเดี๋ยวเนี้ยพระสงฆ์องค์เนรเราก็อยู่กันยากขึ้นทางนี้เท่านั้นก็เพราะญาติโยมศรัทธาบางท่านบางกลุ่มเปิ้นบ่ได้แยกบ่ได้แยะว่าอันหยังเป็นอันหยังแม้กระทั่งประเดี๋ยวนี้องค์กรบ่ว่าจะเป็นตั้งตำรวจตั้งสำนักพุทธตั้งโน่นนี่นั่นเปิ้นก็ตรวจก็ตุเจ้าพระเนรก็เริ่มจะอยู่ยากกันถึงวันแต่จะได้ก็ตามถ้าเฮาบริสุทธิ์ผุดผ่องไผจะตรวจอันหยังก็ตรวจได้จะตรวจภายในจะตรวจภายนอก ได้หมดถ้าเฮาบริสุทธิ์ผุดผ่องทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถึงแม้มันจะมีอย่างเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับสภาพเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจคือกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮาเนอะพยายามมีสติมีสัมปชัญญะมีขันติธรรมบำเพ็ญบารมีธรรมไปเถอะจะล่วงสุดอย่างที่ได้บอกไปพุทธองค์ตรัสไว้อะไรจะเกิดมันก็เกิดดังนั้นก็เปลี่ยนกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ญาติโยมศรัทธาเฮาก็เหมือนกันได้เน้นได้ชี้แนะชี้นำมาตลอดว่าคือมีสติมีปัญญารู้จักแยกแยะรู้จักผิดชอบชั่วดีบ่มีอย่างที่มันจะดีเสมอไปท่านทั้งหลายบ่มีอย่างที่มันจะชั่วตลอดไปยิ่งชีวิตพระเจ้าพระสงฆ์เฮาอันนี้บ่ได้อู้เข้าข้างตัวเก่าบ่ได้อู้เข้าข้างสีเดียวกันเนอะถ้าเปรียบเสมือนพ่อค้าในขายท่านทั้งหลายไปขายครัววันไหนขายม้วนก็อยู่ตัววันไหนปูตื่นก็ขาดตัวคำว่าขายม้วนก็คืออยู่ไปสร้างไปแบ่งไปถ้ามีอย่างเกิดขึ้นเปิ้นก็อยู่มอกเสมอตัวแต่ถ้าว่ามีผิดพลาดอย่างขึ้นมาก็ระวังให้ดีจมธรณีอย่างที่เฮาฮู้เฮาหันปัจจุบันเนี้ยเปิ้นบ่ได้แยกแยะว่าโอ้คืนฮอดสมัยนั้นเปิ้นแปลงเปิ้นสร้างสมัยนั้นเปิ้นเนี่ยดีเมียหรือคนเฮาก็เหมือนกันยามเมื่อเปิ้นเพรียงพร้ำก็จะถูกเหยียบย่ำเพราะนั้นกรรมโบราณเปิ้นถึงบอกว่าไม้ล้มข้ามได้คนล้มจะไปข้ามฮือฮู้จักฮืออภัยการฮืออภัยทานเนี่ยเป็นบุญกุศล
ไผจะดีบดีถ้าเปิ้นบดีก็ถือว่าเป็นกรรมของเปิ้นไปเฮาก็สร้างคุณงามความดีของเฮาไปเนอะฉะนั้นก็ฝากไว้กับญาติโยมศรัทธานาบุญพุทธศาสนิกชนของเฮาจงหนักแน่นในหลักธรรมคำสอนแยกแยะผิดชอบชั่วดีเกยกินก็กินไปเกยตานก็ตานไปทานคือการให้จาคะคือการเสียสละออกไปเพื่อกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ขี้จิขี้เหนียวของเฮาตานแล้วไผจะเอาไปเนี่ยจะได้ก็จ้างเขาเตอะบ่ต้องไปห่วงแต่คนที่กำลังติดตามติดรหัสที่อย่างต่างๆนี่เขาก็ตึงบัตรตานเขาก็ตึงบัตรทำบุญอันนี้ตุเจ้าก็ได้บอกมาตลอดลองไปพอคนที่คอมเมนต์คนที่อย่างต่างๆด่าพระด่าเจ้าสปะสปันในต่างที่เสียหายน่ะถามว่าเปิ้นเคยสร้างอย่างพ่องไม่ได้สร้างอย่างสักอย่างหรือจะสร้างก็น้อยนิดตรงกันข้ามเปิ้นหอมกันสร้างหั่นแปลงนี่อย่างเมื่อล่าสุดนี่ญาติโยมตอนไหนก็ลองพอทุกองค์กรก็เข้าหาวัดที่ล่าสุดพระเจ้าพระสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เฮาเป็นหลักจังหวัดใกล้เคียงก็ช่วยกันบริจาคปัจจัยตามวัดตามบ้านนักพ่องน้อยพ่องคือกับโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลสวนดอกได้เงินก็หลายล้านบาทก็ด้วยอย่างด้วยแรงศรัทธาน้ำพักน้ำแรงของพระเจ้าพระสงฆ์ไปรับกินรับทานนั่งปั๊บพะแนงเจิงกว่าจะได้สตุ้งสตางค์ปัจจัยที่ญาติโยมอันน้อยนิดก็เอาไปห่วมกินห่วมทานกันไป ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีบารมีธรรมเปิ้นก็ห้อมนักพ่องน้อยพ่องก็ได้หลายล้านอยู่บหันไผเอาไปแชร์โลบหันไผเอาไปอวดไปอ้างโลอันนี้ที่อูฟังบ่ได้หวังว่าจะได้ต้องการชื่อเสียงอะไรหยังแต่ฮู้ว่าพระเจ้าประสงค์เฮาที่ดีที่สร้างคุณูปการคุณงามความดีก็มีนักลาบลาหันข่าวตุเจ้าไปบิณฑบาตโยมก็ไปว่าหายเปิ้นไปเสียดไปสีถามว่าคนที่ไปว่ามันใส่บาตรก็มันก็บ่ใส่อันเนี้ยฮู้จุแยกแยะเอาเนอะญาติโยมศรัทธานาบุญทั้งหลายวันนี้เข้าสู่รายการก็เอาเรื่องเครียดๆมาก็บ่ต้องเครียดเอาความเป็นจริงมาอู้ให้กันฟังเฮาก็ร่วมกินร่วมทานสร้างบารมีธรรมของเฮาไปถ้าวันใดมันอัตคัดมันติดใจสงสัยบ่อยากจะทำเฮาก็บ่ต้องทำวันไหนที่กึดใจอยากจะทำเฮาก็ทำไปบุญคือความสุขใจทำแล้วสบายใจบ่เดือดร้อนไผบ่เดือดร้อนตัวเก่าบ่เดือดร้อนครอบครัวบ่เสียหายอันใดนั่นแหละคือบุญกุศลทำไปแต่ว่าโอ้กึดไปละโอ้ตุเจ้าบ่เดียวเป็นนั่นเป็นนี่กูบ่ให้ทำก็แย้งไม่มีใครบังคับทำด้วยความเต็มใจเฮาบุญกุศลนั้นใส่จะเกิดขึ้นฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจอีป่ออีแม่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนำไปคิดพิจารณาและก็นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเนาะเวลาก็ว้ยล่วงเลยมาปะแป๊บก็เดียวไปละ20 นาทีละก็เข้าสู่หัวใจรายการเฮก่อนฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็เดียวมีข่าวสารอันใดก็ค่อยไปไปจ่าไปตักตายกันในใต้รายการเนาะขอน้อมต้อนรับครูบาอาจารย์และญาติโยมทางหน้าจอFacebookไลฟ์ตอนนี้หลั่งไหลกันเข้ามาหลายนักเกเจริญปอนโยมธนวันพูดงามโยมทองคำทิวงคำเนาะกำลังเข้ามาคุณโยมปีหมอมัฒนาอัมพันธ์โยมปินันล่าปินันจรันปิยจันทร์ดอยซิวคุณโยมอย่างนี้สุปรณีรูมาคุณโยมแม่อุ้ยน้องแฮกเกอร์โยมสมศรีพรหมเมืองแล้วก็มีวันนี้ท่านเจ้าปเลียงไม่เกต
ท่านเจ้าหลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณวันนี้เข้ามาส่องมาพอก็กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมเนอะข่าวสารงานใกล้ๆเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เนอะวัดแม่เกศเปิ้นจะมีงานแล้วก็มีโยมปัทมาแจมโรโยมวิไลนวลศรีโยมแม่ปันมีงานโยมสุวรรณอินใหญ่เนาะกำลังเข้ามาหน้าจอโยมสลินทิพย์บุญเลิศแล้วก็มีพินานอิโสมเตปินอันนี้FC ประจำพิทาจารย์มคณยกโยมวิไลนวลศรีขอบพระคุณทุกท่านเนอะเดี๋ยวถ้ามันตกหล่นไปจะไปตักใต้รายการเนาะเข้าสู่หัวใจรายการก็คือพระธรรมเทศนาเรื่องแปะคำที่ได้น้อมนำมาเทศนาขึ้นสู่ผูกที่8วันก่อนนั่นผูก7จบไปก็มีเวลาก็ลวดขึ้นหัวผูกหัว8วันนี้ก็เป็นผูก8ตอนที่2ในตอนที่แล้วก็มาถึงตอนที่โพธิสัตว์เจ้าหลังจากที่พ่อพญาพันธุปฏิราชได้ใจคืออู้ง่ายๆอย่างที่กล่าวในตอนก่อนหาต่างกันแกล้งเปิ่นนี่เด้อหาต่างที่จะกำจัดโพธิสัตว์แปะคำเนี่ยก็ประกอบกับพ่อพญาฝันบดีแล้วก็โหนซ้ำมาเข้าข้างแหมตายไปในต่างที่เข้าต่างของพ่อพญานั่นก็คือจะเกิดเหตุการณ์กาลียุคในบ้านในเมืองก็จะต้องไปช่วยกัน โดยเฉพาะฮือเคยถึง6 คนนี่ไปปฏิบัติเพื่อที่จะฮือเรื่องราวต่างๆดีขึ้นเบื้องต้นพ่อพญาพันธุสั่งฮือเคยถึง6 คนไปเสาะไปหาราชสีห์หรือว่าสิงห์มูนี่เพื่อที่จะเอามาในบ้านในเมืองจริงๆแล้วไม่ใช่คือจะกันแกล้งนั่นละเมื่อเป็นเช่นนี้ถึง6 คนเคยถึง6 คนพี่เคย6 คนเก่านั้นเปิ้นเดือดร้อนเพราะมีบริวารพวกพ้องมีนายพรานมีอุปกรณ์แต่เคยล่าคือโพธิสัตว์แปะคำนี่มีบริวารบ่มีนายพรานนำ แต่ด้วยบุญบารมีพอไปถึงในกลางป่าก็นึกขึ้นได้ว่าโอ้เฮามีพี่น้องห่วมต้องเดียวกัน5 พี่น้องแล้วก็ก่อนที่เขาจะมาเป็นแปะเนี่ยเขาก็พาธนาเอาร่วมกันถึงปีถึง4-5 คนตัวกันโดยเฉพาะแล้วปีคนเก่าคนที่1พาธนาอธิษฐานจิตไปเกิดเป็นเสือคนที่2พาธนาไปเกิดเป็นนาคคนที่3พาธนาไปเกิดเป็นหงส์คนที่4พาธนาไปเกิดเป็นเทวบุตรคนที่5พาธนาไปเกิดเป็นแปะคำไปเกิดเป็นแปะนะแล้วก็มีอานัดสัญญากันว่าถ้าไผเดือดร้อนอันใดก็ฮือตั้งจิตอธิษฐานหากันเนอจะได้มาช่วยหลังจากที่โพธิสัตว์เจ้าไปเสาะหาสิงสารสัตว์บ่ได้สักตัวก็ในเมื่อคืนถึงได้การอธิษฐานถึงปีฮอนถึงเตบบุตรอันเป็นปีคนที่4ได้ส่องหูเรียงหันว่าน้องได้รับความทุกข์ก็เลยส่งสัญญาณบอกกล่าวกันไปก็เลยไปบอกฮือปีคนก่อนคนแรกที่ไปเป็นเสือฮือไปกราบเอาราชสีห์สิงโตนี่เอามาฮือน้องเด้อเพื่อฮือน้องจะได้เอาไปถวายปีคนแรกก็ปฏิบัติตามแล้วก็หลังจากที่ได้มาแล้วก็เลยมาอู้ไปจ่าต่อไปถ้ามีอันใดก็บอกเน้อน้องเน้อปีเขาทั้งหลายก็จะอยู่จะคอยจะพร้อมที่จะมาช่วยหลังจากนั้นโพธิสัตว์ได้ราชสีห์ได้สิงแล้วก็จุงเอาไป เอาเชือกจุงเข้าไปสู่ต้องห้องเวียงใจคือพ่อพญาแทนที่พญาจะดีใจโหซ้ำโคตรกว่าเก่าเอากูใจมันไปนึกว่ามันจะมีปัญญาหาบ่ได้แน่มันก็ยังได้อยู่ซ้ำโคตรขึ้นกว่าเก่าแล้วก็พระเจ้าว่าจะจบนะยังบ่แล้วใจเตื้อหาเรื่องหาราวที่จะแผนการในขั้นตอนต่อไป
เรื่องราวของแปะคำจะเป็นจะได้ติดตามฟังกันในผูกที่8ตอนที่2เป็นลำดับไปณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธโวฟังลาโสตุจันนาสัพปุริสะตังหลายตั้งยิงและใจม้วนหมู่ตีได้ปากันอยู่ทอมทาดาฟังยังรัสธรรมเทศนาแปะคำลำดับมาถึงอย่างผูก8ตอนที่2เนอเจ้าขอเชิญศรัทธาตั้งหลายหนุ่มเท่าจุงตั้งจิตใจเราทอมทาดาฟังต่อไปไปนานีและนาเตปานะพละโยธาส่วนลีปนลายมากเต้ามี6 9เคยใจหากเป็นนายแก่หมู่เข้าไปสู่ดงดอนมีวะเนจรพรานป่าออกก่อนแนะนำตาง เปื้อยับกวางตัวใหญ่หาหือใดตั้งเป็นเข้าดงเย็นเถื่อนทองไปหลอดห้องแดนไกลตามพรานไพรหนุ่มเท่าหากบอกเล่าไข่ปันก็บ่ได้หันซัดป่าจากเล่นกว่ามากลายตั้งต่างทะลายเล็ดจ้างบ่หันข้างแดนใดจุมพรานไพรน้อยใหญ่เขาหากใดเกยหันว่าสัตว์ดงตันมวลหมู่เกยมาซุมอยู่แดนใดก็ป่าไปที่หันสัตว์ฝูงนั้นให้ซอยหันแต่หอยลายหลากตัวมันหากหนีหายพรานตั้งหลายน้อยใหญ่ใจเอาไม่เววาว่าเฮาเกยมาบ่ผ่อนตั้งแต่ก่อนเมินนานซอดดงดานหลายหมู่ย่อมมาอยู่สุมกันมีอานันหลายหลากตามเฮาหากเปิงใจเป็นสันดาวันนี้สัตว์หลีกลี่หายโหนเคย6 คนยศใหญ่นำไพรไตโยธาตั้งพรานดงแหนหนุ่มเทาสอดป่าเศร้าดงพราย เถิงตาวันใส่ค่ำลาลงลับป่าดงตันก็บ่หันและใดยังสัตว์น้อยใหญ่ใดเย็นตันใจหลายหลากจุผู้หากมองขี่เหตุเข้าดงรีเถื่อนทองสอดไขว้ห้องดงควางบ่ได้กวางตัวใหญ่ดังเต้าไทยโป่งปั่นกันภายพันคืนสู่ยังที่อยู่เวียงใจเต้าจอมไตโยดโยดเตี้ยงคิ้วโคดนำน้ำเราราไปขาหือความแน่วำวายเคย6 ใจปีน้องตุกโศกต้องถึงโตนใจก็มาเบวอนเอามาไอกลัวจักได้มอละนาตันพญาละมอกกึดบ่ออกดังใดจริงตัดใจกล้าพรากออกมาจากดงนา กันไกลกรามาลอดถึงที่จอดเวียงใจก็ขึ้นไปขาบไว้บอกดาวไทยตามมีเจ้าปุรีโยดยาวแซงโคดแหวนานาม
ไขยังกำหยาบจ้าห้องเอิ้นด่าพระภายบาสู่หกใจนี้ใส่หากเงาใบปะลามบ่มีพระญาองค์อาจบ่ฉลาดซับเสียวเข้าดงเขียวเสียเปล่าไปเสียห่อเขาได้ปานเคยใจน้องดามันเข้าป่าดงดันบ่ปอนนานสักกากมันจุงลากนำมายังกวางดงนาตัวใหญ่ฮือกูได้เล็งหานตัวแห่งมันนั้นโสดจริงปนโตดต่างวัยส่วนสูตั้งหลายนิสัยก็ย้อนแง่วใบปลา บ่ตามอาจญากูเต้าผู้ภาพดาวเวียงใจกวนนำไปค่ำคาฮือความแน่บำบายเจ้าว่าสู่ตั้งหลายนี้เล่าผิดแต่แลกเก้าหัวตีกูจักผ่านนี้ภายโพดงดเว้นโตดวางตำกันพิษแถมกำไปแน่กูจักขาบัดเดียวสู่จุงเร็วคืนสู่ยังตี้อยู่ภัยมันกันเจ้าหอจันทิราชกล่าวเสียงขาดสุดปลายเคยหกใจเจินปีติตื่นจมบานต่างย่อมือสั่นต่างเกลาไว้เต้าเจ้าสับปานแล้วปากันคืนสู่ยังที่อยู่แดนตนก็มีหันแลนาตาโตโอปะลังทัดนั่นไปนาตนเจ้าฟ้าผู้บานอันโหละจานบาปเศร้าได้บอกเล่าปันไม้ยังอุบายอันใหม่เพื่อจักใส่ตันตะกามฮืดหนอขุนทำยอดซอยจริงกะได้กัดฮือได้กลาดกร้อยว่ำวายจริงเรียกเคยตั้งลายน้อยใหญ่มาพร้อมไข่จอมกันแล้วไข่ปันกล่าวจี้ฮือแจ้งทีขี้แย่ว่าบัดนี้นากูป้อกึดใจต่อขะนิ่งหวังไข่ได้ป่ากังตัวใหญ่ยาวฮือได้ปอว่าเพื่อจักเอามาปล่อยไว้ในสละใหญ่โบกคลนีเถิงย้ำดีมาหอบตาวันตอดลงแรงจากไปแย่งพ่อคอยเฮือจืนจ้อยเจยบานโซจูงไปเสาะไซฮือได้หานำมาคนได้หาบอดได้กูจักใส่ตันตะกรรมคือฮือนำไปคาโดยดาบกระคมบางก่อนเจ้าห่อควางที่ราชกล่าวเสียงขาดสุดปลายเคยตั้งลายจุโพต่างพร่ำหูตามกรรมแล้วก็ย่อมือตำตั้งกระเอาไว้ป่อเจ้าผู้มีต่างละนี่คืนสู่ยังที่อยู่แดนตนเคย6 คนผู้ปี้มีใจกรี้เจยบานว่าตามวังทานจุดาวย่อมมีป่าข้าวป่ากังตามบวกวังหนองร้องอยู่นอกห้องปลาเคยหันมาหลายหลากหาบ่อยากดิลีเครื่องมือมีหลายสัมดาพร้อมพรำจูประการแล้วก็ปาปริวาน
มวลมากออกไปจากเวียงใจตัวกันไปเป็นถอยนับอ่านร้อยเป็นตรารีบไกลกราบใบหน้าไปสู่ต้าวังทานก็มีห่อนแลนาส่วนว่าเคยใจน้องซอยหนอพระยอดซอยบุญพายเจ้าคนเดียวได้เตียวกว่าไปสู่ตาวังทานอธิษฐานเกิดหอดถึงปี้ยอดสายจอยแต่เมื่อในจาดก่อนอันเกิดอันไปเกิดในบ่อนนาคนาคาเป็นพญาแห่งนาคฤทธิมากนานอมว่าข้าขอข้าแด่องค์ข้าปีไทยบัดนี้ตุกเอาไม่เลยโรนมาถึงต้นข้าน้องอันอยู่ห้องต้องปาลาเหตุพญายดยาวผู้ภาพดาวปุรีอาจยามีตกใส่หือหาปลากังใหญ่ไปถวายตานกูดหมายจี้บอกหือแนวสี่ศอกเป็นตราการว่าหาบอดใดเต้าจักใส่ตันตะกรรมคือหือนำไปขาหือความแน่เมื่อมอนข้าอาบอนลำโลนเตี้ยงบ่อโปนมรณาเหตุว่าหาบอดใดยังปลาใหญ่ตามกรรมตั้งจิบจำเหตุแน่งก็บ่ได้แต่งนำมาบ่เคยได้เมียดไว้บ่เคยใจหากินบ่เคยผิดศีลข้อเก้าบ่ก่อนแต่ก่อนเก่าเนอเมินมาคือปานาติบาทบอดได้ขาดมัวดำของค์คำเจ้าปี้มีใจกรี้คุณแนะนำป่ามาหือคาอย่าได้จ้าบัดเดียวข้าจักเร็วข้าจักเร็วรีบหาวนำไปถวายเต้าปาลาส่วนพญานาคใหญ่หูแจงไข่ในใจก็เร็วไวด่วนหาวออกจากดาวพังกาพดขึ้นมาไปไตแม่น้ำใหญ่วังทานนำปลาจีนหวานตัวใหญ่มาวางไว้ต่อตามแล้วใครจะกำบอกเราแก่น้องชาติเก่าตามมีต่างยินดีโจมจืนปีติตื่นแนะนำต่างใครกำต่อถอยมีบอดน้อยหลายประการนาคผู้บ้านยศใหญ่กากันกาละไข่เติงตันก็ลาหนอคุณทันน้องเนาปอกที่เก่าแดนตนแล้วฮือรีปนมวลหมู่ออกมาสู่วังสายดังที่ไกลและไกลไล่ป่าน้อยใหญ่หลายพันฮือป้ากันแล่นลีไปอยู่ที่แดนไกลไปอาศัยลืบทำที่ขุนน้ำไกลตาหนอพุทธาที่ไว้ได้ปลาใหญ่ดังมาก็ผ่านภายไว้ว่องเข้าสู่ห้องเวียงใจแล้วนำไปถวายเต้าผู้ภาพดาวปุรีเต้าผู้มีธิราชหันเจ้าน้อยนาฏบุญนาน้ำยังปลาตัวใหญ่มาหือใดเร็วไวลวดแน่บ่ใส่เจื้อใจเศร้านั่งจัดเป่าได้
เหตุอุบายที่กึดไว้บ่สมไฟใจวังนอพุทธังหนุ่มเนาก็กลมเกลาวันตาแล้วใกล้กลาปิกคืนสู่ยังที่อยู่เฮือนตนส่วนเคย6 คนพี่น้องไปสู่ต้องวังทานกาปาลิบานมาอากเต้าตั้งหนุ่มเท่ายิงใจเพื่อคงควายเสาะสอดหายังยอดปลากังตามบวกวางน้องร้องควายจุห้องนาพองอาสาลงน้ำงมเสียงซ้ำวังใสพ่องก็ตอดเหไปจุแห่งพ่องก็ลากเน่งจกตกจำป้าบ่คำลงค้างอยู่ตาตั้งแดนดอยจุวางสายเปล่าจอยตั้งปราใหญ่น้อยนี่หายกุ้งนิ้วหลายแต่ก่อนก็บ่หอนหันมีต่างบองขี้เอาไม่เหตุบ่ได้อันใดถึงแต่วันใส่ค่ำลาลงลับป่าดงเขียวจิงจักเหลวปิกปอกหมายหน้าออกขึ้นมาถึงพังกาภาษาที่ห้องราดตรงกันก็ปากันก้มกล่าวไหว้เต้าเจ้าตามมีเจ้าปุริยศยาวแสงโคดเฮาปังไฟไขกำไปห้องดาโดยกำหยาบจ้านาก็มีหันเล่นนาตาโตโอโหปัดลังทัดแต่นั่นไปแถมเล่าเต้าเป็นเจ้าภาพปลาการปุริตาการปุโลหิตาสอกกอกหากจี้บอกอุบายก็เรียกเคยใจมวนโมมาพร้อมอยู่โรงการแล้วไข่ป้อนกล่าวเจเฮอแจ้งทีขีญาว่าป้อพาธนาบ่พรตั้งแต่ก่อนเมินนานำค่ายได้นกยุงคำตัวใหญ่เอามาเลี้ยงไว้ก่อยแยงแย้มตาวันแรงแดดอ่อนพอมันฟ้อนพัดผ่านสู่จุงปากันรีบหาวไปสู่ดาวดงดำยับเอานกยุงคำตัวใหญ่มาฮือได้ดังใจการคนใดบอดใดกูจักใส่ตันตะกรรมอันฮึกแนะนำได้โหดคือมีโทษเถิงตายเคยตั้งหลายจุโพต่างพร่ำหูอาสาแล้วรีบลาดวนเฮาปอกสู่ดาวแดนตนส่วนนอตัดสะปนตนองอาจก็โยกย้ายบาดภัยพันโดยเรียววันใบวองไปลอดห้องเกหาก็ไข่จากล่าวโอเฮือนางได้หูตามมีนางสมสลีแว่นฟ้าก็มาทุกโศกกระมองผ่านเหตุพระผู้บานป้อไทยโตกแต่งใส่อุบายมีมากลายพรำมาพร้อมพร่ำบ่หูเสียงซ้ำลายโหนเพื่อฮื้อตนเคยลาได้ความแน่เมื่อมอนสลีบังอ่อนยอดซอยรีร่ำถอยลายประการแล้วก็มาดาอาหารห่อเข้าฮือเกเจ้าบุญมีก็มีหันและนานิติตังขีญะสังวันนา
วิเศษจาห้องเหตุธรรมเทศนาเปะคำลำดับมาเถิงผูกแปดก็บังโกมสมเร็จสเดชพระธรรมเทศนาแปะคำลำดับมาเถิงผูกทวนที่แปดปริปุณนางลงโป่งวางไว้เต้าอีก่อนเนาะก่อยติดตามฟังกันไปเนอะค้างแถมลายผูกลายตอนอยู่เนื้อหาเรื่องราวในตอนนี้หลังจากที่พญาเจ้าเมืองพันธุมติราชนับตั้งแต่โคดเกียรติโพธิสัตว์เจ้าหรือว่าโคดเกียรติคือลูกสาวคนล่าวิมลาที่ไปพบปาพบฮักกับแปะคำหรือว่า โพธิสัตว์แปะคำทำให้ป่อพญาโคดว่าสร้างความอับอายขายหน้าแต่ว่าเรื่องมันเป็นไปแล้วก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปแล้วก็บ่คือได้อยู่ในหัวในวังละคือไปอยู่นอกเวียงนอกวังปุ่นวันหนึ่งก็ไปฝันหายว่าบ้านเมืองเกิดกาลียุคเกิดความฮ้อนหายไปถามโหนอันนี้เล่าทวนเพิ่มกับเนื้อไปถามโหนโหราศาสตร์โหราจารย์โหนก็จะมาตำนายผิดเพี้ยนไปแหมหาว่าจะเกิดความฮ้อนหายกับบ้านกับเมืองต่างที่ดีต้องฮือลูกเขยถึง6 คนนี่ไปเสาะหากวางคำเอามาแก้เคล็ดแก้อย่างกวางคำสิงคำมูนี่พ่อพญาก็เลยต้องออกอุบายใจครั้งแรกฮือไปหากวางคำเขยถึง6 คนเปิ้นเพียบพร้อมมีนายพรานนำร่องนำไปมีบริวารมีอุปกรณ์ต่างๆตรงกันข้ามโพธิสัตว์เจ้ามีอย่างสักอย่างมีแต่ความดีมีแต่บุญแต่ว่านึกถึงว่ามีพี่มีน้องห่วมต้องที่เคยสัจจะอธิษฐานสาบานปฏิญาณต่อกันแล้วก็ไปเกิดตามเพศตามที่ต่างๆว่าจะเป็นไปเกิดเป็นนาคไปเกิดเป็นเสือไปเกิดเป็นหุ่งก็พัฒนาเอาสุดท้าย ปี้คนเก้าที่ไปเกิดเป็นเสือก็ไปไล่ต้อนไปกราบเอากวางคำเอามามอบคือโพธิสัตว์เอาไปถวายพญาเจ้าเมืองส่วนเคยถึง6อันเป็นปี้ไม่ได้สักตัวปีกมาเปล่ามาได้แต่งเข้ามากราบมาทูลป้อพญาหุง แต่คือจะกำจัดคนล่านก็แต่งทะลิโคดเกียรติโอ้สู่เขานี่ใจไปได้การเคยล่าคนล่าปนปอเสาะหามาละแต่งโคดแต่งเกียรติแผนการต่อไปที่จะกำจัดก็ออกอุบายว่าเขาได้ปากกั้งปากกั้งตัวยาวๆปุ่นเป็น2-3 เมตรปุ่นป่าที่ไหนหน่อยยาว 2-3 เมตรเมื่อไปเสาะมาจะเอามาใส่สละใส่หนองไว้ในวังยามแดดลมตกจะเป็นนั่งพอเมื่ออาญญาออกจากอีก็จำเป็นต้องไปเคยถึง6เขาบ่เดือดร้อนหรอกตามแผนการเอาไปเสาะก็มีไม่ได้สุดท้ายก็ยังการโพธิสัตว์เจ้าก็ไปวิงวอนหาปี้ที่ไปเกิดเป็นนาคขอมาช่วยปี้ที่เป็นนาคก็มาช่วยเอาป่ากั้งป่าคังมาฮื้อป่ากั้งเอามาฮื้อแล้วก็บอกฮื้อบริวารทั้งหลายเนี่ยไปไล่ป่าเนอะป่าที่อยู่ในซอกในมุมเนี่ยฮื้อไปลบอยู่ในหลืบในอองปุ่นจะไปออกมาฮื้อเขาถึง6 คนไปเสาะกับได้สักตัวเอาเข้ามาฮื้อมาเสาะแฮมเอามาถวายป้อพญากับส้นหน้าบึ้งโอ้บ่ให้อันนี้อีหรอยังได้อยู่กันนี่เฮาจะนึกว่ามันบ่ได้นั่นน่ะยังได้อยู่รอดตัวไปเคยถึง6มากับแต่งดาไปจะอันน่ะแผนการที่3เริ่มขึ้นแต่เหมาะเริ่มขึ้นจะได้ตอนนี้ฮื้อไปใจไปเสาะนกยุงคำ เอามาจะมาเลี้ยงไว้ในปราสาทราชวังยามมันแอ่นฟ้อนแดดอ่อนลมตกปุ่นจะได้บ่ได้จะได้กล้วยติดตามฟังในตอนต่อไปเนอะ
อันเนี้ยสาธุชนญาติโยมทั้งหลายความกลั่นแกล้งหรือว่าความเกลียดความโกรธความไม่ชอบแน่กันนะครั้งหนึ่งผ่านไปก็ยังแล้วใจเตื้อหาอุบายโดยใจอำนาจบาดใหญ่ในทางที่ผิดบุหุจะคิดจักอ่านหาทางกันแกล้งเปิ่นระวังตอนตายจะเป็นจะได้ก้อยฟังไปความโบราณกรรมนี้เพราะว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นจะปีกมาถึงตัวจะไปกันไปแกล้งกันอยู่ด้วยกันไปเอาธรรมะเอาศีลเอาธรรมเนี่ยก็จะทำให้มีความสุขเนอะติดตามถ้าฟังกันไปในเรื่องของแปะคำมาถึงผูก8แล้วเด้อมีถึงหมดกัน10 กว่าผูกวันนี้ขอโป่งวางไว้เต้าอี้ก่อนค่อยฟังกันต่อไปเนาะขอบพระคุณทุกรูปทุกท่านเนอะที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในการสถานีวิทยุก็ดีตั้งบ้านตั้งจองก็ดีเนอะวันนี้ก็มากันหลวงหลายอย่างที่ได้บอกไปแต่ต้นนะ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญเนอะกับญาติโยมทั้งหลายเนื่องจากอย่างที่ตุลุงได้บอกประชาสัมพันธ์ไปก็ปีนี้ในวันที่21 สิงหาที่จะถึงนี้ ก็เป็นวันทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ62 ปีของตุลุงแต่ว่าปีนี้ก็ประชาสัมพันธ์ญาติโยมใครว่างก็เชิญมากินข้าวน้ำมาจำข้าวตอนตัวกันเนอะก็จะทำบุญง่ายๆเรียบๆปีนี้มีการนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ในตำบลเขานี่กับปอละมาฉันเพลสืบชะตาเห็นหน่อยแล้วก็จะได้มอบกล่องทุนการศึกษาให้ลูกหลานนักเรียนพระเนนตลอดจนองค์กรหรือว่าหน่วยงานบนห้องว่าหน่วยงานอาสาสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านผู้สูงอายุนี่กิจกรรมนั่นก็เชิญชวนทุกท่านเนอะมาร่วมกันว่างก็มาไม่ได้ว่างก็บ่เป็นหยังขอบคุณกับสาธุชนญาติโยมผู้อุปถัมภ์อุปถากที่ได้เมตตามอบปัจจัยร่วมมุทิตาก็ตะวันนี้ก็มีโยมแม่ แม่กิมเฮงเสยเยาคุณโยมชยุทธผู้สว่างโอนปัจจัยบริจาคร่วมมุทิตามา 1,000 บาทขอบคุณนะวันก่อนก็มีโยมแม่แปงสังฤทธิ์บ้านสีดอนมูลอุบาเจ้าน้อยนะก็มาร่วมมุทิตาสักการะเพิ่นบอกว่าอันเฮือตุลุงมีอายุเพิ่นเฮือ100 ซาวอีแม่เฮือ600 ซาวให้หรอมอบถวายปัจจัยมา600 ซาวบาทมุทิตาสักการะอันนี้ถวายส่วนตัวเนอะแล้วก็เอาถวายสร้างกุฏิสงฆ์แห่ม 1,000 บาทแยกกันออกเดือนไปได้นะ เพิ่นต้องตรวจก็ตรวจไปไม่มีปัญหาตรวจสอบได้ก็ขอบคุณตัวแล้วก็มีโยมแม่ศรีนวลลันจวนร่วมโมทนาร่วมมุทิตามา200โยมแม่อารีสดับร่วมทบุญมา200โยมปินัดอิสมเตปินร่วมทุนการศึกษา1 ทุนแล้วก็โยมปเลียงธนวัฒน์แม่เลี้ยงทัดพิชาสุสิงคำร่วมมุทิตาในพิธีกรรมว่าจะเป็นปัจจัยถวายพระเจ้าพระสงฆ์ 20,000 บาทขอบคุณอนุโมทนาบุญตัวเนอะใครจะร่วมมุทิตาก็ร่วมได้มีก็นกมือ10 นิ้วอธิษฐานเอาแล้วก็รวดกราบประทานอภัยครูบาอาจารย์ท่านเจ้าตัวเนอะปีนี้ทำภายในได้บอกกัดได้บอกเจิญบ่ได้นิมนต์ทั้งหลายกลัวเพิ่นจะว่าปีนี้ตามสภาวะการใครจะอู้ตัวตุลุงเนอะเข้าสู่โหมดท้ายรายการตั้งบ้านตั้งจองหรือ FC ที่ฟังทาง Facebook จะอู้จะจ๋าตั้งโทรศัพท์ก็สามารถทำได้เนอะ0817836540 0817836540ของท่านเจ้าหลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณนี่ก็เดือนกันยากะ
ดื่มไปละมีใบลิขิตตั้งนอกมาแล้วเข้ามาเดี๋ยววันต่อไปก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้เปิ้นอันนั้นเปิ้นกำลังได้6 ขวบปลายเหมือนกันนะเปิ้นเป็นรุ่นปีอาวุโสกว่าตุลงแต่มีความเพียรพร้อมเด้อก็หนึ่งในสันทรายวัดเปิ้นนี่ม่วนได้ไผที่บ่เคยไปก็เจิญเด้อท่านพระครูเปิ้นปากรวดเจิญไปแอววัดเปิ้นค่ายหารเมืองเพชรเมืองผีมีฮัดหมดม่วนเสียงเปรตห้องวิ่งบ้องๆนี่นะท่านพระครูเปิ้นฮู้เปิ้นมีหยังก็เปิ้นห้องวิสัยทัศน์กว้างไกลจัดพัฒนาวัดได้รับรางวัลหลายรางวัลชุมชนต้นแบบดีเด่นดุเดือด ได้รับหมดเนอะแล้วก็ได้เคารพนับถือกันกินตาลแม่แก้ดเปิ้นบ่เคยละบ่เคยลืมตุลุงสักเด้อวันนั้นก็ฝากไว้ตัวเองอันแม่แก้ดเงินปอเสล้อลากเล่นอย่าก็มีโอกาสนักวันเกิดนี่นะเมตตาเนอะแป่งต้นอันอย่างก็ต้นพระป่าขี้เมียงสักต้นเนอะตาลกังทะละกำนันนั้นมอบถวายสมทบสร้างกุฏิสงฆ์โฮงหลวงวัดวังสิงคำนี่เนอะปารมีธรรมหลวงพ่อจะได้เกก้าตัวฝากไว้ตัวเนอะเอาพ่อสมานว่าจะได้ว่าได้สดร้อนจากเตามีหยังนี่หยังถามใหญ่ๆฮะแล้วก็หูละนาเมืองแกนนะคุณสมานยาวิชัยนะว่าจะได้นึกว่าจะหับสั่งฆทานสัก20,000อีสาธุเนอเซลประมาณถามว่าจัดสดกะสดร้อนจากเตาวันนี้นายใหญ่โทรมาเป็นกำลังจ่วย สาธุขอบคุณตัวก็จะยะตุลงจะเซลเล่นกับ FC ได้มีอย่างเด้อโอ้กันเล่นบางคนเข้ามาใหม่ๆโอ้ตุนี่อย่างมาสวกนี่ไม่ได้สวกนะใจดีตลอดใครจะอู้ตัวแหมเข้ามาได้ทางบ้านทางจอง081 783 6540 081 783 6540เข้ามาได้เนอะเวลาเหลือแถมน้อยเดียวจะหมดละโยมพ่อสมานถามวันนี้สดกาอีหรอสดพ่องแห้งพ่องแล้วก็พ่อญาติโยมตั้งหลายเคยฟังไปเตอะจะสดจะแห้งเขาไม่ได้ยินเสียงก็ดีใจละบางวันก็อย่างตุลุงบอกนะมีภารกิจมีศาสนกิจพอตั้งแต่ อย่างวันเนี้ย ตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 3ปลายนี่มันจำวัดก็บรับละตื่นขึ้นมาก็เขียนหั่นเขียนนี้เสร็จก็ส่งน้ำส่งท่าอันนี้ตารางที่ปฏิบัติถึงวันนี้นะโยมว่าสบายอย่างตุนะตีสามไปตื่นส่งน้ำส่งท่าเสร็จตี 5สัญญาณระฆังขึ้นทำวัดเจ้านั่งสมาธิแผ่เมตตาก็ใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีเสร็จแล้วลงมาก็ต้องเข้าหน้าจอต่อ6 โมง 6 โมงถึง 7 โมงบางเดือนก็7 โมงป่ายจะรายการธรรมะให้ญาติโยมฟังต่อจากนั้นก็ทำหน้าที่ในวัดตรวจสอบตรวจความเรียบร้อยหันนี่ไปปฏิบัติงานไปตลอดเจริญปอน รถทอดหลวงปู่แล้ววันนี้โอ้เท่านักเกเนอะเอาว่าจะรวยเฮียนปู่จาน ต้องไปถามตั้งพระโควันลบปุ่นเนอะมันเปิดมาแล้วตุ๊บก็แจ้งมานะตุลุงลืมไปละฮะเดี๋ยวตั้งหลังไม้ก่อนเนอะหยังจะไปเป็นแม่อาจารย์กะเอาปู่จานจะตกงานแล้วเนอะกันนี่นะอย่าไปเวนตาลแหละมาที่ตุลุงนี่ก็ได้เหรอมาเฮียนที่ตุลุงนี่ก็ได้เหรอขันตั้งบะแปง9,999 บาทนั่นน่ะโอ้แล้วไปหากินได้นักก็นอกปู่จานเดียวมันจะถูกๆนะสาธุเนอะมันจะรีดถ่ายเอาหน้าเหี้ยมอีแหละมันได้รีดถ่ายกดเอาคำเลี้ยแหละเอาสาธุเนอะ
โยมเพื่อโทรมาถามเพื่อจะไปอบรมปูจานตั้งสถานีตั้งข่วงพญาอันมีพระครูวรบคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมประจัดอบรมไม่ใช่อบรมฮื้อความหูไม่ใช่อบรมไม่ต้องถ้าอบโดยโฮมควรตัวนี้มันได้นะมาฮื้อความหูการเป็นปูจานเดี๋ยวนี้ก็นักก็ดีช่วยกันฟื้นฟูอันไหนที่บ่ฮู้จะได้ฮู้นะถ้ามีเวลาก็ไปนับตั้งแต่กำไหว้กำสาไหว้พระสวดมนต์ราธนาศีลราธนาธรรมกำสุมาขวดตาลโมนี่เบนตาลขึ้นเต้าตังซีอันเนี้ยฝากไว้นะภัยนี่ก็ไปเหียนได้หรือแบบไปก็หนังสือเพิ่งแจกงานเพิ่งก็แจกนี่เอาหมด อันใดก็เอาอีแม่ขอทำเล่มเอาเพื่อไอ้ล่าเฮ้ยแต่เวลาไปที่ไหนมันพอเถอะเอาต่อไปพร้อมกันไหว้พระเนี่ยมีก็เสียงปูจานก็ยังว่าดังๆมันจะดังอย่างตุลุงทองว่านะว่ามันพอเคล้ากันไปวันพระวันศีลก็อันนี้มันได้ว่าเฮ้ยไผ่วัดไหนเนื้อวัดวังสีคำก็เหมือนเดียวกันน่ะปดโตก่อนตัวเจ้าจะขึ้นไม่ไปเจ้าเฮยนกเอียงนกขุนน้องเจ้าบอกกองได้เวลาป้อนหนานป้อนบอกเอาต่อไปกล่าวกรรมปุจจาดอกไม้ทูบเทียนเนอร์อิมินาสกาเลได้ยินก็เสียงป้อจานนอกนั้นก็แปลงก็ปากตวงอ่านไปเด้ออีป้อยแม่เนอว่าให้มันออกเสียงเขาจะได้จำตัวเองแม้แต่อย่างตุลุงเขาก็ดีอย่างเตะทำเนี่ยก็ต้องฝึกอาศัยมันออกปากให้มันเต็มเสียงจะไปอ้อมแอมมันฟังแล้วมันบ่ม่วนไหว้พระกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาฟังแล้วมันม่วนปีติขึ้นอันนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธปากตวงบ่ได้บ่ออกพระเจ้าบ่ได้ยินโอ้ป้านี่ว่าเนี่ยก็บ่โหนะอันนี้อุดแต่พ่องเลยพ่อแต่เด้อเอาไปเฮียนในพ่องเปิดตึงแจกวันดีคืนดีหรือก่อนนอนเด้อก่อนนอนบ่ายกาเจ้ากาก็ท่องได้มีเวลาวางไปขี้ข้างฮั่นคนเท่าแต่ก่อนฟังปนท่องเป็นบทเป็นกรอนเป็นดีม่วนประเดี๋ยวนี้จะยิ่งประเดี๋ยวสมยิ่งนะเปิดใน YouTube ก็ได้เปิดใน Facebook ก็ได้แล้วก็ว่าตัวเปิดใหม่ๆมันอาจจะถูกพ่องบ่ถูกพ่องเมินเข้ามันก็จะเกิดการคล่องตัวอย่างไปงานศพนี่ถ้าไปทางบ้านกาดทางแม่วางเนี่ยโอ้เปิ้นม่วนเนอะอันนี้อวดโชว์อันนี้สรรเสริญเอาวิทยุเหือเปิ้นว่าตั้งแต่กรรมสุมาแก้วทั้ง3แล้วก็ไปถึงกรรมไหว้กรรมสาบางบ้านเปิ้นก็มีสวดกรรมฐานงานศพเปิ้นจะปาคนเฒ่าคนเก๋เปิ้นปากันไปสวดกรรมฐานสวรรค์ตุลุงจะเอาโครงการนี้มาใช้เนี่ยวังสิงคำเนี่ยจะคือแม่บ้านประธานผู้สูงอายุนำทีมก่อนตู้เจ้าจะไปสวดเนี่ยมันจะได้ม่วนเป็นอันนี้ฝากไว้เนอะเพราะวันนี้ยาวแล้วฮะเอาละเวลาหมดเวลาละทางวิทยุตึงมีหลายพี่น้องศรัทธาอีป้อยเมตตั้ง96ตัวเนอะ96ฟังบางวันก็อาจจะเป็นแห้งบางวันก็เป็นสดก็ขอบคุณตัวเองบางวันเพื่อก็โทรเข้ามาหา96นี่ยังหนาแน่นอยู่104นี่ก็หนาแน่นแต่บอกให้โทร96นี่จะโทรกันหลายอยู่96กันตั้งแต่บ่ายโมงเนอะบ่ายโมงวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์บ่ายโมงถึงบ่าย2โมงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็3โมงถึง4โมงบางเตื้อถ้าอาจารย์มหาประสิทธิ์ก็ถ้าทุกเจ้าตัวใดบอกเข้ารายการเพิ่นก็เอาใส่เอาเทปแตนก็ได้นี่ก็แจ้งทุกท่านวันนี้ขอนำรายการจากทุกท่านไปก่อนเวลาล่วงเลยมานักเก๋แล้วเนาะขอบพระคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่พระสงฆ์องค์เนรและก็อนุโมทนาขอบคุณญาติโยมศรัทธาญบุญทุกท่านเนอะที่ได้ติดตามรับชมรับฟังทางภาพเลย
ำตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโคมีพุทโธเป็นที่นำทางแคว้นแดนกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในทินเนื้อลานนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาใฝ่หาธรรมะน้อมนำโยมพ่ออุ่นแม่ปอมหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรือง แต่ว่านี่มีโอกาสได้ขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์ที่พระธาตุสุเทพก็ทางเป็นบริการน้ำดื่มอาหารพร้อมทั้งสถานที่ประกอบกิจก็ตามราชการของจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานภาครัฐพร้อมทั้งคณะกรรมการพระสงฆ์องค์เนรในวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารก็ได้ช่วยกันพร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมที่มีความศรัทธาอาจจะเป็นเจ้าคนเชียงใหม่แต่ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำเลี้ยงยังในขณะที่เปิ้นเตียวขึ้นดอยอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบประการหนึ่งแล้วก็เรื่องหนึ่งนั้นก็คือทางคณะสงฆ์หนเหนือได้จัดอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่22ละจัดตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหรือหลวงปู่ทองสิริมังคโลแห่งวัดพระธาตุสีจอมตองได้จัดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์กับปีนี้นั้นถือว่าเป็นแห่งปีหนึ่งตีต่างลูกศิษย์ลูกหาและก็คณะสงฆ์ในส่วนของหนเหนือก็ยังได้จัดกันอยู่ซึ่งท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดก็ยังสานต่องานนี้อยู่ก็การอบรมพระวิปัสสนาจารย์นั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่22พฤษภาคมถึง5กรกฎาคม2568ใช้เวลาพอสมควรญาติโยมสาธุชนท่านใดที่มีความศรัทธาในเรื่องของการปฏิบัติในจริยวัตรของครูบาอาจารย์เจ้ารวมถึงหลวงปู่และก็พระวิปัสสนาจารย์ที่จะเข้าไปอบรมท่านก็สามารถติดต่อที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์หรือท่านเจ้าอาวาสก็ได้หลวงพ่อพระสุวรรณเมธีท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสีจอมตองเพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมร่วมหรือจะไปเป็นเจ้าภาพน้ำปานะอาหารเพลเนี่ยตอนปฏิบัตินี้เป็นฉันมื้อเดียวตักเข้าฉันในบาตรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้อาตมาภาพก็ไป
ไปเมื่อปี 2555นะไปอบรมไปเป็นพระวิปัสสนาจารย์ม่วนมีความสุขตื่นเช้ามาทำมาสวดมนต์เดินจงกรมหลวงปู่ก็จะสอนกราบสติปัฏฐานนี่นะเดินจงกรมอย่างใดตอนค่ำก็มาสนทนากับพระวิปัสสนาจารย์เพื่อจะสอบอารมณ์สนทนาธรรมกันพ่องเพื่อสอบอารมณ์พ่องในถามไทยธรรมะซึ่งในขณะที่อาตมาไปอบรมพระวิปัสสนาจารย์ปี 2555 นั้นก็ได้ท่านเจ้าคุณแสวงหรือพระสุวรรณเมธีซึ่งเคยเรียนประโยค7มาด้วยกันก็ได้เป็นอาจารย์สอบอารมณ์และทำอย่างหนึ่งก็ได้สนทนาธรรมกันไปในตัวก็ถือว่าเป็นโชคดีนะเป็นโชคดีที่ได้ไปปฏิบัติธรรมการไปอบรมพระวิปัสสนาจารย์แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ซึ่งความรู้ที่ได้จากการอบรมนั้นก็เอามาเปิดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่วัดศรีบุญเรืองนะมีทั้งชาวต่างชาติมีทั้งคนไทยมาปฏิบัติธรรมกันซึ่งปีนี้นั้นในวันวิสาขบูชาทางสำนักปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่13ก็จะได้กำหนดปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่12ก็มีฝรั่งมารออยู่อันท่องละแล้วก็มีคนไทยคนเฒ่าคนแก่ถามมาคนเฒ่าคนแก่ถามมาท่านจะปฏิบัติธรรมก่อนคืออยู่เนี่ยอยากจะได้บุญเนาะจะได้บุญช่วงปฏิบัติธรรมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปพอสมควรว่าสถานญาติโยมมาปฏิบัติธรรมกันเนิ่นตั้งแต่วันที่9หลังจากกินข้าวตอนแล้วแต่ซึ่งสถานญาติโยมนั้นเข้ามาในศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะปฏิบัติธรรมกันไปถือว่าถวายเป็นพุทธบูชากันเลยกันนี่อันนี้ก็เป็นแห่งเรื่องหนึ่งเนาะเอาละในวันนี้นั้นเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชานั้นจะละในการอู้ถึงความสำคัญมาได้ถึงเฮาท่านทั้งหลายจะรู้ละแต่ก็เอามาอู้เอ่ยเมื่อท่านสาธุชนผู้รับฟังรายการธรรมรับอรุณได้ทราบกันว่าวันสำคัญวันนี้มีอย่างพ้องวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ3อย่างตรงกันพอดีอาจจะไม่ใช่ปีเดียวกันแต่ตรงกันพอดีในวันนี้ก็คือเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน6ปีนี้นั้นตรงกับวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2568ซึ่งในวันนี้เหมือนกันสถานญาติโยมต่างการบ้านเมืองก็มีการเลือกสมาชิกและก็นายกท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลทั่วประเทศกับสถานญาติโยมมาจะเอาไปวัดนะแล้วมาปลายมากับไปใจสิทธิ์ในฐานะพลเมืองแล้วก็ค่ำมากับมาสวดมนต์ไหว้พระเวียนเทียนสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้ทำให้เป็นพุทธบูชาตัวทำในฐานะหน้าที่ของประชาชนพลเมืองของชาติตัวเรื่องการเลือกตั้งก็สำคัญสถานญาติโยมวันวิสาขบูชานั้นถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ3ประการประการแรกก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นทรงประสูติประสูติพระมหาบุรุษของโลกเนี่ยประสูติในวันนี้มีเรื่องเล่าสั้นๆว่าเมื่อพระนางสิริมหามายาเมสีของพระเจ้าสุโธธนะแห่งกรุงกบิลพัสทรงพระคันจวนจะประสูตินะพระนางก็ได้ขอพระบรมราชานุญาตจะไปเยี่ยมเมืองเก่านะเมืองที่นางอยู่มาก่อนก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าสุโธธนะแล้วก็เสด็จไปในเมืองนั้นก่อนในขณะที่ไปถึงที่ส่วนลุมพินีวันพระนางก็ได้ประสูติพระโอรสใต้ต้นไม้ซึ่งวันนี้นั่นก็เป็นวันเพ็ญเดือน6ก่อนพุทธศักราช80 ปีคันประสูติแล้วก็พระองค์ก็ได้พระนามว่าสิทธัตถะจากนั้นก็บำเพ็ญเพียรมาเรื่อยๆก็ในขณะที่ยังเป็นพระกุมารอยู่
อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าพระเจ้าสุโธทนะนั้นมุ่งหวังจะให้พระองค์นั้นได้เป็นกษัตริย์ต่อได้เป็นมหาจักรพรรดิแต่ว่าเพราะบุญบารมีที่พระองค์นั้นได้สั่งสมมา4 อสงไขยปลายแสนมหากัปอันนี้เป็นนิยตโพธิสัตว์และเป็นอนิยตโพธิสัตว์แห่ง16 อสงไขยตียังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าอันนี้16 อสงไขยเป็นความตั้งใจว่าจะบำเพ็ญเพียรในฐานะของพระโพธิสัตว์เพื่อจะบรรลุธรรมแล้วนำธรรมะนั้นเป็นนาวาใหญ่นำหมู่สัตว์ข้ามพ้นจากวัฏสงสารซึ่งพระองค์นั้นมีความตั้งใจและกระทำความตั้งใจนั้นให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยดีในวันที่วันเพ็ญเดือน6เหมือนกันแต่หลังจากนั้นมาแห่ง35 ปี35 ปีซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พระองค์นั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ห่วงต้นโพมหาโพธิ์ที่พุทธคยาซึ่งปัจจุบันนั้นศรัทธาญาติโยมนั้นก็หลายท่านมีโอกาสได้ไปไหว้พระที่อินเดียการไปไหว้พระที่อินเดียเนี่ยโดยประสบการณ์ของอาตมาภาพเองนั้นซึ่งเคยเป็นพระนิสิตศึกษาเรียนหนังสืออยู่ที่มหาลัยพาราณสีเรียนมหาลัยพาราณสีจบที่นั่นนะวันที่เป็นวันหยุดนะก็จะปาหมู่กันนะไปไหว้พระนั่งสมาธิซึ่งในสมัยนั้นก็ช่วงที่ปิดเทอมก็จะไปดูแลอุปถากหลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศหรือหลวงพ่อทองยอดนะซึ่งเป็นประธานสมัชชาสงฆ์ที่อินเดียและเนปาลในสมัยนั้นก็ไปอุปถากท่านตัวนะก็ถือว่าเอาบุญดูแลพระเถระครูบาอาจารย์และก็มีโอกาสได้ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมรอบต้นโพหันสาธุชนจากทั่วสารทิศท่านได้มากราบมาไหว้มาเดินจงกรมมานั่งสมาธิสวดมนต์กันอย่างคึกคักไม่ใช่เฉพาะในช่วงเทศกาลนะตลอดปีทำอย่างนี้ท่านทั้งหลายซึ่งในสมัยที่อาตมาภาพยังอยู่นั้นที่แท่นวัชระอาจเพื่อนยังบ่ปิดตัวนะบ่ปิดตัวแท่นวัชระอาจเนี่ยมีอย่างฟังสักอย่างเลยเอาไปกราบเนี่ยแล้วก็สามารถเอาหัวไปจุตีแท่นวัชระอาจได้แต่ต่อมานั้นก็มีคนไปขูดพ่องไปเอาทองไปปิดพ่องไปจับพ่องกับต่างหน่วยงานราชการและผู้ดูแลในส่วนของต้นโพและก็แท่นวัชระอาจก็ได้ล้อมอย่างที่ท่านทั้งหลายได้หันปัจจุบันนี้เป็นล้อม2 จันทร์เมื่อสมัยอาตมาอยู่นี่เพิ่งยังล้อมแต่1996ก็ประมาณเป็น30 ปีแล้วเอาละก็เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ตรัสรู้อย่างพระองค์ตรัสรู้เนี่ยตรัสรู้ในยามต้นพระองค์บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือญาณระลึกชาติทั้งในอดีตของทั้งตนเองและผู้อื่นในยามที่2นั้นพระองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณคือความรู้แจ้งการเกิดการดับของสรรพสัตว์ทั้งหลายประการที่ยามที่3นั้นพระองค์ทรงบรรลุอาสวัคยญาณคือรู้วิธีกำจัดกิเลสด้วยวิธีในพ่องเดี๋ยวอุ้ยสั้นๆเพราะเวลาในการออกรายการธรรมะรับอรุณนั้นมีสั้นก็ถือว่ามันเป็นเจื้อกับท่านทั้งหลายที่ได้สนใจจะได้ไปเปิดไปค้นหาประเด็นนี้การค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ง่ายเนาะท่านทั้งหลายบรรลุเนี่ยญาณ3มีอย่างห้องมีสัจญาณคืออย่างยังรู้ความจริงยังรู้ความจริงอย่างใดท่านยังรู้ความจริงว่าทุกข์อริยสัจ4เนี่ยทุกข์อันเนี้ยมันคือทุกข์คืออย่างเนี่ยสมุทัยนี่คืออย่างนี่คือเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์มันเป็นอย่างนี้นี่เองจริงๆเรื่องเหล่านี้ละเอียดเนาะเรื่องเหล่านี้ละเอียดแต่คือเป็นแนวทางเป็นแนวทางท่านทั้งหลายเพื่อจะได้สนใจไปค้นคว้าการค้นคว้าปัจจุบันเนี่ยง่ายสมัยก่อนนี่เขาต้องมีไปค้นคว้าจากหนังสือแต่ตำราเนาะแต่ประเดี๋ยวเนี่ยตำราก็ได้
ค้นจากอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเวลาค้นเนี่ยท่านทั้งหลายต้องอ่านหลายๆตีนะเพราะว่าบางตีเนี่ยเขียนนะอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเนาะเพราะว่าความรู้เนี่ยเขามีโอกาสที่ได้เผยแผ่แต่ว่าบางท่านบางคนก็มีสิทธิ์ในการเผยแผ่แต่การอธิบายและความรู้ลึกนั้นอาจจะบะแต้ต่อใดนะดังนั้นการที่เขาจะค้นคว้าอย่างเชื่ออย่างสักอย่างนั้นจะต้องใช้ความเพียรพอสมควรในการอ่านในการศึกษาในการไตรตรองนะอันนี้หูทุกข์สัจจญาณนี่กำหนดหูทุกข์นี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนะนิโรธก็คือความดับทุกข์นะมรรคก็คือหนทางความดับทุกข์นี่หูไม่ได้ต่อมาก็คือกิจญาณยังรู้หน้าที่นะว่าทุกข์เนี่ยเขาควรหูว่าทุกข์มันเป็นอย่างไรนะสาเหตุของทุกข์มันเป็นอย่างไรความดับทุกข์มันเป็นอย่างไรผลต่างในการดับทุกข์คืออันหยังคืออันหยังอันนี้เป็นกิจญาณนะกิจญาณจะเข้าใจยากอยู่นะแต่ว่าถ้าศึกษาแต่ก็มันมีเองยากเนาะแม้แต่พระพุทธเจ้านั้นมันมีใครสอนนะท่านแต่ว่าพระองค์ทรงค้นคว้าด้วยตนเองก็ยังสามารถบรรลุได้เขาท่านทั้งหลายนี่มีครูบาอาจารย์มีตำรับตำรานะก็ถ้าสนใจใส่ใจเรื่องธรรมะก็สามารถศึกษาและเข้าใจได้เนาะประเด็นนี้ก็หันหลายตีหลายต่างมีทั้งพระมีทั้งคฤหัสถ์ที่มีความสนใจออกมาอธิบายกันแต่ว่าบางท่านบางคนอาจจะอธิบายตรงประเด็นบางท่านบางคนอาจจะตรงประเด็นประมาณสัก 70-80% อย่างเงี้ยบางทีก็ทำให้ค่อยเกิดไปเวลาท่านทั้งหลายจะศึกษาก็ศึกษาให้นักน้อยนะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเองและคนรอบข้างที่ท่านจะได้นำไปเผยแพร่นำไปแนะนำผู้อื่นนะประการที่3ญาณที่3นั้นก็คือกัตตญาณกัตตญาณนั้นก็คือยังรู้ว่าได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จสิ้นแล้วว่าทุกกำหนดแล้วทุกเนี่ยมันเป็นได้เขากำหนดเรียบร้อยหรือยังกำหนดแล้วสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์นั้นเขาละได้หรือยังถ้าละได้แล้วนี่กัตตญาณนี่มรรคก่อนเอามรรคก่อนมรรคหนทางแห่งความดับทุกข์เขาได้ปฏิบัติตามนั้นหรือยังหนทางความดับทุกข์มีอย่างพ่ออุปเลยแต่ว่าโพธิปักขิยธรรม7ประการนี้สำคัญสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8นะแต่รายละเอียดนั้นก็คงไม่สามารถจะนำมาสาธยายในรายการธรรมะรับอรุณได้ก็เพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณจะได้นำไปศึกษาค้นคว้าการศึกษาค้นคว้านั้นถึงจะใช้เวลาสั้นแต่เรานึกถึงว่าสมัยพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเนี่ยเมินท่านกว่าจะค้นคว้าได้ใช้ทั้งชีวิตนะใช้ทั้งชีวิตเลือดเนื้อนะแลกมานะพระโพธิสัตว์เนี่ย16อสงไขยเป็นอนิยตโพธิสัตว์แล้วก็4อสงไขยปลายแสนมหากัปเป็นนิยตโพธิสัตว์ท่านนั้นคือพระอสงไขยมันยาวขนาดไหนเนาะนี่เป็นปัญญาธิกะโพธิสัตว์นะถ้าเป็นศรัทธาธิกะโพธิสัตว์หรือวิริยาธิกะโพธิสัตว์จะยาวกว่านี้เป็นเท่านะเป็น40อสงไขยเป็น80อสงไขยอย่างนี้เป็นต้นลองไปศึกษาดูท่านม่วนการศึกษาธรรมะซึ่งการศึกษาธรรมะเนี่ยที่ว่ามันม่วนอย่างเงี้ยท่านนะแม้แต่ชาวต่างชาติที่เปิ้ลอิ่มในเรื่องการเทคโนโลยีอิ่มในเรื่องความเจริญด้านวัตถุแล้วก็ยังมีโอกาสได้มาศึกษาอย่างวัดพระธาตุสีจอมทองวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดร่ำเปิงและกับวัดศรีบุญเรืองนั้นก็มีฝรั่งมาเหมือนกันมาศึกษามาถามปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะโดยครั้งหนึ่งนั้นอาตมาภาพก็ได้มีโอกาสติดตามท่านอาจารย์เจ้าคุณภาวนาไปเผยแผ่ต่างประเทศไปอยู่25 วันบ่ว่างสักวันญาติโยมมีคนมาถามปัญหาไปเทศไปบรรยายวันละ2 ครั้งคนถามปัญหาญาติโยมมาสวดธรรมวัดสวดมนต์เจ้าเย็นตัวเนี่ยตอบปัญหาทุกวันคนมีความสงสัยและความสนใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ต่างพระพุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้านั้นจะได้เผยแผ่ไปใน
ในทั่วโลกเนาะและแถมอย่างหนึ่งนั้นเราท่านทั้งหลายในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนเราต้องตั้งรับนะเอาเป็นชาวพุทธแล้วต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจมากน้อยมันเป็นอย่างก็ศึกษาไปท่านเปิ้นบำเพ็ญมาเป็นจัดเฮาศึกษาเนี่ยสักปี2 ปีอ่านดีๆอันไหนสงสัยก็ถามครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้อยู่หิมอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คือญาณอย่างรู้3อย่างสัจจญาณกิจจญาณกัตตญาณเนาะอันนี้3อย่างที่เป็นญาณตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วก็พอพระองค์นั้นได้บำเพ็ญเพียรได้เผยแผ่หลังจากตรัสรู้แล้วได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยบางคนก็บอกว่า45 ปีเต็มก็บางคนก็ว่าเต็มแต่ว่าบ่เต็มนะท่านเพราะว่าในประวัติในปฐมสมโภชเนี่ยคนบอกว่าพระพุทธเจ้านั้นเสวยวิมุตติสุข7 สัปดาห์ก็หมายความว่าการเผยแผ่หายไป7 สัปดาห์เนาะจะครบ45 ปีกับ7 สัปดาห์นี่ก็เดือนปลายเกือบ2 เดือนเกือบ2 เดือนหายไปก็มาเป็นอย่างนะก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังพอบำเพ็ญเพียรบรรลุธรรมแล้วพระองค์ก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาจากน้อยหนึ่งแต่น้อยหนึ่งนั้นเป็นพระหรือบุคลากรที่มีคุณภาพพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นคนที่มีคุณภาพส่งไปประกาศพระพุทธศาสนาตัวพระองค์เองนั้นก็ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยพุทธกิจของพระพุทธเจ้าอย่างที่ทราบมาตั้งแต่เจ้าตรู่เลยจนถึงค่ำนะญาติโยมจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยอย่างนี้เนี่ยพระองค์ปฏิบัติ45 พรรษาเกือบเต็มขาดไป7 สัปดาห์ท่านก็ว่าพระองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณนักขนาดไหนพอถึงครบไขว้มาถึงเพ็ญเดือน6ในปีที่80ของพระพุทธองค์นั้นพระพุทธองค์นั้นเสด็จจำพรรษาอยู่ที่เวรุคามใกล้เมืองไผ่สาลีหรือว่าเวสาลีแคว้นวัดชีนะในระหว่างนั้นพระองค์ทรงประชวรและก็ได้รับนิมนต์ของนายจุนทะจุนทะซึ่งนายจุนทะนั้นก็ถวายอาหารหลังจากนั้นก็เกิดอาพาธหนักแล้วก็เสด็จกลับมาที่กุสินาราประทับที่ต้นปาสาละแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอันนี้เป็นประวัติของพระพุทธองค์แล้วก็พระพุทธองค์นั้นเมื่อก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นพระองค์ยังได้ตรัสปัจฉิมโอวาทว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายนั้นย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความบ่ประมาทให้ถึงพร้อมนะทำกิจของตนให้สำเร็จทั้งใจฝากไว้เป็นปัจฉิมโอวาทมีภาษาบาลีอยู่แต่ว่ากระอู้เป็นภาษาไทยง่ายๆให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจวันวิสาขบูชานี่เองที่พระมหาบุรุษได้บำเพ็ญมาโดยตลอดนะทำให้องค์การสหประชาชาตินะหรือยูเนสโกได้ประกาศว่าวันวิสาขบูชาวันของพระมหาบุรุษนั้นเป็นวันสำคัญของโลกเมื่อวันที่3 ธันวาคมพ.ศ. 2542ยูเนสโกได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญแห่งชาติและหลังจากนี้ไปวันนี้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมได้ทำคุณงามความดีเป็นจิตอาสาก็ได้อย่าจบทำความสะอาดทำนั่นทำนี่นะปฏิบัติธรรมก็ได้ขอได้ทำดีทางกายวาจาใจนะแกอู้ดีก็ได้ในถือว่าปฏิบัติธรรมนะคิดดีทำดีพูดดีได้หมดนะหลังจากที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็แห่งวันพระหนึ่งเป็นห้องว่าวันอัฐมีบูชาก็มีความสำคัญหลายวัดหลายวายังจัดกิจกรรมอยู่ก็ปีนี้วันวิสาขบูชาท่านทั้งหลายมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีซึ่งคุณงามความดีที่เขาสร้างไว้นั้นจะจารึกตลอดไปแบบมีทางเปลี่ยนแปลงได้เพราะอย่างเพราะสิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วมันกลายเป็นอดีตบ่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งความดีและความชั่วเพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะจารึกให้เป็น
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้แล้วขอให้ท่านจารึกเป็นความคุณงามความดีโดยการคิดดีทำดีพูดดีขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังรายการธรรมรับอรุณในวันนี้ทุกท่านขอบุญญาบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปราศจากพยันตรายต่างๆอันจะมาแพร่ผ่านหากแม้นบุญญาบารมีมีมากแล้วขอให้ได้หันธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพบความสุขอันประเสริฐเหมือนกันทุกคนทุกท่านเถิดถิ่นแคว้นในแดนกว้างขวางเมืองฝางอำไพเลิศล้ำวิไลชวนให้
ไฟหาทุ่งเขาเนาไพรหากใครได้มามวนใจนักหนาได้มาแอวเมืองฟ้าช่วงเย็นช่ำล้ำเที่ยวทำตักเต่าแดนเก่าโบราณเรียบล้อลำธารเที่ยวดอยอ่างขางเขื่อนน้ำแม่นางเยี่ยมชาวบ้านยางป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนาป่าสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องกวาวชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครยืนสักครั้งก็คงอยากแพ้ลืมลงเมืองฟ้าฝังใจ สวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟ้าธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟ้าดอยดงแห่งนี้มีชื่อเมืองปางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องกวาวชวนให้ลุ่มลงหากแม้นใครยืนสักครั้งก็คงอยากแพ้ลืมลงเมืองฟ้าฝังใจ เวียงฟ้างเมืองบุญอุ่นไอถึงชัยประการน้ำกกแม่ไอไหลผ่านสองฝั่งสายทานอุดมสมบูรณ์เมืองไม้งามอารามเอื้องหลวงดอกคูณชูช่อรอแสงอรุณเหมือนบุญหนุนนำให้มาแม่อายยามนี้ไม่มีเสียงใครสะอื้นสวยสดผู้สาวงามชื่นยามยิ้มละรื่น
ชื่นในอุราช่างงามพร้อมผุดผ่องผิวพรรณจัญญาช้างเผือกในทุ่งพัฒนาเพียงพบศบตาพาใจอาวรณ์พระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมพระเจ้าพรหมสร้างสมเวียงชัยประการสืบลูกสืบหลานเป็นตำนานเหมือนดังละครเหนื่อยยากเพียงใดทรงใส่ใจข้าราษฎรเชียงแสนแม่อายท่าตอนทรงขวาตอนร่วมเป็นธานีควรจงภูมิใจเทิดไว้เหนือกล้าวเกษาพระคุณมากล้นพันละนาสร้างเมืองมานับกว่าพันปีกอบกู้เวียงร้างสร้างวัดวิหารเจดีย์เรามีสุขทุกวันนี้เพราะพระบารมีของพระเจ้าพรหมกำเนิดองค์บุญแห่งล้านนาไทยครูบาเจ้าศรีวิชัยผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นคุณธรรมสร้างสมบารมีของดีงดงามเลิศล้ำเพื่อหวังโมกกระทำและปรารถนาพุทธภูมิมาขออหิงสาเป็นหลักธรรมน้อมนำมาปฏิบัติมักน้อยสันโดษเด่นชัดไม่เกลียดไม่โกรธและไม่โมโหเจริญรอยตามทางเดินหลักของพุทโธนะโมพุทธายะสิ้นชีพสรีรัมผู้คนกราบไหว้องค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้
ชาน้อมไหวสำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาองค์บุญผู้เฟื่องแห่งเมืองล้านนายึดใจเรื่อยมาองค์ครูบาศรีวิชัยผู้คนทั่วทิศทั่วแคว้นในดินแดนไทยขอพรกราบไหว้พึ่งใจพึ่งบารมีอนุสาวรีย์แห่งนี้ครูบาสูงใหญ่ให้คนบูชาน้อมไหว้สำนักวิปัสสนานะโมสวาแห่งนี้วัดพระบาทอุดมให้ท่านชื่นชมพึ่งบารมีเชิญชวนญาติโยมน้องพี่ไหว้บารมีขององค์ครูบาวัดวาอารามเป็นแหล่งธรรมะเขตขามล้อมจิตใจงดงามให้ผู้คนในสยามอารามบุญนุ่นอุ่นไอวัดเป็นที่พึ่งทางใจผู้คนเลื่อมใสใบบุญเกื้อหนุนคำจุนศรัทธาพระธรรมนั้นเป็นคำสอนศาสดาชี้แนะบุญกรรมนำพาให้เดินหน้าถูกทางพระเป็นองค์บุญคอยชี้ทางเพิ่มพูนให้เกิดคุณทางใจเป็นร่มโพร่มใสแผ่ไปทั่วสารพานวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจให้คนใฝ่สร้างความดีชี้แนะพระธรรมส่องทางสังคมไม่มีแตกร้าวอับปางมีรักผูกพันสรรสร้างไม่อ้างว้างเดียวดายไปวัดทำบุญสุนทานสดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลายมีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชี้ทำดีแล้วมีคุณค่าคนภัยไร้ทุกข์สุขใจจริงนามีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทย
ดทำบุญสุนทาน สดใสชื่นบานร่มเย็นร่มใจให้เราผ่อนคลาย มีคุณธรรมน้อมนำจิตคนมากมายสังคมสดใสเลี้ยวไปแห่งใดรอยยิ้มมากมีในสังคมไทยมีพระนำใจมีมิตรไมตรีมีธรรมะช่วยนำชี้ทำดีแล้วมีคุณค่าพ้นภัยไร้ทุกข์สุขใจจริงนามีน้ำใจดีทั่วลาใต้แผ่นฟ้าเมืองไทยฟ้านภาลัยก้องไปทั่วเขตสยามนามสามผิวงดงามยามได้มาโยนยินมเหสีแห่งเมืองฝางนามผิวสวยทั่วถิ่นร่ำลือทั่วท้องทานโสภินยิ่งกว่านางใดตามกาลเวลาสีผิวนางเปลี่ยนแปลไปในทุกช่วงยามเลิศล้ำอำไพเรินพิษไทยไหลงดงามหนึ่งในสยามพระนางสามผิวยิ่งใหญ่ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนพักษาพอถึงตอนสายมาช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่องติดตราตรึงใจแม้นใครได้มองงามเหมือนดังรูปทองมองแล้วสุขอุราค่ำลงเปลี่ยนแปลงผิวแดงระเรื่องงามตาพาให้ชวนชมองค์พระเจ้าฝางแม่นางสามผิวผู้สมผู้คนนิยมสมบารมีสีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะใกล้แล้วอยากยนชมสุโธธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนางแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลางรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไปชั่วกาลนานกษัตริย์กรุงอังวะใกล้แล้วอยากยนชมสุโธธรรมราชาหรือไทยตรงระดมยกทัพชิงนางแม่นางสามผิวและองค์พระเจ้าฟางรันทดใจหมดทางพลางรักเกียรติศักดิ์ศรีจึงพากันโดดน้ำพลีชีพชีวีแห่งนี้คือสุสานบ่อน้ำสวาจารึกมาตำนานสืบลูกสืบหลานไป
ชั่วกาลนานเอ่ยพื้นดินถิ่นแคว้นในแดนกว้างขวางเมืองฝางอำไพเลิศล้ำวิไลชวนให้ใฝ่หาทุ่งขาวเนาไพรหากใครได้มามวลใจนักหนาได้มาแอวเมืองฝางชุ่มเย็นช่ำล้ำเที่ยวทำตับเต่าแดนเก่าโบราณเรียบเลาะลำธารเที่ยวดอยอ่างคางเขื่อนน้ำแม่เมาเยี่ยมชาวบ้านอย่างป่าขาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพันนาป่าสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟางธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟางดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฟางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องทองขาวชวนให้ลุ่มหลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงยากแท้ลืมหลงเมืองฝางฝังใจป่าสวยน้ำใสน้ำใจสะอาดเมืองฟางธรรมชาติเสกสรรปั้นมาหลากพื้นเผ่าพันธุ์ร่วมกันพร้อมหน้าเสน่ห์นำพายมาเมืองฟางดอยดงหน้าแดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฟางท่ามกลางลมหนาวทุ่งท้องทองขาวชวนให้ลุ่มหลงหากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงยากแท้ลืมหลงเมืองฝางฝังใจธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือด
พระเวทมีชัยชโยพรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ฮือย่อมเป็นตี้ฮักของคนและเทวดาทั้งหลายโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจิญท่านคหบดีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีร่วมพิธีทอดถวายผ้าป่าข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาในวันอังคารที่ 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถหับเป็นเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสซึ่งได้จัดไว้เป็นชุดดังนี้ชุดน้อยชุดละ250 บาทชุดใหญ่ชุดละ500 บาทหรือบริจาคอุปถัมภ์ตามกำลังศรัทธาได้ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อทุนอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาเลขบัญชี 540-023-9692 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์ 089-264-2485 หรือที่นายอาทิตย์นอคำมาโทรศัพท์ 098-853-7071 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสัมภะหุระภิกขุสูตรอีกเรื่องพระหลายรูปพากันเข้าไปเฝ้าองค์พระศาสดาได้กราบทูลพระผู้ตรัสรู้ดังนี้ว่าเดียรถีปริภาชกถามพวกข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างนี้ว่าผู้มีอายุได้ลงบวชจำเพราะเจาะจงพระโคดมเพื่ออะไรพวกข้าพระองค์ทั้ง
หลายตอบอย่างนี้ออกไปว่าเพื่อกำหนดให้รู้ทุกข์ถูกหรือหนอแลพระพุทธตรัสว่าดีละถูกต้องท่องแท้ถ้าถามเป็นอย่างไรถ้าถามเป็นอย่างไรแน่ตอบว่าตาเป็นทุกข์ภัยหูจมูกและลิ้นกายใจสิ้นเป็นทุกข์ใหญ่รูปเสียงกลิ่นรสได้สัมผัสกันแม้การเสวยสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขล้นเกิดเพราะสัมผัสบนเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพบนเกาะไอกานาเมืองทานลินประเทศเอสโตเนียเข้ามาสู่สถานีวิทยุ5 แห่งเหมือนเดิมวัน1สถานีวิทยุวัดพระธาตุดอยสุเทพระบบ FM 96 เมกะเฮิรตซ์มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเป็นประจำทุกวันเวลา 23 นาฬิกา2 สถานีวิทยุวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ระบบ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์มีท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเป็นหัวหน้าสถานีและเป็นผู้อำนวยการด้วยออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาตอนเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์3 สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่มีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาทุกวัน4 สถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตรานุรักษ์วัดพระพุทธบาทอุดมหรือน้ำบ่อสาวาหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอฝางเป็นผู้อำนวยการนำออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาสุดท้ายที่5 สถานีวิทยุมจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมีอาจารย์จีรศักดิ์ปันลำเป็นผู้อำนวยการนำออกอากาศเวลา 8-9 นาฬิกาทุกวันเหมือนกันก็ขอโมทนากับท่านผู้อำนวยการทุกๆสถานีวันนี้2:14 นาทีแล้วFCทั้งหลายก็คงหลับปุ๋ยกันไปหมดแล้วสบายยกเว้นอาจจะมีท่านใดท่านหนึ่งตื่นขึ้นมาแซวกันเข้ามา
คอมเมนต์เข้ามาเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าไม่มีใครก็ให้ผีหลอกไปก่อน เพราะว่ามันตอนกลางวันเนี่ยมันไม่มีเวลาในการมาจัดรายการก็เลยต้องมาจัดตอนกลางคืนนี่แหละที่นี่ก็กำลัง4 ทุ่ม 4 นาทีเพราะเวลามันห่างกัน4 ชั่วโมง เอามากันเลยวันนี้ มันจะได้หลายสูตรวันนี้ยังอยู่ในสลายัตตนวรรคสังยุตตนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 18ได้มา4 เล่มที่ 4แล้วมันมี5 เล่มเริ่มจากเล่มที่15มา15 16 17ตอนนี้18เหลืออีก2 เล่มเนี่ย18 19นะทั้งหมดมี5 เล่ม18 19นี่ก็เป็นสูตรที่8สัมภหุละภิกขุสูตรว่าด้วยภิกษุหลายรูปดังที่ปะหน้าธรรมะไว้สัมภหุละภิกขุสูตรอีกเรื่องพระหลายรูปพากันเข้าไปเฝ้าองค์พระศาสดาไปกราบทูลพระผู้ตรัสรู้ดังนี้ว่าเดียรถีปริภาชกถามพวกข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างนี้ว่าผู้มีอายุได้บวชจำเพราะเจาะจงพระโคดมเพื่ออะไรพวกข้าพระองค์ทั้งหลายตอบอย่างนี้ออกไปว่าเพื่อกำหนดให้รู้ทุกข์ถูกหรือหนอแลพระพุทธตรัสว่าดีละถูกต้องท่องแท้ถ้าถามเป็นอย่างไรแน่ตอบว่าตาเป็นทุกข์ภัยหูจมูกและลิ้นกายใจสิ้นเป็นทุกข์ใหญ่รูปเสียงกลิ่นรสได้สัมผัสกันเป็นทุกข์ทนแม้การเสวยสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขล้นเกิดเพราะสัมผัสบนเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์เป็นต้นนะสลายจันทว่าเขาจริงมันก็เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือจักขุโสตคานะชิวหากายะมโนนี่แหละเสร็จแล้วก็สัมผัสกันอายตนะภายนอกมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เมื่อสัมผัสกันแล้วก็ผลคือเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์บ้างแม้การเสวยสุขทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ดังกล่าวนี้ซึ่งมีการสัมผัส2 อายตนะภายในกับภายนอกเป็นปัจจัยก็เป็นทุกข์เหมือนกันอันนี้เป็นใจความย่อๆที่ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นก็ถูกนักบวชนอกศาสนาคือสมัยนั้นก็มีศาสนาพราหมณ์เนี่ยซึ่งเป็นศาสนาฮินดูปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ก่อนมีอยู่ก่อนเขาก็เยอะกว่าด้วยแล้วเหมือนกับที่พราหมณ์ภาวรีว่าเนี่ยถามสนใจมั้ยที่ถามท่านพระสารีบุตรตอนเป็นฆราวาสว่าท่านพระสารีบุตรไปชวนไปหาพระพุทธเจ้าชวนอาจารย์ไปหาพระพุทธเจ้าสนใจอาจารย์ของท่านสารีบุตรเนี่ยก็ถามว่าในโลกเนี่ยคนโง่กับคนฉลาดอันไหนมากกว่ากันสารีบุตรก็ตอบว่าโอ้คนโง่มากกว่าถ้าอย่างนั้นไปเถอะพากันไปเถอะคนฉลาดถึงจะไปหาพระพุทธเจ้า
จนคนโง่จะมาหาเราเนี่ยแล้วก็จะมากกว่าไปหาพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจึงน้อยกว่าพวกพราหมณ์น้อยกว่าพวกพราหมณ์สมัยนั้นและอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้านี่ก็เลือกคนที่มีบุญญาบารมีเท่านั้นคนที่ได้สร้างสมบุญร่วมกันมาในอดีตชาติคนที่มีบารมีแก่กล้าคนที่ได้สร้างบารมีมาด้วยตนเองก็ตามที่เรียกว่ามีธุลีในตาน้อยเท่านั้นนับถือแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วได้ผลคนอื่นที่ไม่มีวาสนาหรือว่าไม่มีบุญญาบารมีสร้างสมมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาบรรลุหรือมารู้ได้หรือมาตรัสรู้ตามพระองค์ได้มันก็เสียเวลาในการที่จะไปสอนคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาพระพุทธองค์ก็ต้องเลือกละตรวจดูยานดูข่ายใครจะเข้ามาในตาข่ายมั่งข่ายคือยานของพุทธองค์นี่นะเห็นเท่าไรใครมาเท่าไรวันนี้เข้ามาเท่าไรที่มีบารมีแก่กล้าจะได้บรรลุธรรมเนี่ยแล้วก็ตรวจดูว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นจะสอนทำเรื่องอะไรเนี่ยรู้หมดตั้งแต่ตอนเช้าเลยเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะยกเว้นเป็นบางครั้งที่บรรลุกันมากก็ได้ฟังกันมากถ้าเปิดนะเสียงของพระพุทธองค์เนี่ยนะมันจะดังไปทั่วโลกทั่วจักรวาลทั่วหมื่นโลกธาตุมีอยู่ครั้งหนึ่ง84,000 คนทั้งคนในชมพูทวีปทั้งในทวีปอื่นในกุลุทวีปบ้างในวิเทหทวีปทิศตะวันออกอุตรกุลุทวีปทิศเหนือโลกของเรานี่อยู่ทิศใต้ชมพูทวีปทิศตะวันตกก็ภูที่อะไรสักอย่างเนี่ยได้ยินหมดได้ยินหมดเลยเพราะว่าเสียงมันจะดังก้องไปแต่ว่าไม่ทุกครั้งนะที่พระพุทธองค์ฉายไปเฉพาะเจาะจงไปหรือสาดส่องไปเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย84,000 คนได้บรรลุธรรมดิโสดาบันเป็นต้นเลยนะจะไม่ได้บรรลุถึงอรหันต์ทั้งหมดนะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเนี่ยจนถึงอรหันต์ได้บรรลุคันปโนโหลันนาวเลยอันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ไอ้ความที่มาในสัมภวุรภิกขุสูตรนี่ว่าไอ้ที่ปานาธรรมเมื่อกี้ย่อๆนะครั้งนั้นแลภิกษุหลายรูปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับทายปราศัยเป็นที่บันเทิงลื่นเริงใจเสร็จแล้วนั่งที่สมควรกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัญญเดียรถีปริภาชกที่อยู่ฝั่งอื่นเดียรถีนี่คือฝั่งน้ำนะแต่ว่าเอามาว่าถึงอัญญเดียรถีคือฝั่งอื่นคนที่บวชอยู่ในศาสนาอื่นคือศาสนาพราหมณ์ในสมัยนั้นเรียกปริภาชกในโลกนี้ถามข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายพวกท่านเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมเพื่อต้องการอะไรประพฤติพรหมจรรย์นี่ก็คือการบวชเนี่ยและประพฤติธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงวินัยที่พระพุทธองค์บัญญัติประพฤติตามนี่ก็เรียกว่าพรหมจรรย์สมัยนั้นยังไม่เรียกว่าศาสนานะยังไม่เรียกว่าศาสนาคำว่าศาสนาเนี่ย
บัญญัติมาพูดกันทีหลังแล้วถ้าพระพุทธองค์นี่จะตรัสว่าจงประพฤติพรหมจรรย์หรือพระภิกษุสามเณรในพรหมจรรย์นี้ในพระธรรมวินัยนี้ไม่ได้ว่าในศาสนานี้ว่าตอนนั้นยังไม่มีใช้กันพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสเรามาใช้ทีหลังมาเพิ่มเติมเข้ามาทีหลังคำว่าศาสนาเนี่ยศาสเนนะในศาสนานี้จะใช้คำว่าพรหมจรรย์แม้แต่การบรรลุแล้วเนี่ยเรียกมะปุตโตได้แล้วเนี่ยก็ต้องเรียกว่าอยู่จบพรหมจรรย์ไม่ได้ใช้คำว่าอยู่จบคำสอนของเราหรือศาสนาของเราไม่ได้ว่าก็ว่าพรหมจรรย์เนี่ยนั่นในที่นี้ก็จึงมีว่าท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมเพื่อต้องการอะไรข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อถูกถามอย่างนี้จึงตอบอัญญเดียรถีเหล่านั้นไปปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่าผู้มีอายุทั้งหลายพวกเราประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายถูกถามอย่างนี้จึงตอบอย่างนี้ชื่อว่าพูดตรงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ไม่ชื่อว่ากล่าวตูพระผู้มีพระภาคด้วยคำเท็จหรือชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผลหรือไม่มีบ้างหรือที่คำกล่าวเช่นนั้นและคำที่กล่าวต่อกันมาจะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาที่ย่อนี้เพียงแต่ใช้คำว่าถูกหรือหนอแหลกกันนี่นะ จึงว่ามันเป็นการย่ออธิปาณาธรรมะเนี่ยสั้นๆเนี่ยความหมายมันเยอะเลยเหลือเกินเนี่ยคำว่าถูกหรือหนอแหลกนะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้จึงตอบอย่างนี้ชื่อว่าถูกตรงตามคำที่เราพูดไว้ไม่ชื่อว่ากล่าวตูเราด้วยคำเท็จหรือคำไม่จริงชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผลเหมือนกันนะไม่มีที่กล่าวเช่นนั้นไม่มีที่คำกล่าวเช่นนั้นและคำที่กล่าวต่อกันมาจะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ถูกต้องอย่างท่องแท้ภิกษุทั้งหลายเพราะเธอทั้งหลายเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์ในเราเพื่อกำหนดรู้ถ้าพวกอัญญเดรถีปริภาชกจะพึงถามเธอทั้งหลายว่าผู้มีอายุทั้งหลายก็ทุกที่พวกท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมเพื่อกำหนดรู้นั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าถามเป็นอย่างไรแน่ตอบว่าตาเป็นทุกข์ภัยตานี่เป็นต้นนะหูจมูกลิ้นกายใจก็ต่อมาตอบเดียรถีปริภาชกเหล่านั้นว่าผู้มีอายุพวกเราประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อกำหนดรู้ทุกที่เป็นทุกนั้นรู้ทุกที่มันเป็นทุกข์นะต่อไปรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปเสียงรูปเสียงกลิ่นรสมันไม่ละรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและกาธรรมารมณ์สัมผัสนี่คือสิ่งของที่มาถูกต้องกายธรรมารมณ์ก็คือความคิดที่เกิดกับใจนี่นะแม้แต่การเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเป็นต้นนั้นก็เป็นทุกข์พวกเราป
ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อกำหนดรู้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุเป็นปัจจัยเป็นต้นนั้นโสตคานะชิวหาคายมโนก็เป็นทุกข์เหมือนกันแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสโสตสัมผัสกายสัมผัสชิวหาสัมผัสคานะสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสและมโนสัมผัสทั้งหมดนั้นเป็นปัจจัยเป็นทุกข์นั้นผู้มีอายุทั้งหลายข้อนี้แลคือทุกข์พวกเราประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อกำหนดรู้ทุกข์นั้นภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงตอบอัญญเดียรถีปริภาชกเหล่านี้อย่างนี้แลเอาต่อไปเป็นสูตรที่9โลกปัญหาสูตรโลกปัญหาสูตรว่าด้วยปัญหาเรื่องโลกครั้งนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งอันนี้ข้อที่82นะตรงแล้วก็อยู่ในหน้าที่ภิกษุรูปหนึ่งอันนี้รูปเดียวเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วถวายบังคมพระศาสดานั่งที่สมควรกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสว่าโลกด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอจึงตรัสว่าโลกพุทธเจ้าค่ะนี่เรื่องโลกอีกแล้วโลกแล้วมันเป็นอย่างไรแล้วมันเพราะเหตุเท่าไรนะพระเจ้าตรัสว่าภิกษุที่เราเรียกว่าโลกเพราะจะต้องแตกสลายก็อะไรเล่าแตกสลายเอาละมาในสลายตนะอีกแล้วก็จะซ้ำเก่านี่แหละนะแต่ซ้ำเก่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละที่จะแตกสลายในเรื่องนี้ที่เรียกว่าโลกเนี่ยเพราะว่ามันจะแตกสลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียกว่าโลกเนี่ยนะเช่นสัตว์โลกนี่มนุษย์สัตว์โลกนะสัตว์โลกกันเดียวกันแล้วก็สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยช้างม้าวัวควายเป็ดไก่หมูหมากุ้งหอยเต่าปูปลานกอะไรเนี่ยสัตว์บินบนบนอากาศสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ทั้งหลายทุกอย่างเนี่ยมันจะแตกสลายทั้งนั้นเราจึงเรียกว่าโลกคือหมู่สัตว์โลกคือแผ่นดินนี่ก็จะแตกสลายไปในที่สุดเหมือนกันหมดไม่ได้อยู่คงทนเพราะคำว่าโลกหรือโลกะสิ่งที่รวมกันอยู่แล้วมันก็จะแตกสลายในที่สุดสิ่งใดที่มารวมกันเปลี่ยนปัจจัยสิ่งนั้นมันก็แตกสลายสูญหายไปในที่สุดเหมือนกันคือจักขุแตกสลายรูปแตกสลายจักขุวิญญาณแตกสลายคือวิญญาณนี่รู้ผ่านทางตาเนี่ยนะจักขุสัมผัสแตกสลายแม้แต่ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือมิใช่สุขมิใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลายเหมือนกันต่อไปก็โสตคานะชิวหากายมโนเหมือนเดียวกันนี่หมดเลยเหมือนเดียวกันนี่หมดเลยแตกสลายเหมือนกันธรรมารมณ์ว่าแตกสลายเหมือนกันมโนวิญญาณแตกสลายเหมือนกันมโนสัมผัสก็แตกสลายเหมือนกันก็คือตั้งแต่โสตไปนะโสตคานะชิวหากายมโนเนี่ยก็จะมโนอย่างเดียวแตกสลายหมดทุกอย่างเนี่ยแตกสลายหมดเพราะว่ามีปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งทั้งหลายสิ่งใดมีปัจจัยสิ่งนั้น
จะแตกสลายภิกษุที่เราเรียกว่าโลกเพราะจะต้องแตกสลายไปในที่สุดไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วจะต้องเหมือนกับที่เราว่าเรื่องความตายเนี่ยความตายความแตกสลายก็เดียวกันอันความตายชายนาลีหนีไม่พ้นเนี่ยเขาพิธีกรว่าในงานศพมีหรือจนชายนาลีหนีไม่พ้นมีหรือจนต้องสลายกายกลายเป็นผีอะไรทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้รักก็ต้องร้างห่างกันทีไม่ชาตินี้ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าช้าหรือเร็วเพราะนั้นที่จะมาแตกต่างกันแต่ว่าจะต้องแตกสลายทำลายไปเหมือนเดียวกันไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ทนไม่มีอะไรจะอยู่คำฟ้าอันนี้เป็นเรื่องที่รู้จักกันดีต่อไปสูตรที่10ภักขุนสูตรว่าด้วยพระภักขุนทูลถามปัญหาภักขุนนี่นะชื่อภักขุนมาในข้อที่83หน้าที่76เอามาหน้าเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ครั้งนั้นแลพระภักขุนเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมพระศาสดาแล้วก็นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งไอ้ที่สมควรนี้เมื่อวันก่อนก็ทบทวนไปทีหนึ่งละคือที่ที่ไม่มีโทษ6อย่างนะไม่อยู่ใกล้เกินไปอยู่ไกลเกินไปเป็นต้นนะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลเมื่อจะบัญญัติพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตผู้ตัดทำเครื่องเนิ่นช้าทำเครื่องเนิ่นช้านี่คือกิเลสนะแต่กิเลสตัวสำคัญมีอะไรบ้างทำเครื่องเนิ่นช้าเนี่ยหมายถึงตัณหาเป็นต้นเป็นต้นกันแล้วกันผู้ตัดทางได้แล้วผู้ครองขอให้ครอบงำวัฏฏะได้แล้วผู้ล่วงพ้นทุกข์ทั้งปวงได้แล้วปรินิพพานแล้วพึงบัญญัติด้วยมโนใดมโนนั้นมีอยู่หรือโอ้อันนี้ถามมโนอย่างเดียวสุดท้ายเลยไหมกายตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจักขุโสตคานะชิวหากายมโนผ่านไปหมดเลย6อย่าง5อย่างไปถามมโนอย่างเดียวเลยทีนี้พระวิภาคตรัสว่าภักขุนบุคคลเมื่อจะบัญญัติพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตผู้ตัดทำเครื่องเนิ่นช้าผู้ตัดทางได้แล้วผู้ครอบงำวัฏฏะได้แล้วผู้ล่วงพ้นได้แล้วล่วงพ้นทุกข์ทั้งปวงได้แล้วปรินิพพานแล้วพึงบัญญัติด้วยจักขุใดจักขุนั้นไม่มีเลยบุคคลเมื่อจะบัญญัติพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตหรือผู้ตัดธรรมปรินิพพานผู้ครอบงำกิเลสผู้ล่วงพ้นได้แล้วนั้นปรินิพพานได้แล้วนั้นพึงบัญญัติด้วยมโนใดมโนนั้นไม่มีเลยตรัสด้วยมโนใดมโนนั้นไม่มีเลยทำไมไม่มีเพราะว่ามันเป็นของว่างเปล่ามันเป็นของมาประชุมกันเนี่ยแม้แต่ใจเนี่ยก็มาประชุมรวมกันอยู่กับขันธ์5เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นอนัตตาหมดเนี่ยมันเป็นอนัตตาหมดมันจะไม่มีอะไรเลย
มันจะแตกสลายไปหมดว่าง่ายๆว่าง่ายมันจะแตกสลายไปหมดเพราะในโลกะในโลกเนี่ยที่ตรัสว่าโลกเนี่ยมันเป็นของแตกสลายอันนี้ก็จบภักขุณปัญหาสูตรที่10ขีลานวรรคที่3นี่ก็จบขีลานวรรคที่3ขีลานวรรคนี่หมายถึงว่าเป็นวรรคเล็กนะวรรคเล็กมันจะมีวรรคเล็กกับวรรคใหญ่วรรคใหญ่ก็คือสลายตนะวรรควรรคที่ว่าด้วยอายตนะภายใน6อย่างเนี่ยหรือภายนอก6และพระสูตรรวมพระสูตรในวรรคนี้คือขีลานวรรคเนี่ยมีอยู่10สูตรมีปฐมขีลานสูตรเป็นต้นภักขุณปัญหาสูตรเป็นที่สุดจบบริบูรณ์มาถึงบริบูรณ์วรรคเดียวนะนี่วรรคเนี่ยขีลานวรรคที่3เนี่ยมันยังมีอยู่ทั้งหมด5วรรคเลยในปัณณาสนี้ปัณณาสหนึ่งมันก็มี50สูตรวรรคละ5วรรคมันก็เป็น5สูตรอันนี้วรรคที่3ผ่านไปต่อไปเป็นวรรคที่4ฉันนะวรรควรรคที่ว่าด้วยพระฉันนะมาแล้วคราวนี้พระฉันนะมาแล้วผู้ดื้อรั้นแต่ก็ได้บรรลุอรหันต์นะเพราะว่าทิฏฐิมากถือตัวเป็นคนพาพระพุทธเจ้าออกบวชเหมือนกันนะฉันนะนี่นะก็เขาถามปัญหากับพระพุทธเจ้าอยู่บ่อยๆเนืองๆเหมือนกันเพราะว่าแกจะไม่เคารพนับถือคนอื่นจนพุทธองค์ตรัสว่าให้หลังที่พุทธองค์ปรินิพพานจึงค่อยพากันลงปัพพาชนียกรรมคือปล่อยให้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไล่ออกจากหมู่คณะอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดไม่มีใครพูดด้วยโดนเข้าไป 2-3 วันบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยก็เลยมันหนักการปฏิบัติธรรมเลยตอนที่พุทธเจ้าอยู่นั่นก็เวอร์อะไรเนี่ยอาหังการอะไรนี่อาหังการมะมังการ ไม่เชื่อใครไม่ฟังใครเลยจะเชื่อจะฟังก็แต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะบางอย่างก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ฟังเหมือนกันไม่ฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ตื้อรั้นมากพระพุทธเจ้าก็เกรงใจว่าเป็นสารถีขับรถให้ถ้าขี่ม้าก็จูงม้าให้ก็เลยเกรงใจท่านชนะพระชนะเนี่ยที่ออกบวชในภายหลังเนี่ยมาบวชทีหลังเอาเครื่องทำบริขารออกกลับไปคืนไปแจ้งข่าวแก่พระราชวังว่าพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วก็พาออกตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนสายมาพระพุทธเจ้าบวชแล้วก็จึงให้กลับไปแล้วก็ต้องเดินอีกนะเพราะว่าม้ากันทกะก็อกแตกตายพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วก็ไม่ยอมไม่ใครขี่อะไรนี่เป็นสหชาติด้วยนะสหชาติของพระพุทธเจ้าไม่ยอมให้ใครขี่ก็อกแตกตายเลยแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นู่นชั้นดุสิตนู่นเลยม้านี่นะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยตอนนี้ก็อยู่บนสวรรค์นู่นนะวันก่อนลืมไปอย่างหนึ่งก็คือฉันนะนี่แหละนายฉันนะนี่เนี่ยเป็นสหชาติของพระพุทธเจ้าอีกคนหนึ่ง
วันนั้นว่าไปกี่อย่างสหชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมด7 หรือ 8อย่างวันนั้นว่าคักในชนะนี่เนี่ย เป็นสหชาติม้ากันทกะก็ใช่สหชาติของพระพุทธเจ้ามาดูวรรคนี้ฉันนะวรรคนี้นะมันก็มีอยู่10 สูตรเหมือนกันนะฉันนะวรรคเนี่ยวรรคที่4ละแล้ววรรคที่5ก็จะจบละถ้าวรรคที่5หมดนี่ก็หมดแล้วปะโลกะธรรมสูตรที่1ปะโลกะธรรมสูตรได้แก่สิ่งที่มีความแตกสลายเป็นธรรมดาอีกแล้วเพราะว่าโลกะก็ได้ว่าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโลกะเขาที่ว่าโลกเนี่ยเพราะว่ามันจะแตกสลายนี่ปะโลกะนี่ก็ปะนี่มันเป็นมาต่อหน้าแปลว่าเป็นไปทั่วเป็นไปทั่วปะโลกะก็คือโลกทั่วไปเป็นธรรมดาแตกสลายเป็นธรรมดาเรื่องที่84ข้อที่84เรื่องที่เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีเหมือนกันเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่สมควรกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสว่าโลกด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอจึงตรัสว่าโลกพระพุทธเจ้าข้าอันนี้เหมือนกับภิกษุนั่นเมื่อกี้เนี่ยทักขุนะก็อะไรเล่าชื่อว่ามีความแตกสลายเป็นธรรมดานี่เพิ่มเข้ามาโลกเนี่ยอะไรเป็นเรื่องแตกสลายเป็นธรรมดาคือจักขุมีความแตกสลายเป็นธรรมดารูปมีความแตกสลายเป็นธรรมดาจักขุวิญญาณมีความแตกสลายเป็นธรรมดาจักขุสัมผัสมีความแตกสลายเป็นธรรมดาแม้ความเสวยอารมณ์เป็นสุขหรือเป็นทุกข์อันมีจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลายเป็นธรรมดาอันนี้ก็ต่อไปเลยทีนี้โสตคานะชิวหากายะมโนก็แตกสลายเป็นธรรมดาเหมือนกันเมื่อแตกสลายเป็นธรรมดาคู่ของมโนแต่ละคู่ก็แตกสลายเหมือนกันหมดนะอย่างโสตก็คู่กับหูไม่ใช่เลยหูนี่ก็คู่กับเสียงสัทธะก็แตกสลายเหมือนกันคานะคือจมูกคู่กับคันธะคือกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งจมูกก็จะแตกสลายเหมือนกันแล้วมันก็อยู่ในโลกนี้แหละในเรื่องมันนะชิวหากับรสชาติของอาหารต่างๆผลไม้เป็นต้นเนี่ยก็แตกสลายเหมือนกันมันก็คือโลกนี่แหละกายที่คู่กับสิ่งของหรือโผฏฐัพพะเนี่ยแตกสลายทั้ง2อย่างเหมือนกันใจที่คู่กับความคิดหรือธรรมารมณ์เนี่ยแตกสลายเหมือนเดียวกันนะเป็นที่แตกสลายเป็นธรรมดาอานนท์สิ่งใดมีความแตกสลายเป็นธรรมดานี้เราเรียกว่าโลก
ในอริยวินัยนี่ในอริยวินัยอันนี้สูตรที่หนึ่งปละโลกธรรมสูตรต่อไปเป็นสูตรที่สองสุญญตโลกสูตรว่าด้วยโลกว่างโลกนี่มันว่างเปล่าคราวนั้นท่านพระอานนท์ก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ตรัสว่าโลกว่างโลกว่างด้วยเหตุเพียงเท่าไรเนาะจึงตรัสว่าโลกว่างพระพุทธเจ้าค่ะนี่ตอนนี้ตาชักจะไม่ไหวเสียแล้วเนี่ย ตาไม่ค่อยไหวแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าอานนท์เพราะว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาฉะนั้นจึงเรียกว่าโลกว่างอัตตาที่สมมุติกันว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยนะก็อะไรเล่าชื่อว่าว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตานี่อะไรอีกคำว่านี้ก็มาอีกละจักขุโสตคานะชิวหากายมโนนี่แหละว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตารูปว่างจากอัตตาเมื่อกี้จักขุนะคือตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสิ่งของใจกับความคิดเป็นโลกว่างหมดเป็นของว่างหมดเป็นของว่างหมดอันนี้ก็จักขุวิญญาณว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาจักขุสัมผัสก็ว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับอัตตานี้แม้ความเสวยอารมณ์สุขหรือทุกข์เป็นต้นก็ว่างจากอัตตานี้เหมือนกันภิกษุอานนท์เพราะว่างจากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอันนี้เป็นในตากับรูปอย่างเดียวนะหูกับเสียงเหมือนเดียวกันลิ้นกับรสจมูกกับกลิ่นกายกับสัมผัสแล้วก็ใจกับสูตรที่สองสุญญตโลกสูตรสุญญตแปลว่าว่าง ขอไปต่อไปเป็นสังขิตธรรมสูตรว่าด้วยธรรมโดยย่อสังขิตแปลว่าย่อสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานี่ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าด้วยย่ออุปาทานขันธ์นั้นเป็นตัวทุกข์มาละข้อที่86อยู่หน้าเดียวกันคือ78ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์นั่งณที่สมควรแล้วกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อซึ่งข้าพระองค์ได้ฟังแล้วจะพึงหลีกออกไปอยู่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่เถิดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์เธอเข้าใจข้อความนั้นว่าอย่างไรจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะนี่คำตอบเหมือนกับท่านทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนะก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะอันนี้เป็นข้อความในอนัตตลักษณสูตรนะก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเป็นนั่น
นั่นเป็นอัตตาของเราข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าว่ากันนะไม่ถูกต้องแล้วก็รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงเมื่อกี้ตานะมือจักขุตอบเหมือนเดียวกันเลย ถามเหมือนเดียวกันแล้วตอบเหมือนกันรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์หรือเป็นสุขแล้วก็เมื่อเป็นทุกข์เป็นสุขมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเนี่ยควรหรือจะเข้าไปถือว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นอหังการมะมังการท่านพระอานนท์ก็ตอบเหมือนเดียวกันไม่สมควรพระพุทธเจ้าค่ะ อันนี้จักขุกับรูปอันนี้จักขุเดี๋ยวก่อนดูละตากับรูปจักขุกับรูปต่อไปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสิ่งของใจกับมโนก็มีนัยยะเช่นเดียวกันนี้เมื่อสัมผัสกับอายตนะภายนอกของตัวเองเช่นจักขุสัมผัสกับตาเนี่ยตาสัมผัสกับรูปหูสัมผัสกับเสียงก็เกิดเป็นสัทธะเดี๋ยวก่อนเกิดเป็นโสตวิญญาณเมื่อกี้จักขุวิญญาณเริ่มต้นเนี่ยโสตคานะโสตวิญญาณคานะวิญญาณชิวหาวิญญาณและมโนวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงทั้งหมดสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะเข้าไปพิจารณาว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราเพราะนั้นไม่สมควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะชิวหาเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาทั้งชิวหาสัมผัสทั้งชิวหาวิญญาณเหมือนเดียวกันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เหมือนกันหมดสิ่งใดไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่อาหังการมรรคการอย่าไปยึดไปถือสิ่งใดว่าเป็นเราเป็นเขาโดยเด็ดขาดก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นไม่ควรเข้าไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราและเป็นอัตตาของเราข้อนั้นไม่สมควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะอานนท์ก็เก่งเหมือนกันแต่ยังไม่ได้บรรลุเพราะยังไม่ถึงเวลาต้องใกล้จะทำสังขยนาโน่นเหลือ1 คืน อานนท์อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณย่อมเบื่อหน่ายในแม้ในจักขุสัมผัสและเบื่อหน่ายในเมื่อมีการเสวยสุขหรือทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะหรือทุกข์ก็ไม่ใช่สุขก็ไม่ใช่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสกายสัมผัสวจีสัมผัสมโนสัมผัสเมื่อจิตเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อมีความเบื่อหน่ายก็ย่อมจะคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปสังคิตตธรรมมรรคสูตรที่3ก็จบว่าโดยธรรมะที่เป็นของย่อโดยย่อก็ได้แก่ขันธ์ทั้ง5ที่เรียกกันว่าปัญจุปาทานขันธาทุกขาความทุกข์เกิดขึ้นเพราะการยึดถือ
สิ่งทั้งหกนี้เท่านั้นเมื่อกี้นี้ฉันนสูตรนี่เป็นวรรคเป็นฉันนวรรคตอนนี้มาเป็นสูตรละฉันนสูตรสามสูตรผ่านไปเป็นพระอานนท์เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าสูตรนี้ที่สี่เป็นต้นไปนี่ฉันนะละเขาละเอาเรื่องละพระฉันนะอะไรพระฉันนะในสูตรนี้เป็นคนละรูปกับพระฉันนะที่ปรากฏกับพระฉันนะที่นำม้ากันทกะเสด็จเมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดเสด็จออกผนวดหรืออภิเนศกลุ่มเป็นคนละรูปกันเรานึกว่าเป็นพระฉันนะรูปเดียวกันแต่อันนี้เป็นคนละรูปเนื้อบอกว่าเป็นคนละรูปไม่ใช่รูปเดียวกันกับพระฉันนะที่ถูกพรหมทัณฑ์อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยขออภัยเมื่อกี้นี้ว่าผิดไปมันมีหลายฉันนะขออภัยเมื่อกี้นี้ว่าผิดไปแล้วตอนนี้เป็นคนละรูปกันท่านพระมหาจุนทะมาเถิดท่านจุนทะเราเข้าไปถามอาการอาพาธของท่านพระฉันนะกันเถิดท่านมหาจุนทะอันนี้ฉันนะป่วยคนละรูปกันนะคนละรูปกับท่านพระฉันนะที่ถูกลงพรหมทัณฑ์นะรับคำท่านพระสารีบุตรแล้วลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาจุนทะเข้าไปหาท่านพระฉันนะถึงที่อยู่นั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้วท่านพระสารีบุตรได้ถามท่านพระฉันนะดังนี้ว่าท่านฉันนะท่านยังสบายดีหรือยังพอเป็นไปอยู่ไปได้หรือยนต์ทั้งเก้าของท่านเป็นไปดีอยู่หรือทุกขเวทนาทุเลาลงไม่กำเริบขึ้นหรืออาการทุเลาปรากฏอาการกำเริบไม่ปรากฏหรือนี่เหมือนกับคำถามที่เมื่อวานพระพุทธเจ้าเมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าถามทูลตรัสถามวันนี้ท่านพระสารีบุตรถามยังอยู่ได้อยู่หรือกำเริบหรือไม่กำเริบท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าท่านฉันนะเดี๋ยวคำตอบเป็นไงท่านฉันนะยังไม่ได้ตอบกล่าวว่าท่านสารีบุตรกระผมไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้จะตายแล้วนะคือจะตายให้มันอยู่ไม่ได้เหมือนตอบเหมือนกับเมื่อวานทุกขเวทนาของผมกำเริบหนักขึ้นไม่ทุเลาเบาบางลงเลยอันนี้สำหรับท่านที่ไม่ได้ฟังเมื่อวานนะเหมือนกันเลยไม่ทุเลาเบาบางลงเลยอาการกำเริบนี่ปรากฏอาการไม่กำเริบนี่อาการทุเลานี่ไม่ปรากฏคนที่แข็งแรงใช้เหล็กที่แหลมคมทิ่มแทงศีรษะแม้ฉันใดลมอันแรงกล้าเสียดแทงศีรษะของผมก็ฉันนั้นเหมือนกันเหมือนกันปวดปุ๊บผู้มีอายุกระผมไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้คือจะตายนะอาการทุเลาไม่ปรากฏคนที่แข็งแรงใช้เชือกหนังที่เหนียวขันที่ศีรษะแม้ฉันใดลมอันแรงกล้าเสียดแทงศีรษะของกระผมก็ฉันนั้นเหมือนกันกระผมไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้
คนฆ่าโคเป็นหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ชำนาญใช้มีดแล่เนื้อที่คมกรีดท้องแม้ฉันใดอย่างนั้นนะลมอันแทงอันแรงกล้าเสียดแทงท้องของกระผมก็ฉันนั้นเหมือนกันโอ้ดูไปดูมาหมดเวลา เอาละตอนนี้ก็ต้องขอนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อนเรื่องของท่านชนะนี่ยังไม่จบเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ขึ้นเรื่องต่อไปแล้วก็จะสรุปเรื่องของท่านชนะให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนนี้ขอนำรายการจากท่านผู้ฟังไปก่อนขอเจริญพรทัทะมาโนปิโยโหติผู้ฮือย่อมเป็นที่ฮักของคนและเทวดาทั้งหลายโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจิญท่านคหบดีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีร่วมพิธีทอดถวายผ้าป่าข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาในวันอังคารที่12สิงหาคมพุทธศักราช2568ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถรับเป็นเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสซึ่งได้จัดไว้เป็นชุดดังนี้ชุดน้อยชุดละ250 บาทชุดใหญ่ชุดละ500 บาทหรือบริจาคอุปถัมภ์ตามกำลังศรัทธาได้ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อทุนอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาเลขบัญชี 540-023-9692 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์ 089-264-2485 หรือที่นายอาทิตย์นอคำมาโทรศัพท์ 098-853-7071 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้เป็นวันพระขอเชิญลดละอบายมุขทำจิตใจให้สงบสะอาดปราศจากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวงเข้าวัดฟังธรรมแล้วไหว้พระสวดมนต์ตามสมควรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ หยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคผลธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมส่องนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการ
ประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมของพละอันได้แก่พละอย่างที่ว่าอาศัยกายมนุษย์อุปกรณ์หรือส่วนแสดงข้อมูลจิตกายมนุษย์ก็เป็นส่วนแสดงข้อมูลจิตชนิดไหนขึ้นสู่วิถีจิตก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกปรากฏที่ส่วนแสดงข้อมูลก็คือกายกายก็เอาไว้แสดงเป็นที่รู้ว่าในใจนั้นมีอะไรบ้างมีข้อมูลดั้งเดิมก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หลายข้อมูลจิตที่ต้องการแก้ไขหรือข้อมูลที่ต้องการจะเอาออกจากใจดูแล้วไม่เข้าท่าเช่นว่าจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาโหลดโปรแกรมนี้ไว้ให้ในใจเราตั้งแต่เมื่อไหร่อยากเอาออกเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่รู้จะ
นะขจัดข้อมูลนี้ได้อย่างไรนะเมื่อลบข้อมูลไม่ได้มันก็ยังคาไว้อยู่ในใจยังอยู่เวลาที่เสียผลประโยชน์โลกจิตตัวนี้มันก็มีข้อมูลอยู่แล้วมันก็ขึ้นสู่วิถีจิตนะกับผลักดันมาสู่ส่วนแสดงข้อมูลก็มันก็มาลงที่ตรงกายจิตที่ประกอบด้วยความโกรธเนี่ยหรือโทสะเนี่ยหลายครั้งเจ้าตัวเองก็ยังไม่ชอบแล้วก็ยังนึกสงสัยตัวเองว่าเราแสดงออกไปได้อย่างไรเราพูดออกไปได้อย่างไรเราคิดออกไปได้อย่างไรทำไมมันร้อนนะมันลุ่มมันกลุ่มมันคลุกกลุ่นเหมือนภูเขาไฟจะระเบิดผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกมันฉุนเฉียวเหลือเกินเกลียวกราดนะขาดความเมตตานะหลายคนก็แสดงวีรกรรมแต่เป็นวีรกรรมที่ไม่น่าเรียนแบบนะดูแล้วเศร้าใจเกิดคดีความเกิดคดีอาชญากรรมต่างๆมากมายเดี๋ยวนี้มีเยอะมากยิ่งสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้ถึงทุกหลังคาเรือนแล้วก็ข่าวสารมันรวดเร็วเราก็ได้เห็นข่าวต่างๆโดยเฉพาะข่าวเรื่องของความรุนแรงนะที่เห็นบ่อยก็คือในครอบครัวก็เป็นผลงานของจิตที่มีตัวประกอบจิตที่มีตัวประกอบก็คือมีจิตแล้วก็มีส่วนที่ท่านเรียกว่าเจตสิกมาประกอบในใจมาประกอบในจิตก็เรียกว่าจิตที่มีตัวประกอบแล้วมันก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกการแสดงออกก็ยังปรากฏในสื่อต่างๆที่เราเห็นว่าเดี๋ยวนี้ความรุนแรงมันมีมากขึ้นนะเป็นอย่างไรเพราะว่าแต่ละคนก็เรียกว่าบรรจุโปรแกรมนี้ไว้อยู่นะโหลดไว้ตั้งแต่ตอนเกิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ตอนเกิดมันมาพร้อมกับจิตนะที่มาเกิดปฏิสนธินะมาเกิดมาอุบัติอยู่ในกายอยู่ในใจมันมาก่อนนะโปรแกรมนี้โหลดสะสมมาทุกภพทุกชาติแล้วก็สะสมมาโดยตลอดแต่ถ้าบางคนบางรูปบางนามที่มันเข้มข้นมากเกินปริมาณที่ร่างกายมนุษย์จะรองรับไปได้ธรรมชาตินะก็จัดสรรไม่ให้มาอยู่ในกายมนุษย์ก็ไปอยู่ในกายของสัตว์สี่เท้าเสือสิงห์กระทิงแรด ในเสือคือมันมีความเข้มข้นมากเกินปริมาณที่กายมนุษย์จะรองรับไหวนะธรรมะก็จัดสรรให้ไปอยู่
จัดสรรจิตให้เป็นที่ที่มันควรอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในที่มาอยู่ในกายมนุษย์เนี่ยมันก็ยังมีพืชเชื้อของมันอยู่ที่พอที่จะมีกำลังของพละที่จะควบคุมไหวเข้าใจว่าน่าจะควบคุมได้ก็เลยให้มาอยู่ในกายมนุษย์แต่มันก็มีพืชเชื้อของมันอยู่มันไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะนั้นมันก็เลยเป็นจิตที่มีตัวประกอบจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะความโกรธลงโปรแกรมมาเรียบร้อยโหลดแอปให้เรียบร้อย โหลดมาแล้วถึงเวลาที่จะขจัดออกมันก็ไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือนะเนี่ยโปรแกรมนี้ไม่ชอบแอปนี้ไม่ชอบก็ delete ออกลบออกง่ายๆเนี่ยแต่ว่าใจของเราเนี่ยโปรแกรมโกรธเนี่ยลงมาแล้วมีกันทุกรูปทุกนามทุกคนเลยจะลบออกก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีจะลบออกยังไงตรงนี้สำคัญเพราะไม่ได้ลบออกเนี่ยลบไม่ได้ลบไม่เป็นไม่มีวิธีการที่จะขจัดออกนะกินยาเม็ดหนึ่งล้างความโกรธได้ก็ดีเม็ดละล้านก็น่าจะซื้อไว้กินนะ ดีกว่ากินยาแก้เบาหวานแก้ความดันแก้มะเร็งแต่นี่กินยาลดความโกรธนะไม่มีทำไม่ได้เป็นนั้นความโกรธมันก็เลยอยู่ในใจของเราตลอดกาลนะก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็มีอยู่มาก่อนแล้วนะจิตเขาเป็นเจ้าแห่งการสะสมจิตเป็นธรรมชาติเป็นเจ้าแห่งการสะสมข้อมูลนะก็เลยเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เวลามาเกิดอยู่ในกายมนุษย์ก็เรียกว่าเป็นส่วนแสดงข้อมูลที่ดีมากที่สุดเท่าที่จักรวาลหรือโลกวัฏสงสารนี้จะมีนะกายใดๆก็สู้กายมนุษย์ไม่ได้เราสามารถจะแสดงข้อมูลของความโกรธเนี่ยได้แสดงข้อมูลจิตได้คือส่วนแสดงข้อมูลกายมนุษย์เพราะนั้นเราก็อยากจะลองดูว่าเนี่ยโปรแกรมนี้จิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธใช้ได้ดีไหม ใช้ได้เหมือนคนทั่วๆไปหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ขึ้นนะทดลองดูว่าลองใช้ดูปรากฏว่าใช้ได้ผลนะแต่เป็นผลเลวนะไม่ใช่ผลดี ประทานโทษทดลองใช้แล้วก็ลองดูเวลาเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์นะเสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเสียผัวเสียเมีย เสียแฟนนะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนเริ่มไปฝักใฝ่คนอื่นเนี่ยเราก็ลองดูว่าไอ้จิตที่มีตัวประกอบ ในความโกรธเนี่ยของเราเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า นั่นก็ขึ้นตามแต่กระแสสัมผัสเนี่ยใช้งานได้ดี
มันก็ผลักดันให้เกิดระบบคิดพูดทำที่เป็นอกุศลฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมขาดความเมตตาสีหน้าท่าทางก็อากับกิริยาก็ ดูไม่ได้ ไม่น่าดูนะคนรอบข้างนี่แทบจะวิ่งหนีแทบไม่ทันเฮ้ยมันบ้าขึ้นแล้วเนี่ยทดสอบดูโอ้ใช้ได้นี่จิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธแสดงว่าเรานี่เป็นมนุษย์แล้วปกติที่จะต้องมีรักโลภโกรธหลงปกติดีทุกอย่างเนี่ยพร้อมเลวไม่ใช่พร้อมจะดีนะพร้อมจะเลวได้ทุกเวลาพร้อมจะเป็นฆาตกรเนี่ยพร้อมจะเป็นนักโทษหญิงนักโทษชายก็เนี่ยโดยผลงานนะอันแสนแสบเผ็ดแสบร้อนของจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเนี่ยมันก็สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ในสื่อโซเชียลต่างๆเราเห็นทุกวันนะเราเห็นทุกวันเลยไม่อยากจะพรรณนามามีอะไรบ้างนะจนมองแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะกายดูไปดูมาดูมากๆมันจะเป็นบรรทัดฐานว่าคนแสดงความโกรธปรากฏออกมาอย่างนี้เราต้องเรียนแบบไม่ใช่ อย่าไปทำอย่างนั้นแต่ดูบ่อยๆมากๆมันเป็นพฤติกรรมนะพฤติกรรมเรียนแบบนะเป็นพฤติกรรมซับซึมเพราะว่าในใจของเราเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเนี่ยเราก็หาวิธีที่จะชำระข้อมูลนี้นะมันถ้ามันเป็นโทรศัพท์มือถือมันก็ไม่ยากใช่ไหมไอ้โปรแกรมโกรธเราก็เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่แอปนี้เราไม่เอาแอปนี้ก็ลบมันออกง่ายดีนะง่ายดีถ้ามันเป็นโทรศัพท์มือถือแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันยังคงอยู่นะก็อยู่นานใช่ด้วยอยู่ยาวอีกต่างหากแล้วก็ความพยายามที่จะเอาชนะ หรือจะลบล้างข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของการพยายามเนี่ยแต่ว่าจะได้มากได้น้อยได้ผลหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องของยุทธวิธียุทธวิธีหลายคนพยายามแล้วความโกรธก็บอกโกรธเนาะโกรธเนาะโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธพอรู้ว่าโกรธแล้วโกรธจะดับ บางทีมันดับมันก็ดีนะบางทีมันไม่ดับมันไปดับอย่างอื่นไปดับชีพคนนั้นดับชีพคนนี้เพราะโกรธใช่ไหมบางทีก็ดับชีพตัวเองเงี้ยมาโกรธเนาะโกรธเนาะไม่ดับสักทีมาโกรธขึ้นนะสารพัดวิธีนะพวกเราก็รู้วิธีดีเพราะว่าพวกเราคุ้นเคยกับความโกรธเราอยู่กับมันทุกวันนะขับรถไปบนถนนบีบแต่ใส่ข้างหน้าก็โกรธข้างหลังบีบใส่เราก็โกรธเหลียวไปมองหน้าก็โกรธเหลียวไปมองขวา เดี๋ยวนี้คนมันโง่นะทำไมมันดุจังเลยนะมองหน้ากันก็ไม่ได้ตามไปทำร้ายกันไปประหัตประหารเนี่ยพวกนี้เป็นพวกไฟเตอร์ ความโกรธดูแล้วจะเป็นอะไรดีเป็นนิสัยที่น่าอนุรักษ์นะพวกอนุรักษ์นิยมดีเด่นจะอนุรักษ์นิสัยวันนี้เอาไว้เป็นเขี้ยวเล็บนะเวลาเสียผลประโยชน์โลกก็ใช้ความโกรธในเวลาจะข่มขู่คู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามในครอบครัวให้มันกลัวเรา พ่อก็แสดงความโกรธโอ้โหฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมโอ้เกลี้ยวกล่อมสิละเกินโอ้โหเข้ม จะไปเข้มอะไรกันนักกันหนานะ เข้มเหลือเกินโอ้โหจัดให้จัดเต็มนะโอ้ฟังแล้วดูแล้วนะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ที่น่าเอาแบบนะฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมขาดความเมตตาจิตโกรธจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเราก็ปฏิบัติธรรมเราใช้ปฏิบัติเพื่อให้ได้กำลังของพละพละเรารู้แล้วว่าจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีน้ำหนักเท่าคำที่น้ำหนักเท่าเทียมกันก็คือพละในที่นี้ก็คือพละห้าก็คือสติต้องมีความเท่าทันสติมีความเท่าทันในช่วงวินาทีของใจเสี้ยววินาทีนั้นมีจิตสองชุดที่กำลังแย่งเบียดกันขึ้นสู่วิถีจิตขณะกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆพร้อมที่จะขึ้นสู่วิถีจิตเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีกำลังนะจิตโกรธก็มีกำลังเขาก็ไม่เบาเหมือนกันนะจิตไม่โกรธที่มีสติสมาธิปัญญาที่เป็นพละก็มีกำลังแต่ละครั้งแต่ละหนในแต่ละการกระทบสัมผัสนะผัสสะเวทนาและส่วนมากก็จะเป็นความโกรธก็เอาไปกินทุกครั้งไปคือชนะตลอดคือวิ่งขึ้นสู่วิถีจิตได้เร็วกว่าคือชิงลงมือก่อนนะเตรียมพร้อมสำหรับการเสียหน้าเสียราคาเสียประโยชน์จิตโกรธก็จะแสดงออกทันทีผลักดันขึ้นสู่วิถีจิตก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกนะที่เป็นลบเพราะว่าเขามีความเคยชินมากในการดำเนินเส้นทางนี้ เคยชินตลอดนะเคยชินผัสสะเวทนาก็โกรธนะผัสสะเวทนาก็โกรธเสียหน้าเสียราคาผัสสะเวทนาก็โกรธหูได้ยินเสียงใช่ไหมผัสสะเวทนาก็โกรธตามมาด้วยความโกรธตลอดตัณหาอุปทานนี่คือร่องรอยนิสัยเก่าเส้นทางเดิมเส้นทางเดิมที่เขาคุ้นเคยมากเพราะนั้นความเคยชินของจิตตัวเนี้ยมันก็เป็นธรรมดาของมันนะมันเห็นเป็นธรรมดาของมันนะมันก็เกิดภาวะของการผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกวาจาก็ร่วงหล่นความคิดก็โอ้โหเห็นผิดเพ่งโทษวาจาก็ร่วงหล่นการกระทำก็ประทุษร้ายคือเป็นร่องรอยเป็นแทบจะเป็นบรรทัดฐานของใจไปแล้วเนี่ยนี่แหละคือบรรทัดฐานของใจที่ถูกสร้างไว้เป็นร่องรอยเป็นความเคยชินนะที่จะพาไปสู่เส้นทางหรือม้วนเข้าสู่วังวนของความทุกข์คือเรื่องราวมากมายหลังจากที่ความโกรธมันขึ้นสู่วิถีจิตเนี่ยมันก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมการแสดงออกเป็นที่เรารู้กันอยู่ดีว่าผลงานเนี่ยเป็นผลงานของความโกรธของจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธผลงานเขาเป็นอย่างไรอันนี้ก็ไม่ต้องถามว่าพวกเรามีสภาวะกันหรือไม่ก็ต้องบอกว่าโอ้เพิ่งแสดงออกเมื่อกี้นี่เองเนี่ยนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกลูกน้องของความโกรธความรู้สึกฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองเหนื่อยหน่ายท้อแท้เบื่อเซ็งกลุ้มอันนี้ก็เป็นวงวานว่านเครือลูกหลานของความโกรธ ปีลูกหลานเหลนโหลนนะลูกหลานเหลนโหลนลี่ลู่เล่านะอยู่ในนั้นหมดนี่คือลูกหลานของความโกรธ
อยู่ในใจของเรานะตอนเนี้ยทำยังไงดีเนี่ยมีทุกคนเลยนะมีทุกคนอยู่ในใจของเราทุกคนนะตอนนี้แล้วมันเป็นโปรแกรมที่นะไม่เป็นบุญเป็นโปรแกรมลบไม่บวกเนี่ยเป็นโปรแกรมลบเรียกเลยว่านะเป็นอาวุธประจำกาย แต่เวลาแสดงออกแล้วมีผลมีวิบากที่เป็นทุกข์นะแทบจะไม่คุ้มเลยนะเวลาเราใช้ความโกรธผลมันแรงนะฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมขาดความเมตตาฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองเหนื่อยหน่ายท้อแท้เบื่อกลุ่มเซ็ง ใครชอบอารมณ์เหล่านี้บ้างงั้นก็อนุรักษ์มันไว้แล้วกันนะสนองอารมณ์มันไปเวลาเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์ไม่ต้องเบรกนะลุยแหลกแตกหักไปเลย เพราะแต่ละครั้งของการแสดงออกใช่ไหมจิตตัวนี้มันก็จะเพิ่มข้อมูลให้มากขึ้นข้อมูลมันก็สะสมคือความโกรธดั้งเดิมเราเนี่ยมีอยู่แล้วแต่พอโกรธอีกครั้งหนึ่งอ้าวนะเพิ่มข้อมูลโกรธเข้าไปในใจอีกจิตตัวนี้มันก็เริ่มนะแข็งแกร่งแก่กล้ามากขึ้นนะหนักขึ้นหนักข้อขึ้นกลายเป็นนิสัยแล้วทีนี้ขุดยากแล้วนะสันดอนนี่นะเอาแมคโครไปขุดเนี่ยขุดง่ายนะสันดานนิสัยเก่าเอาแมคโครไปขุดไม่ได้จะเอาอะไรไปขุดอ่ะนี่อยู่ในใจเราอีกแล้วมันก็จะเพิ่มปริมาณข้อมูลจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธอย่างที่บอกนะถ้ามันมีความเข้มข้นมากเกินปริมาณพอตัดเกรดออกมาแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์เกิดเป็นมนุษย์นะเพราะร่างกายมนุษย์รองรับไม่ไหวความเข้มข้นของความโกรธที่มันมีความมากเกินไปเนี่ย เขามีเครื่องแบบใหม่ให้นะเสือไงเอาไหม เครื่องแบบเสือเท่ดีนะมี4 ขาต่างหากข้างหน้าเนี่ยมีขนเต็มหน้าเลยแววตาเนี่ยเข้มข้นเลยนะเขาบอกสัตว์หน้าขน บางคนยังไปเล่นกับมันอยู่บอกโอ้โหมีความเสือตัวนี้ใจดีมีความเมตตา ก็ไปจากคนน่ะไปจากข้อมูลจิตที่มีความเข้มข้นในปริมาณที่สูงมากธรรมชาติก็จัดสรรให้ไปอยู่ในรูปลักษณ์ของเขาเรียกรูปลักษณ์ของกรรมตามแต่พฤติกรรมการแสดงออกเนี่ยเพราะนั้นกรรมของเราที่แสดงออกในปัจจุบันเนี่ยมันถูกเก็บข้อมูลโดยจิตหมดเลยแล้วเขาเอาไปกลั่นอีกทีหนึ่ง เอาไปกลั่นกรองมรณวิถีจิตสุดท้ายความเข้มข้นของจิตตัวนี้มีความเข้มข้นมากนะเป็นอื่นไปไม่ได้ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะตายในมรณวิถีจิตสุดท้ายที่มีความโกรธนะปฏิสนธิจิตก็ส่งต่อนะส่งมอบงานต่อไปถึงปฏิสนธิจิตเดิมมาด้วยความโกรธจิตใหม่ก็ได้ความโกรธเอาละสิทีนี้นะเขาก็ดูว่าเป็นมนุษย์ได้ไหมไม่พอเว้ยไม่พอความเข้มข้นมากเกินไปได้เครื่องแบบใหม่สัตว์เดรัจฉานนี่ธรรมชาติช่างเป็นผู้ที่จัดสรรด้วยความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ได้เครื่องแบบใหม่เท่ดีเหมือนกันน่ะจากเดิมมี2 ขาเป็นมนุษย์ไงตอนนี้เป็น4 ขาแต่ว่ามือมันไม่มีเลยนะทำอะไรไม่ได้ยากธรรมชาติจัดสรรตามแต่ปริมาณข้อมูลจิตตามแต่ปริมาณความเข้มข้นนะเพราะนั้นคนที่เข้มเหลือเกินนี่ไม่ต้องห่วงนะระยะเวลาของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันสั้น
แต่การแสดงออกนั้นหนักหน่วงจิตมันเก็บข้อมูลหมดเลยมันกลั่นอีกทีหนึ่งเพราะนั้นก็เป็นไปตามการเป็นไปตามกรรมที่เรากำหนดมาปัญหาก็คือเขาก็เป็นเขาอยู่อย่างนั้นน่ะจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธนะสังเกตผู้บรรยายเวลาบรรยายใช้คำว่าจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธจิตที่มีตัวประกอบหรือจิตที่ประกอบด้วยความโกรธนะแต่ตรงกันข้ามยังมีจิตที่มีตนประกอบนะที่ตรงกันข้ามเลยต้องใช้การขับเคลื่อนนะกำลังใหม่จิตที่มีตนประกอบด้วยสติสมาธิปัญญาอันนี้คือธรรมชาติมีของแก้กันอันนี้ต้องมาแก้เราจะแก้ความโกรธแล้วนะทีนี้นะเราก็ไม่ได้มองว่าจะต้องแก้ไปเดียวตรงๆหรอกแต่เรารู้ว่าธรรมชาติที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่มีกำลังแล้วสามารถควบคุมจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเนี่ยมีอยู่เนี่ยธรรมชาตินี้มีอยู่ชื่อว่าพละห้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเจริญปัญญากันเพื่อที่เป้าหมายเราอยู่ที่การฝึกฝนนะการฝึกพละเพื่อความสมบูรณ์ถึงพร้อมแห่งพละอันได้แก่สติสมาธิปัญญานะศรัทธาความเพียรสติสมาธิและปัญญาเพราะทุกคนเห็นทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจเท่าไหร่นะอยากจะเอาออกเหมือนกันแต่ว่าจะทำอย่างไรดีเราเปรียบมันเหมือนความมืดแล้วกันจิตที่มีตัวประกอบด้วยความมืดเพราะเวลาจิตโกรธตัวนี้ขึ้นสู่วิถีจิตนะคนนั้นจะรู้สึกมืดบอดทางปัญญานะคิดได้อย่างเดียวนะแต่ไม่เป็นผลดีเลยนะมันคิดได้อย่างเดียวเปรียบใช่ว่ามันเป็นความมืดความมืดมันจะหายไปเมื่อมีเหตุปัจจัยของแสงสว่างปรากฏเราก็เอาง่ายๆเนี่ยไม่ต้องไปซับซ้อนความโกรธมันจะต้องคือหมดศักยภาพลงไปเมื่อเราทำภาระให้มีกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นเพราะนั้นมีหน้าที่ในการฝึกพละเนี่ยเมื่อพละมีความแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างล้วงลึกถอดถอนอำนาจการของพละก็เหมือนแสงสว่างความมืดมันก็จะอันตรธานหายไป จะอยู่ได้ไงเปิดไฟมับเปิดสวิตช์นะความมืดแวบหายไปเลยจิตโกรธไม่ต้องไปไล่มันโดยตรงหรอกนะทำให้เหตุปัจจัยของแสงสว่างปรากฏมันก็ไปของมันเองใช่ไหมจิตโกรธไม่ต้องไปขับไล่มันทำเหตุปัจจัยของพละคือศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาให้มีความสมบูรณ์ถึงพร้อมมากขึ้นตามลำดับเนี่ยความโกรธหรือความมืดนั่นนะเขาก็ไปของเขาเอง ไม่ต้องไปคิดถึงนะไม่อยู่หรอกแต่ถ้าเราทำพละให้แข็งแกร่งแข็งแรงไม่ได้เขายังอยู่พี่ยังอยู่นะน้องอย่าเพิ่งขับไล่พี่เลยนะพี่จะอยู่คู่ใจเนี่ยไปนานๆจนกว่าน้องจะฝึกพละให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงจนกว่าศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาจะแข็งแกร่งแข็งแรงแข็งแกร่งแข็งแรงแหลมคมเท่าทันรอบรู้แยกแยะเช็ดล้างเนี่ยล้วงลึกและถอดถอนพ
ละระดับนั้นน่ะสมถะยังไม่พอนะ พละระดับที่เราฝึกแบบสมถะนั้นไม่สามารถจะถอดถอนอนุสัยกิเลสตัวนี้ได้ผิวบางๆก็พอจะได้อยู่นะนิวรณ์สงบระงับไปชั่วครั้งชั่วคราวก็โอเค ใช่ไหมแต่ถ้าจะถอดถอนเขาเลยเนี่ยต้องใช้กำลังขับของพละในระดับของอริยมรรคมีองค์8นะกำหนดควบคุมระบบแสดงออกเข้มเลยนะพูดแล้วขนลุกสู้นี่เพราะนั้นเรามีความพยายามมากไม่ว่าเราจะสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิหลับตาเปิดตายืนเดินนั่งนอนนะกำหนดหมายต่างๆกำหนดรู้กำหนดอะไรก็ไม่รู้ละกำหนดแค่ไปเถอะขอให้มันทำแล้วกันขอได้ทำนะกำหนดเข้าไปได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างสรุปแล้วอนุสัยยังอยู่แสงสว่างเราก็อาจจะได้อยู่นิดหน่อยสลัวแต่ความมืดมันก็ยังถือว่ามีความมืดอยู่มันยังไม่ไปถึงไหนนะเพราะนั้นเราฝึกพละมาเราส่วนมากเราฝึกแบบตั้งรับเราตั้งรับก็อยู่เฉยๆเหมือนน้ำนิ่งนะนิ่งไปนิ่งมานานๆก็กลายเป็นน้ำเน่าเราต้องเป็นน้ำไหลเพราะน้ำไหลก็แทนที่จะกำหนดเปลี่ยนมากำหนดควบคุมการแสดงออกนะเป็นอุบายวิธีกำหนดควบคุมการแสดงออกส่งผลต่อการฝึกพละโดยตรงแต่เป็นพละที่มีกำลังเข้มมากกว่าระดับเก่าเพราะอันนี้นี่เคลื่อนไหวนะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นะผัสสะเวทนาก็ผัสสะจริงๆเวทนาก็เวทนาจริงๆสติเกิดก็เกิดจริงๆเท่าทันก็เท่าทันตรงนั้นเลยขณะกระทบสัมผัสตรงนั้นเลยท่านได้ก็ผ่านก็ผ่านเลยนะควบคุมการแสดงออกให้ได้เพราะการควบคุมการแสดงออกส่งผลต่อการฝึกกำลังของพละจะควบคุมการแสดงออกได้ก็แสดงว่ามีสติสมาธิปัญญาแข็งแกร่งพอสมควรถึงจะควบคุมการแสดงออกได้เพราะเราส่วนมากกระทบสัมผัสแล้วเราก็จะหลุดการแสดงออกเราก็จะหลุดไปพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วหลุดปากหลุดคิดหลุดพูดหลุดทำอันนี้แสดงว่าพละไม่ทำงานไหลไปตามกระแสสัมผัสยิ่งถ้าตกไปอยู่ภายใต้จิตเดิมก็คือจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธมันก็ผลักดันใหญ่เลยทีนี้เพราะมันมีพืชเชื้ออยู่ก่อนและมันเป็นความเคยชินดั้งเดิมมันก็ส่งผลให้ระบบคิดพูดทำล้มเหลวนี่มันก็แสดงว่ามันไม่ได้ส่งเสริมจิตที่มีตนประกอบด้วยพละเพราะความล้มเหลวขณะนั้นแสดงว่ามีแรงขับในภายในที่มีจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะก็ไปส่งเสริมโทสะอีกแล้ว ทำให้มันแข็งแรงอีกเลยไหมมันออกแรงอีกเลยไหมคือมันได้สนองอารมณ์เนี่ยมันยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นตามลำดับเห็นไหมเราก็กลับไปที่เดิมอีกไปอยู่ในวังวนเดิมอีกเอาจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะได้ออกแรงได้ทำงานได้ฝึกฝนอีกแล้วก็คือหนีไม่พ้นแล้วใช่ไหมก็อยู่ในวังวนเดิมเมื่อแสดงออกอีกก็ทำให้เกิดการเพิ่มพืชเชื้อของจิตที่มีตัวประกอบด้วยโทสะเพิ่มขึ้นไปอีกเห็นไหมเพิ่มขึ้นไปใจก็เก็บสะสมข้อมูลอีกความโกรธก็มีความเข้มข้นมากขึ้นอีกตามลำดับนี่ยังไม่ได้มีโอกาสจะลดลงเลยกลับไปเพิ่มเข้าไปอีก เสร็จแล้วทีนี้ เครื่องแบบเดรัจฉานรอ นะเราก็ไม่ได้ลดจิตตัวนี้เลยดันไปเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกเวรละกู เจอของจริงก็ให้แล้วนะจะทำยังไงให้ชะลอตัวมันนะแค่ชะลอตัวหรือบรรเทายังยากเลยใช่ไหมเห็นอยู่เฉยๆนิ่งๆนึกว่ามันตายไปแล้วไม่ใช่นะความโกรธอ่ะมันยังอยู่ข้างในมันเขาจะเรียกอนุสัยกิเลส
นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานนะเอายังไงกับมันดีจะเอายังไงกับมันดีกับโครงการวาระแห่งชีวิตในการเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งนี้ซึ่งมีกายมนุษย์เป็นส่วนแสดงข้อมูลจิตและกายมนุษย์นี้มีความสุดยอดตรงที่สามารถจะฝึกกำลังของพละเพื่อที่จะไปสลายข้อมูลจิตโกรธตัวนั้นได้ในยุคสมัยที่มีกายมนุษย์เท่านั้นนะกายอื่นทำไม่ได้มันก็เหมือนโทรศัพท์มือถือแบบรุ่นที่มันเก่าๆมีแค่กดปุ่มอย่างเดียวเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่นะกายมนุษย์นี่คือรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะสร้างโปรแกรมล้างของจิตเดิมได้เห็นไหมเพราะนั้นกายมนุษย์สุดยอดแล้วมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือเราต้องเข้าไปถึงโปรแกรมนั้นโปรแกรมนั้นคือโปรแกรมไหนโปรแกรมไหนคือโปรแกรมอะไรที่สามารถrunning แล้วสามารถล้างข้อมูลจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธได้โปรแกรมนั้นคือโปรแกรมของมรรคแอปเนี่ยคือแอปพลิเคชันมรรคมีองค์8และโปรแกรมนี้ถูกโหลดไว้เรียบร้อยแล้วด้วยในใจของความเป็นมนุษย์ของทุกรูปทุกนามโหลดมาแล้วนะลงโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วมรรคเนี่ยเพราะนั้นคนที่เกิดเป็นมนุษย์ทั่วโลกเลยนะทั่วโลกทั่วจักรวาลกี่จักรวาลก็แล้วแต่ถ้ามีกายมนุษย์นะจะเป็นดาวโลกดวงไหนก็แล้วแต่มีโปรแกรมมรรคโหลดอยู่ด้วยเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชันมรรคมีองค์8โหลดไว้อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วเหมือนเดียวกับที่เราโหลดโปรแกรมโกรธเนี่ยเห็นไหมใครมาโหลดให้ก็ไม่รู้แต่มรรคเหมือนกันใครมาโหลดให้ก็ไม่รู้เหลือแต่ว่าเนี่ยจะเล่นโปรแกรมนี้ยังไงจะเอาโปรแกรมนี้ออกมาเล่นยังไงแอปมันเยอะเหลือเกินนะต้องไปถามเด็กว่าเด็กมันเล่นเป็นหมดทุกโปรแกรมตัวเนี้ยเห็นเราเล่นหลายโปรแกรมเล่นไม่เป็นโอ้มันเล่นกันสนุกสนานเลยนะพอขึ้นรถมาหยิบโทรศัพท์มือถือมาเล่นบอกมันเล่นอะไรกันวะเนี่ยไอเราคนแก่วะเฮ้ยเล่นไม่เป็นมันเด็กมันเก่งกว่าบางทีข้อมูลนั้นข้อมูลนี้เรายังไม่เป็นงานเลยยังไปถามเด็กขอข้อมูลขอความรู้หน่อยมันกด2 ทีจบแล้วอ้าวแหมทำไมเราไม่รู้เรื่องวะมันรู้กว่าเราอีกนี่มันเก่งมากนี่ความสุดยอดของมนุษย์เนี่ยมีของดีมหาอภิมหากุศลจิต อภิมหาบุญเลยคือการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วกายมนุษย์เนี่ยมีโปรแกรมอยู่ในใจที่ชื่อว่าโปรแกรมของมรรคมีอยู่แล้วแต่ว่ามันเล่นไม่เป็น มันน่าขำตรงนี้มันไปเล่นโปรแกรมอื่นนะไอโปรแกรมที่มันจะรันนิ่งต่อไปในวัฏสงสารแล้วไปเกิดเป็นนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไอพวกนี้แม่งเล่นเก่งจริงๆเลยประทานโทษคำว่าแม่มึง ประทานโทษขออภัยหลุดปากคือพวกนี้เขาเล่นเก่งจริงๆเลยรักโลภโกรธหลงกินกามเกียรติโกงโอ้โหชำนิชำนาญวสีชำนาญมากแต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่รันแล้วเข้าสู่วังวนแห่งวัฏจักรการเกิดแก่เจ็บตายรางวัลเบื้องหน้าคือสภาวะทุกข์การเกิดในภพภูมิต่างๆที่เป็นทุกข์ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดทุกข์อินฟินิตี้ ทุกข์แล้วทุกข์อีกแต่โปรแกรมมรรคนี่คือเป็นโปรแกรมสำหรับการฝึกพละที่ทวนกระแสนั่นคือมรรคเป็นเหตุแต่เราเล่นไม่เป็นเราก็เข้าใจว่าเราเล่นได้แล้วโปรแกรมมรรคแต่เรามาเล่นไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ถูกแก๊ปยังไม่ลงตนนะแล้วก็เนี่ยก็บางคนก็นั่งสมาธิหลับตาตัวแข็งเลยก็เข้าใจว่านี่แหละคือมรรคมีองค์8เห็นไหมถ้านั่งหลับตานี่คือสัมมาสมาธิเข้าใจอย่างนั้นคือความสมบูรณ์ถึงพร้อมแห่งพละเนี่ยแต่ละลำดับชั้นก็สมบูรณ์ไป
ที่แตกต่างกันความเข้าใจของแต่ละคนมันก็เข้าใจกันไปตามเรื่องตำราวนี่ถ้าเป็นป .1 ป .2 อนุบาลก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งมัธยมก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งประสบการณ์ก็แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือโปรแกรมของมรรคเนี่ยมีอยู่แล้วในใจของพวกเราทุกคนก็คือระบบตัดกระแสทุกข์นั่นเองนะถ้าเล่นโปรแกรมมรรคนี้ได้ทุกข์ก็ลดหวบหาบเลยผัสสะเวทนาก็อุเบกขาเฉยอยู่ความโกรธก็แทบจะไม่ขึ้นก็ลงแป๊บขึ้นเร็วลงเร็วที่ลงเร็วเพราะสติสมาธิปัญญาเข้าควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ได้ตัวโกรธก็ลงจริงๆคำว่าตัวโกรธเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของแทบทุกตัวนะเพราะไอ้ตัวนี้คือตัวทับหน้าของมันเลยในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่มีตัวเดียวจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเนี่ยนะยังมีตัวอื่นอีกหลายตัวแต่พละถ้าหากว่าตีทับหน้าตัวนี้แตกได้ทับหลังอื่นๆตัวอื่นๆก็คงไม่ยากก็ไล่ชั้นไปตามลำดับนะไล่ชั้นไปเพราะฉะนั้นในชั้นนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธเราก็เอามันเป็นตัวแทนของจิตตัวอื่นๆเหมือนกันในฝ่ายธรรมะสายเกิดในฝ่ายพยามารนะธรรมะสายเกิดจิตชั้นตัวเนี่ยผู้บรรยายใช้คำว่าจิตชั้นตัวแยกให้ผู้ฟังเห็นภาพว่าโอ้ไอ้นี่มันจิตชั้นตัวโลภะตัวโทสะตัวโมหะให้เกียรติให้ค่ามันด้วยแต่คำว่าตัวนะจิตชั้นตนอันได้แก่สติสมาธิปัญญาให้เกียรติให้ค่าท่านด้วยคำว่าตนความดีที่สมบูรณ์ถึงพร้อมเรียกว่าตนนะตนเพราะนั้นแยกแยะเห็นภาพระหว่างคำว่าตัวและคำว่าตนเวลาบรรยายถ้าใช้คำว่าเราก็แสดงว่าเหมารวมเหมายกเข่งแต่พอแยกประเภทแล้วหนึ่งเราก็มีหนึ่งตัวหนึ่งตนอยู่ด้วยกันในเข่งเดียวกันในเข่งเดียวกันก็คือในใจเดียวกันแยกจิตสำนึกดีสำนึกชั่วนะจิตสำนึกบุญสำนึกบาปนะสำนึกบุญก็ชั้นตนสำนึกบาปก็ชั้นตัวก็จะพาให้เพิ่มพืชเชื้อของการเกิดแก่เจ็บตายเพิ่มโลภะโทสะโมหะให้มีความเข้มข้นปริมาณมากขึ้นตามลำดับเพราะมันต้องใช้ข้อมูลจิตเหล่านี้เป็นตัวขับเคลื่อนให้สัตว์นั้นเคลื่อนไปในวัฏสงสารคือไปเกิดไปตายไปในที่ต่างๆมันต้องมีแรงขับด้วยจิตที่มีตัวประกอบด้วยนี่คือจิตชั้นตัวส่วนจิตชั้นตนนั้นเขาก็มีหน้าที่ในการสลายข้อมูลชั้นตัวคือเขาเพิ่มกำลังชั้นตนมากขึ้นก็ชะลอการเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารแล้วก็อัปเกรดจิตวิญญาณถ้ามีปริมาณข้อมูลจิตชั้นตนมากๆก็ปรับระดับของใจขึ้นไปแตะคลื่นเข้าคลื่นพ้นคลื่นของวัฏสงสารเข้าคลื่นของนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นจิตชั้นตัวเข้าคลื่นเดียวกันคลื่นนรกคลื่นเปรตคลื่นอสุรกายคลื่นทุกข์คลื่นวิบากคลื่นกรรมต่างๆที่เราฉลาดพวกเรามาฟังธรรมะเนี่ยพวกเราฉลาดเลยก็จะหนีคลื่นที่มันหยาบไงนั่งรถไปบนท้องถนนนึกถึงบุญนึกถึงคลื่นของสัพพัญญูนึกถึงคลื่นสวรรค์ของคลื่นของพรหมคลื่นของโลกุตระบางทีก็ภาวนามนไปด้วยภาวนามนของชั้นไหนแล้วก็ไปถึงคลื่นชั้นนั้นภาวนามนพรหมวตาพรหมวติก็ไปถึงพรหมวตาพรหมวติก็ไปถึงคลื่นชั้นพรหมเราก็นึกน้อมระลึกถึงชั้นพรหมช่วยดลจิตดลใจดลบันดาลให้เราพบแต่คนดีๆมาหนุนนำเรื่องดีๆมาหนุนนำอย่าเจอเรื่องร้ายๆให้เบี่ยงไปปัดไปอย่ามาเจอเนี่ยเรานึกถึงคลื่นไหนคลื่นชั้นนั้นก็เชื่อมสัญญาณเชื่อมโยงสัญญาณเราภาวนามนโลกุตระ
นะจิตเราก็ขึ้นไปถึงชั้นโลกุตระเชื่อมสัญญาณกับโลกุตระนะโลกุตระก็ให้ค่าให้เกียรติเราให้ค่าให้เกียรติท่านท่านก็ให้ค่าให้เกียรติเราเวลามีเหตุร้ายๆท่านก็เบี่ยงไปเข้าสติหลบไปทางขวาทางซ้ายมีอุบัติเหตุเพศภัยท่านมองเห็นท่านอยู่ข้างบนท่านมองเห็นข้างหน้าท่านก็เข้าสติให้เราเลี้ยวขวาโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวถ้าเลี้ยวซ้ายตายพอดี พอดีเลี้ยวขวาใช่ไหมเลี้ยวซ้ายตายพอดีเลยโอ้เนี่ยขึ้นนิพพานขึ้นสัพพัญญูเบื้องบนก็โฉบไปนะเฉียดไปนิดหนึ่งเราก็ขับไปกำลังวุ่นวายเลยฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดนะฉุนเฉียวเกลี้ยวกราดดีแล้วมึงกำลังเข้าคลื่นของนรกพอดีเลยนะไปข้างหน้าไม่ต้องหลบนะเข้าไปอัดเต็มตายคาที่นะคลื่นจะเอาคลื่นไหนนะแต่ที่แน่ๆตอนนี้คลื่น 104.5 นี่สุดยอดที่สุดนะสุดยอดนะใครฟังวันนี้สุดยอดเพราะนั้นเราต้องอยู่ที่การปรับใจของเราจะเข้าคลื่นนรกก็สะสมนิสัยหยาบๆมาเยอะๆนะจะได้เจอพวกที่มาทวงถามไอ้พวกมาหนุนนำไม่ต้องเจอนะเจอแต่พวกที่ทวงถามเดี๋ยวมาทวงหนี้เดี๋ยวค่ารถค่าโน่นค่านี่ไอ้พวกทวงถามมาตลอดยิ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะเข้าคลื่นยกหูโทรศัพท์มาแล้วรับสายหน่อยโอ้โหรัวเป็นชุดเลยไอ้ยาไอ้นี่มาทวงหนี้เนี่ยว่ากูโดนอีกแล้วเนี่ยเข้าคลื่นพอจะเข้าคลื่นโชคคลื่นลาภวาสนาซะหน่อยหวยจะออกเฉียดไปเฉียดมานะคลื่นบุญไม่เข้าเลยเพราะนั้นอยู่ที่การปรับใจของเราเองว่าจะปรับให้เป็นตัวหรือเป็นตนเริ่มโดยพื้นฐานปรับที่ใจของเราก่อนเพราะใจเรามีลักษณะเป็นทั้งเครื่องรับและเป็นทั้งเครื่องส่งพอเราปรับเครื่องรับของเราและเครื่องส่งของเราให้มาตรฐานใช่ไหมโอ้โหสัญญาณมันชัดแจ๋วเลย 104.5 นะพระอาจารย์ตั้งเสาใหม่สัญญาณนี่ชัดแจ๋วเลยโอ้โหไปได้ไกลเราตั้งของเราก่อนในเครื่องรับของผู้ฟังถ้ารับได้ก็โอเคไปเพราะนั้นเราปรับใจของเราโดยสภาวะเรารู้ว่าข้อมูลใจเรามีข้อมูลทุกข้อมูลชั้นตัวเราก็พยายามเบรกข้อมูลชั้นตัวก็ส่งเสริมข้อมูลชั้นตนโดยพื้นฐานก็สวดมนต์ภาวนานะฟังธรรมะกำหนดถ้าเราจะเอาคลื่นที่ละเอียดมากขึ้นนะเป็นคลื่นของอริยจิตเราก็กำหนดควบคุมระบบแสดงออกแล้วก็ภาวนามนโลกุตระระหว่างที่เราเดินไปบนพื้นโลกเนี่ยอันตรายมันมีรอบด้านเลยเราจะไปรู้เราจะไปเจออะไรข้างหน้านะอันตรายรอบด้านเลยมันน่าหวาดหวั่นไปหมดเลยตอนนี้นะ อันตรายอยู่รอบด้านแล้วก็ภาวนาขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเถอะนะขอให้เจอคนที่มาหนุนนำนะนี่นะภาวนาปรับใจเราโดยพื้นฐานก็ปรับใจเราให้เป็นคลื่นที่เป็นกุศลนะเป็นคลื่นกุศลก็จะเข้าไปแตะระดับคลื่นของเอามนุษย์ที่มีคุณธรรมหน่อยเอาสวรรค์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งชั้นพรหมชั้นนิพพานนะชั้นล่างนี่ไม่ต้องห่วงนะเราสัมผัสทุกวันเลยทุกวันพวกนรกพวกเปรตพวกอสุรกายพวกสัตว์เดรัจฉานสัมผัสทุกวันเลยคลื่นเหล่านี้แต่เราจะอัปเกรดใจจิตวิญญาณเราให้ปรับขึ้นไปสู่ระดับของคลื่นที่มีความละเอียดปานนีตมากขึ้นแล้วเราก็อยู่ข้างบนเนี่ยบ่อยๆมากๆเนืองๆจนเป็นนิสัยนะอย่างไรก็ต้องบ่อยๆมากๆเนืองๆจนเป็นนิสัยนะจะยืนเดินนั่งนอนทำธุรกิจหน้าที่การงานสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องปรับใจอยู่ตลอดเวลาให้อยู่ในระดับที่มาตรฐานเกินกว่าอบายภูมิเป็นใช้ได้นะถ้าเราไม่ปรับตอนนี้ความเคยชินเนี่ยวินาทีมรณวิถีจิตสุดท้ายเนี่ยยากมากสุ่มเสี่ยงมากที่เวลาเราตายเนี่ยจิตมันจะตกภูมิไปอยู่ในชั้นที่เราไม่ปรารถนา ไม่พึงปรารถนา
เพราะนั้นต้องฝึกทุกวันเลยนะเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการที่เราจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะในระหว่างนี้เรามีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์เราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดก็คือในก็มาแล้วโอ้โหกายมนุษย์คือสุดยอดแห่งแก้วสารพัดนึกเราต้องเร่งเพียรในการสะสมกำลังจิตที่มีองค์ประกอบนะองค์ประกอบตนประกอบส่วนจิตที่มีตัวประกอบใช้ให้มันน้อยที่สุดอย่าใช้บ่อยอย่าไปสร้างความคุ้นเคยชินกับมันมากนักเพราะโอกาสในการอัปเกรดจิตวิญญาณของเราในสมัยที่เป็นมนุษย์ตอนนี้มีมาถึงแล้วมาจ่อหน้าประตูบ้านแล้วนะมาถึงแล้วเนี่ยนะมาถึงแล้วแนวความคิดเปลี่ยนจริตริดรอนกรรมตามคำสอนนี่มาถึงแล้วแนวความคิดเปลี่ยนจริตริดรอนกรรมตามคำสอนอัปเกรดใจของตนเองด้วยตนเองตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใครมาอัพให้เราไม่ได้นะโทรศัพท์ของเราก็ต้องเล่นของเราเป็นเราก็ต้องอัพของเราอัปเกรดใจของเราเองเราก็ต้องอัปเกรดโดยพื้นฐานตอนนี้เราอยู่ในระดับของมนุษย์ปุถุชนคนมีกิเลสธรรมดาแต่ความสามารถของกายมนุษย์พิเศษมากกว่าสามารถเพิ่มปริมาณข้อมูลจิตที่อัปเกรดจิตวิญญาณของตนเองขึ้นไประดับของสวรรค์ระดับของชั้นพรหมนะระดับของพระอริยะแต่ในทางตรงกันข้ามก็สามารถตกเกรดตกชั้นใช่ไหมมีไหมสอบตกมีตกเกรดตกชั้นมีไหมจากคนรวยนี่หล่นไปเป็นคนจนเคยเห็นไหมมีคนจนขึ้นไปเป็นคนรวยมีไหมมีมนุษย์อยู่เนี่ยตกไปเป็นเดรัจฉานมีไหมมันมีนะเนี่ยมีตกไปเป็นเปรตมีไหมหลังจากแตกกายทำลายขันธ์เนี่ยมีแล้วเพื่อเป็นหลักประกันที่มั่นคงเราไม่ประมาทเรื่องอะไรถ้าเกิดถึงตามองไม่เห็นถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพื่อความไม่ประมาทเราก็ต้องเตรียมกระสุนไว้ก่อนใช่ไหมก็คือจิตที่มีตนประกอบเก็บตุนไว้ให้มากที่สุดนะอย่าไปตุนข้าวตุนของตุนเหมือนตอนโควิดใช่ไหมเนี่ยตุนไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็เก็บปริมาณข้อมูลจิตที่มีองค์ประกอบตนประกอบเนี่ยเราก็ต้องสร้างสรรค์แล้วทีนี้จะสร้างอย่างไรก็สร้างในชีวิตประจำวันในแต่ละวันเก็บเริ่มต้นโดยตื่นนอนมาแต่เช้าจะออกนอกบ้านระลึกถึงการควบคุมการแสดงออกให้ดีเป็นมาตรฐานนี่ให้ดีเป็นมาตรฐานเก็บสแปร์วางบรรทัดฐานของใจไว้เหมือนแมลงมุมชักใยในตอนเช้า เดินเข้าไปในสวนใยแมงมุมติดหน้าติดตาแสดงว่ามันชักใยไว้ก่อนตั้งเมื่อคืนนะเราก็เช่นเดียวกันเราก็วางเครือข่ายของใจไว้ให้เรียบร้อยใจหนอใจใจเจ้าจงเดินอยู่ตามทิศทางเส้นทางนี้หนาไม่โกรธนิ่งในไม่โต้ตอบนะจ๊ะเนี่ยคุยกับตัวเองนะคุยในใจนะไม่ต้องคุยออกเสียงคุยกันในใจเลยใจหนอใจนี้ขอวางบรรทัดฐานของใจไว้หน่อยนะเมื่อวานนี้ฉุนเฉียวเกลี้ยวกล่อมขาดความเมตตาหลุดไปหลายทีแล้วหลุดไปหลายคำวันนี้เอาใหม่นะไอ้หลุดแล้วหลุดเลยผ่านแล้วผ่านเลยไม่ต้องไปตามหามันก็บอกกับใจคุยกับใจคุยกับตนเองนะบอกว่าใจวันนี้เนี่ยเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตนะข้อสอบข้อลองนะเป็นข้อสอบหมดเลยไม่ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเรื่องราวเป็นผลประโยชน์ข้าพเจ้าจุดนายนางสอนายนางสาวอะไรก็แล้วแต่จะบอกกับตัวเองสอนตนเองนะไม่มีใครมาสอนเราได้หรอกเราสอนตัวเราเองบอกกับตัวเองจะนิ่งในไม่โต้ตอบเลยนะทำให้ได้นะแล้วก็กรองไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาโยนิโสมนสิการ
กลองเนี้ยได้ไหมเนี่ยง่ายๆเนี่ย3 คำนิ่งในไม่โต้ตอบนะใครจะบ้าก็บ้าไปเลยบ้าดีบ้าได้ดีก็บ้าดีกว่าบ้าแล้วไม่ได้ดีนะบ้าธรรมะอย่างเงี้ยนิ่งในไม่โต้ตอบก็บอกโอ้ยทำไมเป็นคนไม่สู้คนทำไมไม่มีศักดิ์ศรีเลยกระทบกระทั่งเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์ทำไมไม่โต้ตอบเขาสักคำหนึ่งโอ้กำลังสู้กันอยู่ในภายในเนี่ยระหว่างจิตชั้นตัวกับจิตชั้นตนเพราะนั้นก็ต้องยอมเสียผลประโยชน์นอกเพื่อที่จะได้ผลบารมีในภายในต้องแลกแล้วเสียผลประโยชน์นอกเป็นไงเสียเงินนะสิเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียเงินแล้วเป็นไงก็เจ็บอกเจ็บใจแล้วเป็นยังไงต่อก็แสดงความโกรธแล้วเป็นยังไงต่อไม่สวยเลยจบไม่สวยใช่ไหมเพราะนั้นเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์มันต้องเสียอยู่แล้วเพราะมันเป็นวิบากเก่ามันต้องเสียอยู่แล้วเสียก็เสียที่ยอมเสียแต่ขอนิ่งในไม่โต้ตอบได้ไหมพลิกสถานการณ์จากที่มันดูแล้วเลวร้ายกลายเป็นอริยะเลยเป็นยังไงเพราะว่าอริยจิตเนี่ยไม่ได้ของฟรีต้องแลกเสียผลประโยชน์โลกเพื่อที่จะได้ผลบารมีเอาไหมเอาหรือไม่เอานะเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเพื่อที่ต้องการจะได้ผลบารมีโอ้โหผลบารมีนี่ไม่ใช่ของจะหากันได้ง่ายๆนะต้องขอบคุณเลยนะไอ้คนที่มาโกงเรามาเอาของเรามากระทบกระทั่งมาด่าเรามาว่าเรายกมือไหว้ขอบคุณโอ้ยนโมทนาสาธุพรุ่งนี้มาอีกนะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยเป็นข้อสอบให้ข้าเจ้านะเราจะได้รู้ว่าข้างในเราเนี่ยมีนรกอยู่กี่ส่วนมีโทสะอยู่กี่ส่วนมีเปรตอยู่กี่ส่วนมีสัตว์เดรัจฉานอยู่กี่ตัวเราจะได้รู้สักทีว่าในใจเราเนี่ยมันสมควรแล้วนะที่ต้องโดนกระทบแบบนี้พอกระทบกระทั่งกระทบกระเทือนเพื่อนต่อความรู้สึกดูซิว่าตัวในมันขึ้นไหมโอ้เห็นเลยว่าตัวในมันขึ้นแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเมื่อไหร่แล้วนิ่งในเฉยๆได้โอ้โหอนุโมทนาสาธุอริยจิตถามหาเลยนี่แหละคืออริยจิตนะจ๊ะไม่ใช่นรกจิตเปรตจิตอสุรกายจิตสัตว์เดรัจฉานจิตนะนิ่งในไม่โต้ตอบได้เนี่ยโอ้โหพละโตเร็วเลยนี่ศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาขึ้นเลยนี่แหละคือการฝึกในชีวิตประจำวันไม่ต้องนั่งหลับตานะเปิดตาเลยเปิดโลกกทัดเลยเพราะนั้นฝึกในแต่ละวันเนี่ยมันก็เหมือนคนนั่งขายของอะนะบางทีลูกค้ายังไม่ได้มาหรอกเราก็นั่งเฝ้าไปก่อนดูโยนิโสมนสิการดูท่าทีก่อนเดี๋ยวนานๆลูกค้ามาทีลูกค้ามันไม่ได้มาทั้งวันใช่ไหมใช่แหละการกระทบสัมผัสบางทีมันก็ไม่ได้มาทั้งวันเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆใช่ไหมเราต้องเตรียมพร้อมแล้วเอาละนะนิ่งในไม่โต้ตอบข้อสอบจะมาหรือยังมาทางตาหรือเปล่ามาทางหูหรือเปล่ามาทางจมูกมาทางลิ้นมาทางกายมาทางใจทางเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่าแวบขึ้นมาเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วนี่นะสติเท่าทันควบคุมระบบแสดงออกได้นิ่งในไม่โต้ตอบเห็นไหมเป็นผลงานของตนศรัทธาตนความเพียร ตนสติตนสมาธิและตนปัญญาอันนี้คือการฝึกพละในภายในเนี่ยขณะกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆ ถ้าพละระดับนี้โตเร็วเนี่ยก็คือเพิ่มปริมาณของแสงสว่างจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธก็จะไม่ได้ใช้งานแล้วมันไม่ได้ออกแรงเลยก็มันแทนที่เสียผลประโยชน์โลกมันจะต้องโกรธใช่ไหมถ้าโกรธก็แสดงว่าจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธได้ทำงานใช่ไหมได้ออกแรงใช่ไหมได้ฝึกกำลังใช่ไหมแต่พอเสียผลประโยชน์โลกผัสสะเวทนาดันนิ่งในไม่โต้ตอบ
เมื่อนิ่งในไม่โต้ตอบก็เป็นหน้าที่ของศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาใช่ไหมพละใช่ไหมเมื่อพละทำงานโทสะจิตก็ไม่ได้ทำงานนะสิเมื่อโทสะจิตไม่ได้ทำงานก็หงอยนะสิไม่มีงานทำก่อนหน้านี่เสียผลประโยชน์โลกเป็นไงขึ้นสู่วิถีจิตแล้วความโกรธขึ้นพรวดพลาดเลยใช่ไหมนี่แหละทำให้เขามีกำลังใช่ไหมเที่ยวนี้ขึ้นไม่ได้ยังไงดีเสียผลประโยชน์โลกแล้วจิตโกรธไม่ขึ้นดันมีสติสมาธิปัญญามาควบคุมสถานการณ์ของใจไว้ก่อนเอายังไงดีพละก็โตขึ้นตามลำดับจิตที่มีตัวประกอบด้วยความโกรธก็ไม่ได้ออกแรงก็เหมือนก็ไม่ได้กินข้าวนั่นมันก็เริ่มหมดแรงหมดศักยภาพลงตามลำดับทีละหน่อยมันส่งผลให้กระบวนการของจิตที่มีตัวประกอบเนี่ยกระเทือนไปทั้งระบบเลยใช่ไหมนิวรณ์ห้าก็หมดแรงไปด้วยโลภะก็หมดแรงไปด้วยโทสะโมหะก็หมดแรงไปด้วยทีนี้นานไปเป็นยังไงสมุจเฉทพละก็โตขึ้นตามลำดับเมื่อพละโตขึ้นตามลำดับอะไรจะเกิดขึ้นนะอะไรจะเกิดขึ้นฌานเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นญาณเกิดขึ้นอย่างนี้เราจะเป็นอริยบุคคลได้กันไหมเนี่ยเป็นได้กันทุกคนที่มีกายมนุษย์มีสิทธินั้นท่านได้สิทธินั้นเพราะโปรแกรมของมรรคมีอยู่แล้วในใจมีอยู่แล้วจริงๆไม่เชื่อ ก็เราจะไปเชื่อได้ไงเพราะเราเผลอใช้ตลอดเวลาด้วยจิตที่มีตัวโกรธตัวโลภตัวหลงใช่ไหมเราใช้ตัวนี้บ่อยจนเคยชินเราไม่ได้ใช้โปรแกรมของมรรคเราเสียโอกาสเพราะอะไรเพราะกายมนุษย์มีระยะเวลาจำกัดนะโทรศัพท์ยังมีวันเสื่อม คุณต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็คือเครื่องเก่าตายเราก็ต้องเปลี่ยนกายใหม่ก็คือกายเก่าตายแล้วคุณเชื่อหรือว่าคุณจะได้เกิดมามีกายมนุษย์อีก เราเชื่อหรือว่าเราจะได้มีเครื่องโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่สวยหรูมากกว่าเดิมอีกถึงวันนั้นเราอาจจะไม่มีตังค์ซื้อก็ได้นะเราคิดว่าเราจะได้กายใหม่ที่เป็นกายมนุษย์ที่สวยหรูกว่านี้ก็ไม่แน่นะกรรมที่เรามีอยู่ในใจของเราเนี่ยมันอาจจะส่งเราไปเกิดอยู่แถวแอฟริกา หรือในประเทศที่มีความแรงแค้นกันดารนะเพราะกรรมเก่าดั้งเดิมที่เราสะสมมาอยู่มันรอเช็คเบนอยู่นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติธรรมในระดับชั้นนี้เนี่ยสะเดาะเคราะห์ล้างกรรมทำบารมีหนีอบายนะสะเดาะเคราะห์ล้างกรรมทำบารมีหนีอบายนะอบายนี่ไม่ใช่ว่าจะมองว่าเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานการที่เราต้องเวียนตายเวียนเกิดไปเกิดในภพภูมิที่มันแรงแค้นลำบากไม่มีพระพุทธศาสนาอันนั้นก็คือพี่ของน้องๆอบายเหมือนกันนะเป็นน้องๆอบายเหมือนกันเพราะนั้นการเกิดในมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ถึงพร้อมที่มีองค์ประกอบครบมูลพร้อมมูลเนี่ยอย่างที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยอนุโมทนาสาธุบุญเป็นเครื่องจัดสรรกรรมที่เป็นกุศลเป็นเครื่องจัดสรรให้เราจริงๆเพราะนั้นจึงโอกาสที่ดีๆอย่างนี้นะการที่เราจะได้สะสมในข้อมูลที่มีกำลังของพละมากขึ้นเนี่ยเราต้องเร่งทำความเพียรแล้วเราต้องเร่งทำความเพียรเมื่อโอกาสมาถึงให้คว้าไว้เสียนี่เหมือนช่วงก่อนเนี่ยคนเขาค้าขายกันในยุคหนึ่งที่ดินขายดีมากเลยราคาดียุคนาชาติใช่ไหมโอกาสมาแล้วก็ต้องรีบทำความสมบูรณ์ถึงพร้อมจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันคงจะขึ้นไปกว่านี้อีกราคาดีกว่านี้อีกหมดยุคไปตอนนี้ราคาร่วงตบหลังจากนั้นขายไม่ได้ โอกาสของการเกิดเป็นมนุษย์ที่มีกายมนุษย์เราไม่รู้ว่าเบื้องหน้ากรรมที่อยู่เบื้องหลังในใจเรามันจะจัดสรรส่วนไหนไปอีกเพื่อความไม่ประมาทเพื่อความไม่ประมาทเราก็เห็นขอนไม้ลอยมาก็หยิบฉวยไปก่อนเราก็นึกว่าขอนไม้ที่ไหนได้
กลายเป็นก้อนอย่างอื่นลอยมา มันก็ไม่มีสาระที่จะหยิบฉวยอะไรได้ เพราะฉะนั้นคนอยู่ในเมืองมนุษย์นี่จะว่าปลอดภัยเสียทีเดียวก็ยังไม่ปลอดภัยเสียทีเดียวมีแต่ว่าโอกาสที่จะสะสมข้อมูลของจิตที่เป็นกำลังเราไม่ควรจะปล่อยโอกาสนี้พลาดหลุดมือไปคลื่นของวิบากแต่ละชั้นภูมิเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในใจเราตลอดเวลานี่เรายังมีส่วนที่ดีๆอยู่ในใจก็สามารถที่จะเบี่ยงปัดป้องแล้วก็ประคองตนเองนะเหมือนลมพายุที่มาแต่ละครั้งเนี่ยแต่ผิวธรรมดาเราก็ยังเข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราก็สู้กับมันได้นะฝนตกหนักๆน้ำก็ท่วมแค่ไม่ถึงเข่านะเราก็สู้กับเขาได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เตรียมการอะไรแต่เที่ยวนี้มาสิอันนี้เกินเข่าขึ้นถึงเอวถึงคอเลยโอ้ไม่ทันตั้งหลักนะไม่ทันตั้งตัวบางทีมันก็ไม่ใช่มาเล็กๆเหมือนแต่เดิมที่เคยมาใช่ไหมแต่เที่ยวนี้มาใหญ่เลยก็เหมือนกันในใจของเรานี่มีข้อมูลอยู่ที่เราสะสมไว้เราจะควบคุมข้อมูลเหล่านี้ได้เมื่อมีกำลังจิตนะที่มีตนประกอบเป็นกำลังถ้าใจของเรามีข้อมูลจิตในชั้นตัวในปริมาณมากเราแทบจะไม่มีเกราะคุ้มครองไม่มีเสื้อเกราะนะเวลามันส่งผลเราก็รับเต็มแต่ถ้าเรามีชั่วโมงธรรมเนี่ยมีข้อมูลจิตที่มีตนประกอบในปริมาณที่มีกำลังก็สามารถจะเบี่ยงได้ปัดได้แล้วก็กำลังส่งภายในที่มีจิตความเข้มข้นแล้วก็สามารถจะสื่อชั้นภูมิที่ละเอียดนะชั้นสูงที่เขาควบคุมนะวงจรกลไกของโลกสมมุติก็ยังพอที่จะอาศัยนะเขาเรียกว่าอะไรนะโหนกระแสนะโหนกระแสแต่นี่กระแสที่โหนอยู่มันเป็นกระแสกรรมโหนยังไงก็ตายอยู่ดีให้โหนกระแสธรรมนะกระแสของสวรรค์ของพรหมของพระอริยะเนี่ยต้องเข้าคลื่นเขาจะโหนกระแสก็ต้องเข้าคลื่นนี่จะเข้าคลื่นก็ต้องจัดสรรภายในของตนเราให้บาลานซ์ให้จูนกับเครื่องที่เราจะไปเชื่อมโยงให้ได้เพราะนั้นเราก็ต้องปรับเราจะเชื่อมโยงกับคลื่นของอริยะเราก็ต้องมีใจที่เป็นกุศลมีชั่วโมงธรรมมีข้อวัดปฏิบัติที่อยู่ในกรอบเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในเส้นทางเดียวกันมันก็เข้าคลื่นไม่ได้เนี่ยทุกวันนี้ผู้บรรยายก็ปรารภกับตนเองตลอดเวลาว่าเวลามันเหลือเท่าไหร่ขณะนี้ผลิตกำลังจิตที่มีตนประกอบได้ในปริมาณมากน้อยเพียงใดเท่าไหร่เราสะสมได้ขนาดไหนวันนี้เรามีข้อสอบอะไรบ้างเราได้ควบคุมระบบแสดงออกได้เท่าทันหรือไม่วาจาเราล่วงหล่นไปเท่าไหร่กำลังของอกุศลโผล่มาเท่าไหร่บางวันจะโผล่มากโผล่น้อยเราก็ต้องพิจารณาดูตรวจสอบดูปริมาณความเข้มข้นในใจที่จะสะสมด้วยการเพิ่มเติมให้ได้มีปริมาณมากที่สุดเพราะนั้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวันมันมี2ธุระโลกเราก็ต้องดำเนินไปภายนอกสัมมาอาชีพต่างๆหน้าที่การงานค้าขายดีลเรื่องเงินเรื่องทองแต่ในภายในเราก็ไม่ได้ปล่อยให้ผ่านไปเราก็กำหนดหมายกำหนดหมายเพื่อที่จะเก็บคะแนนเก็บข้อมูลของจิตเพื่อที่จะได้ในปริมาณที่สมประโยชน์กับร่างกายมนุษย์เพราะเขาผลิตได้ตลอดเวลาถ้าเรากำหนดหมายก็เข้าระบบเลย
แต่ถ้าเราไม่กำหนดหมายจิตมันก็จะตกชั้นลงมาอยู่ในอีกระดับชั้นหนึ่งคือชั้นของวัฏฏะถ้าเรากำหนดหมายได้ก็เท่ากับเราก็เข้าไปในระบบเนี่ยพอเข้าระบบในภายในเขาก็ทำหน้าที่เนี่ยพละห้าเขามีกำลังเขาแรงขับเขามีอยู่ก่อนแล้วและผู้เชื้อเดิมมีอยู่เนี่ยเขาก็ควบคุมระบบแสดงออกก็ผลิตกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของมรรคขึ้นมาศรัทธาความเพียรสติสมาธิก็มีกำลังมากขึ้นตามลำดับแล้วก็เก็บเกี่ยวทุกวันในแต่ละวันก็เก็บเกี่ยวข้อสอบมันก็มาทุกวันนะข้อสอบข้อรองก็คือวิบากเก่าๆมันก็มาทุกวันนะถ้าเราไม่ต่อเชื้อมันก็สลายไปค่อยลดปริมาณลงตามลำดับเพราะเราไม่รู้ว่าในอดีตเราไปสร้างร่องรอยไว้นะสร้างวีรกรรมสร้างร่องรอยไว้ที่ไหนบ้างจิตเขาเก็บข้อมูลหมดพอเก็บข้อมูลเขาก็มากลั่นนี่เวลาที่เราขับเคลื่อนกำลังของมรรคกำหนดควบคุมการแสดงออกนะวิบากจิตต่างๆมันก็ชะลอตัวเพราะจิตมันเกิดคนละขณะถ้าเป็นกุศลก็กุศลตลอดสายระหว่างนั้นอกุศลก็รอคิวอยู่ถ้ากุศลมีกำลังเข้มข้นมากขึ้นตามลำดับนะอกุศลมันรอคิวไม่ทันมันก็สลายไปนะบารมีแล้วก็ขึ้นชั้นก็ความห่างชั้นระหว่างวิบากสองส่วนที่จะต้องส่งผลมันก็ห่างไกลกันออกไปตามลำดับแต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลกุศลเลยแล้วก็เข้าไปใกล้อกุศลเข้าไปใกล้นะมันพร้อมส่งผลเมื่อไหร่มันก็ลงสู่ส่วนแสดงข้อมูลกายข้อมูลจิตนะครับดลให้เราไปเจอเหตุต่างๆกรรมมนุษย์หยุดไม่ได้นะไปตามกฎต้องรันทดชดใช้ไปไม่อาจหนีครับมีอำนาจการอยู่เนื้อตัวเพราะเขาเห็นแสงสว่างเวลามันเจอแสงสว่างมันหายไปเองหายหัวไปเลย หยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคคงธรรมสร้างสมบารมี
ตกต่ำสภาวะธรรมสองนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริงพร้อมวิหารสี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานทุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นาวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทก็ต้องมาฝึกพละกันต่อเดินหน้านะไม่มีถอยหลังฝึกพละอย่างเดียวนะเป้าหมายของใจเราก็ฝึกกันมาพอสมควรนะมีประสบการณ์เรื่องการปฏิบัติกันก็มากช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยดีมากที่สุดเอากายเอาใจมาจดจ่อในการนะฝึกพละสติสมาธิปัญญาพละศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาพละพอเราจะเคลื่อนภูมิไปในวัฏฏะสงสารวัดกำลังตรงพละในชั้นไหนบ้างพละในชั้นของการที่จะอยู่เหนือไม่ใช่อยู่ภายใต้เราก็ต้องเพิ่มกันในแต่ละวันเราต้องทำภารกิจหน้าที่ต่างๆมากมายเราจะคุ้นเคยมากในวิธีการดั้งเดิมคือการฝึกพละเหมือนกันแต่เป็นวิธีการดั้งเดิมผู้บรรยายใช้คำว่าวิธีการตั้งรับโดยเฉพาะความคุ้นเคยในชั้นที่เป็นสมถะพละระดับนี้ไม่ต้องอธิบายมากได้ในระดับหนึ่งแล้วก็คุ้นเคยมากแต่ไม่ได้มีเฉพาะแค่นั้นไม่ได้มีเฉพาะแค่นั้นแต่ที่เราคุ้นเคยนะส่วนมากเขาก็จะบอกเป็นอุบายเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่คนก็เข้าใจว่าต้องมีเวลาหรือบางทีก็จะบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาปฏิบัติ
พอไหนจะต้องทำธุระโลกหน้าที่การงานครอบครัวสามีภรรยาลูกพ่อแม่โอ้งานเยอะไม่มีเวลาในการปฏิบัติก็จะบอกถ้าฝึกพละแบบนั้นนะไม่มีเวลาส่วนมากก็จะเป็นไปในเรื่องของสมถะต้องมีสถานที่ที่เงียบสงบมีป่าไม้ก็จะได้ความสงบความนิ่งเขาจะมองไปอย่างนั้นต้องปลีกตนเองว่างเว้นสารพัดไม่มีเวลาเอาแบบนี้เราไม่มีเวลาไปแบบนั้นเราไม่เข้าป่าไม้แต่เราจะเข้าป่านิสัยเมื่อจะต้องคลุกคลีปะปนกับป่านิสัยแล้วเราจะต้องปฏิบัติธรรมเอาป่านิสัยก็ป่านิสัยพอเราปราลบความเพียรแล้วเราจะปฏิบัติธรรมแล้วเราจะปลีกตนเองไปในป่าไม้ที่สงบเราไปไม่ได้ เราไม่มีเวลาแต่เรามีเวลาอยู่กับป่านิสัยเราก็จะปฏิบัติธรรมเราจะเอานิสัยไม่ใช่หรือเราจะต้องทำนิสัยเพราะฉะนั้นป่านิสัยน่าจะถูกจริตกับเรา ป่านิสัยน่าจะไปกับเราได้เราจะเข้าป่าแล้วแต่เราจะเข้าป่านิสัยคลุกคลีปะปนอนุมัติตนเขาเรียกว่าปะปนสัตว์อนุมัติตนเข้าไปในป่านิสัยกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเฟื่อนต่อความรู้สึกเสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์มาป่านิสัยดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เราอยู่ในป่านิสัยได้แล้วเราปฏิบัติสมถะเราไปเล่นฌานอยู่ในป่าไม้สบายแต่ที่เคยอยู่ในป่าไม้ไปเล่นฌานแล้วมาเจอป่านิสัยเราชักจะแยงเหมือนกัน เพราะในป่าไม้ไม่มีแบบนี้พอมาเจอป่านิสัยก็คือเจอมนุษย์นี่เองเพราะฉะนั้นธรรมะปฏิบัติดีที่สุดเลยตรงที่มีมนุษย์นี่แหละที่มีป่านิสัยที่มีนิสัยโอ้โหอันหลากหลายทิ่มแทงฉกชิงวิ่งราวผลประโยชน์ป่านิสัยเผลอไม่ได้ ต้องใช้ความเท่าทันมันสูงไม่งั้นโดนมันหลอกกินเสียเงินเสียทองเสียฟอร์มเสียความรู้สึกต้นไม้ป่าไม้ไม่หวานล้อมเราด้วยถ้อยคำพูดอันหวานหูอันไพเราะเพราะพิงกระเป๋าหลุดแต่ป่านิสัยนี่มันหวานถ้าจะเราลิงหลับเลยก็คิดดูเราจะไปไหวจะไปสู้ได้ยังไงไม่เท่าทันหรอกก็ลิงยังหลับเลยลิงมันไม่ปกติไม่หลับมันหวานล้อมซะลิงหลับพอลิงอย่างเราหลับแล้วก็เสียตังค์นะเต้ โดนหลอกดีโดนหลอกขอบคุณมันเสียทำให้เราหายโง่ ให้เราฉลาดขึ้นเยอะเราจะต้องเจอป่านิสัยนี่เองเพราะนั้นก็ต้องอยู่ในป่านิสัยนี่แหละเข้าไปอยู่ในป่าไม้ที่สงบเราไม่มีเวลาไปอยู่ในป่านิสัยต้องทำภารกิจหน้าที่การงานต่างๆนี่ถ้าเดิมอยู่ในป่านิสัยเราบอกไม่มีเวลาป่าไม้เราบอกไม่มีเวลาแต่พอมาปฏิบัติในป่านิสัยเวลาไม่มี เวลามันจะหายไปคือปฏิบัติได้เลยไม่ต้องไม่มีเวลาพออยู่ในป่านิสัยกำหนดนิ่งในไม่โต้ตอบ3 ค
3 ประโยคเดียวแค่นี้เองเราจะปฏิบัติธรรมแล้วนะเรารู้มันต้องกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนแน่นะเราอยู่ในป่านิสัยเราจะนิ่งในไม่โต้ตอบทำโจทย์เดียวเสียผลประโยชน์แน่เสียความรู้สึกแน่ข้อสอบเราจะนิ่งในไม่โต้ตอบอยู่กับป่านิสัยคำว่าไม่มีเวลาหายไปเลย กลายเป็นเวลาไม่มีนะเราไม่มีเวลาแน่จะให้เราไปนั่งอยู่ในที่สงบอยู่คนเดียวต้องปราศจากผู้คนเพื่อจะเล่นฌานวิตกวิจารปีติสุขเราไม่มีเวลาจริงๆไม่มีเวลานะจะสงบแต่เราต้องอยู่อย่างเนี้ยอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านอยู่ในสังคมอยู่ในป่านิสัยเราต้องการทำนิสัยเหนือนิสัยนะเราก็ต้องใช้นิ่งในไม่โต้ตอบนะนิสัยเหนือนิสัยอยู่ในป่านิสัยนะไม่มีเวลาไม่พูดถึงแล้วเวลาไม่มีคือทำเวลาไหนได้ทั้งนั้นเลยเวลาไม่มีนะที่ปฏิบัติธรรมได้ดีที่สุดนะสะดวกสบายเวลาไม่มีคำว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลาหายไปปฏิบัติได้เลยทันทีในครอบครัวในสังคมปัจจุบันที่เราอยู่ตรงไหนตรงนั้นแหละคือสถานที่ปฏิบัติธรรมดีที่สุดนะทำเวลาไหนได้เวลานั้นเพราะเวลาไม่มีนะแต่ถ้าจะไปนั่งบำเพ็ญฌานเอาสงบเอานิ่งอันนั้นไม่มีเวลามาถึงตรงนี้เวลาไม่มีแต่โยนิโสมนสิการพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆในใจถือบรรทัดฐานไว้นิ่งในไม่โต้ตอบนะนิ่งในไม่โต้ตอบหรือเพิ่มปริมาณความเข้มข้นไปที่ระดับ7จากระดับ5นิ่งในไม่โต้ตอบระดับ 7.5 ยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบเอาคะแนนความยากขึ้นไปที่ระดับ10โยนิโสมนสิการไม่พูดไม่โกรธไม่เห็นผิดยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบใช้สูตร4 ยอเข้ามากำกับอันนี้ระดับ10เลยโยนิโสมนสิการยอมหยุดเย็นนิ่งในไม่โต้ตอบนี่ปฏิบัติธรรมได้เลยในชีวิตประจำวันเวลาไม่มีอากาลิโกไม่มีการเวลาทำได้นะทำไม่ได้ก็ยังได้อยู่นะได้โลกนะเสียธรรมทำได้ธรรมแต่ต้องยอมเสียผลประโยชน์โลกนะมีแต่ได้กับได้นะได้โลกเสียธรรมได้ธรรมต้องยอมเสียผลประโยชน์โลกเพราะไม่แลกด้วยความรู้สึกแล้วจะได้ความรู้สึกได้อย่างไรเราต้องเอาความรู้สึกไปแลกความรู้สึกนะความรู้สึกแบบโลกแบบมนุษย์ที่เราเคยชินเคยใช้นิสัยเก่านิสัยเดิมนะหยุดมันก็จะได้นิสัยใหม่นะได้นิสัยธรรมแต่เดิมที่เราไม่หยุดเราได้แต่ว่าไม่ได้นิสัยธรรมเปลี่ยนทอธงเป็นกอไก่ได้นิสัยกรรมแล้วนิสัยกรรมไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนไม่เคยเห็นผู้มีคุณนะนิสัยกรรมจะเป็นแบบนี้อย่าหลงคารมมันมากนักนิสัยกรรมไม่เคยเห็นผู้มีคุณอย่าเผลอ นักปฏิบัติธรรมนี่เพราะมักจะมองโลกในแง่ดี
นะแต่เรามองโลกในแง่กลางๆนะเราไม่ใช่มองโลกในแง่ดีเกินไปมันก็มีร้ายๆอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะศาสตร์สัพพัญญูนะท่านเตือนไว้แล้วว่านิสัยกรรมมีอะไรบ้างล่ะนะนิสัยกรรมกรรมที่เป็นอกุศลมองไม่เห็นหรอกว่านี่คือผู้มีคุณนี่คือพี่คือน้องคือพ่อคือแม่เห็นไหมเวลามันขึ้นเวลามันบ้าขึ้นน่ะนิสัยที่มันขึ้นไม่ใช่นิสัยของอริยะแต่เป็นนิสัยของนรกในคราบของคนเป็นมนุษย์นิสัยเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานในคราบของมนุษย์เพราะนั้นเรียกว่านิสัยกรรมเพราะพวกนี้ยังมีวันเวลาที่จะต้องต่อพืชเชื้อของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นนิสัยกรรมเนี่ยนิสัยกรรมไม่เคยเห็นผู้มีคุณจะเป็นอย่างนี้นี่เราต้องการปรารภความเพียรเพื่อไปสู่นิสัยของอริยะเราจึงต้องเข้าสู่ป่านิสัยนะกระทบกระทั่งกระทุ้งกระเทือนเฟื่อนแต่ความรู้สึกเสียหน้าเสียราคาเสียจริงๆเสียเงินเสียทองเสียจริงๆเสียมามากต่อมากแล้วด้วยเพราะนั้นต้องขอบคุณอุปกรณ์ขอบคุณข้อสอบทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งมวลสาธุแต่เสียทั้งหลายนี่คนเราไม่ค่อยอยากเจอบ่อยใช่ไหมแต่นั่นแหละเสียโลกแล้วถึงจะได้ทำนี่จะเป็นอริยะต้องเสียแบบสุดๆหนักๆนะเหมือนพระนางนะพระนางพระอรหันต์เถรีปตาจาราเถรีใช่ไหมโอ้พระนางเสียสารพัดเลยโอ้นะสามีภรรยาบุตรต่างๆเสียอย่างหนักเลยพระอรหันต์เถรีพระนางปตาจาราก็ต้องละเหตุละเหเล่ร่อนสมสารไปเชตวันมหาวิหารไปถึงที่พระบรมศาสดาประทับอยู่พระนางปตาจาราก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เถรีเสียโลกแล้วได้ธรรมโอ้ยนะพวกเราก็ไม่เคยอยากเจอข้อสอบแบบนี้นะเพราะมันโอ้โหพระเจ้านะต้องไปอ่านพระประวัติของพระนางปตาจาราเถรีนี่เสียโลกแล้วได้ธรรมเพราะนั้นข้อสอบเนี่ยมีรอบตัวเลยคนที่ปรารภความเพียรแล้วจะต้องพร้อมสำหรับการรับกระทบทางทวารต่างๆถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเรามักจะหลุดแต่ละครั้งนี่เราเสียเลยนะเสียรังวัดเสียมีแต่เสียกับเสียบางคนก็บอกผมบันดาลโทสะเนี่ยผมโกรธเนี่ยผมโมโหอย่างนั้นอย่างนี้คือเหตุผลพวกนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะกรรมมันสำลิดผลไปแล้วส่งผลไปแล้วนะเบื้องหน้าคือปัญหาต่างๆที่ตามมาตามลำดับเพราะนั้นข้อสอบแบบนี้ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยอยากจะมาเจอเท่าไหร่คือการเสียผลประโยชน์โลกเป็นวิชาบังคับของวินัยโลกุตระ เสียหน้าเสียราคาเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกเสียเกียรติเสียฟอร์มเป็นวิชาบังคับนะเอาวัดวิชาบังคับจริงๆอ่ะนะไม่ยอมเสียโลกแล้วจะได้ทำยังไงเอาทั้งสองอย่างก็ไม่ได้ทั้งโลกทั้งธรรมก็ไม่ได้เพราะเป็นข้อสอบโดยสมมุติทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนี่นะเป็นข้อสอบที่เราเผชิญอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสมมุติบัญญัติเป็นสมมุติทั้งหมดทั้งมวลนี่นะอย่าไปเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับมันเป็นข้อสอบมันเป็นข้อสอบเป็นทดสอบหมดเพื่อที่จะได้อาริยจิตเขาไม่สนว่าโลกเป็นยังไงแต่ว่าต้องการให้ได้อาริยจิตเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นข้อสอบหมดเลยบางคนนี่อินเข้าไปในชีวิตจนโอ้โหหนักหน่วงจนเกินไปอย่าไปอินจนเกินไปเผื่อใจไว้บ้างเหมือนรักใครสักคนก็ต้องเผื่อไว้บ้าง นะดอกไม้มันสวยนี่เราจะไปห้ามให้แมลงตัวอื่นมันมาตอมไม่ได้นะมันเป็นอย่างนี้
แบ่งกันไปเผื่อใช้ไปบ้าง นะเสียผลประโยชน์โลกบางคนมันเอาเป็นเอาตายจนเกินไปแล้วคุณจะไปพลีชีพเพื่ออย่างนั้นทำไมคุณต้องพลีชีพเพื่อธรรมะ อันนี้นี่ท่านจะสรรเสริญว่าอริยะจริงๆนะนี่เพราะนั้นทำยังไงดีนะกำหนดในแต่ละวันเนี่ยกำหนดให้ได้มาซึ่งอาริยจิตเก็บเกี่ยวอาริยจิตเก็บทุกบุญอาริยจิตจะเกิดก็ต่อเมื่อเราสามารถควบคุมระบบแสดงออกได้เรากำหนดเนี่ยเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเรากำหนดไม่รู้จะกำหนดอะไรสารพัดกำหนดเยอะแยะซะจนเราจำไม่ได้ว่าเรากำหนดอะไรมาบ้างนะ30-40 ปีที่แล้วมาเนี่ยเราผ่านกระบวนการในการเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเรากำหนดไม่รู้จะกำหนดสารพัดกำหนดนะวันนี้มาถึงการกำหนดเพื่อควบคุมระบบแสดงออกให้อยู่ในกรอบนี้อย่าออกนอกกรอบถ้าอยู่ในกรอบนี้สายตรงเข้าสู่กระบวนการของจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของมรรคส่งผลให้พละห้าเนี่ยขับเคลื่อนกำลังได้อย่างเต็มสูบก็คือมี6สูบก็ทั้ง6สูบ4สูบก็ทั้ง4สูบติดเทอร์โบอีกต่างหากเอา กำหนดควบคุมการแสดงออกให้ได้ก่อนที่จะมีการกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆก่อนสัมผัสขณะสัมผัสภายหลังจากสัมผัสส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของมรรคตนที่ขับเคลื่อนในชั้นนี้ก็คือตนศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาเป็นแรงขับเต็มกำลังเนี่ยทุกสูบเลยแล้วเราควบคุมการแสดงออกได้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหวิตกวิจารปีติเนี่ยถามหาอยู่ตลอดเวลานะนึกคิดตึกตองโยนิโสมนสิการนี่คือพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนกำลังของพละเพื่อสกัดกั้นการขึ้นสู่วิถีจิตของจิตที่มีตัวประกอบด้วยจิตชั้นตัวหรืออนุสัยกิเลสดั้งเดิมที่เขาเคยชินในการขึ้นสู่วิถีจิตเพราะนั้นโยนิโสมนสิการเนี่ยจึงเป็นองค์ธรรมกุศลจิตที่พระบรมศาสดาทรงสรรเสริญไว้เป็นอย่างดีในหลายที่หลายแห่งที่เสด็จไปโปรดเวนยสัตว์องค์ธรรมกุศลจิตที่มีอุปการะมากที่สุดของที่สุดไม่มีที่สุดไหนๆเท่าโยนิโสมนสิการถึงการควบคุมระบบการแสดงออกส่งผลให้พละโตเร็วเมื่อพละโตก็ระบบภูมิต้านทานทางใจก็แข็งแกร่งแข็งแรงการขับเคลื่อนกำลังของจิตชั้นตัวได้แก่ตัวโทสะก็เริ่มกระด้างกระเดื่องขึ้นไม่เป็นท่าแล้วนะขึ้นได้อยู่ถ้ามีกำลังมากความเข้มข้นเดิมแต่ก็ขึ้นได้แป๊บหนึ่งล่วงเลยและต่อไปความรวดเร็วของพละนั้นจะไม่เปิดโอกาสให้จิตที่มีตัวประกอบด้วยอกุศลเหล่านั้นขึ้นสู่วิถีจิตเลยเวลามีการกระทบสัมผัสทางทวารต่างๆผัสสะเวทนาสติจะมารอรับทันทีนะผัสสะเวทนาสติมารอรับทันทีอุเบกขามารอรับทันทีนี่โยนิโสมารออยู่แล้วแต่เดิมนี่เราผัสสะเวทนาไอ้โกรธไปแล้วผัสสะเวทนาตัณหาไปแล้วอุปทานไปแล้วกิเลสไปแล้วความรวดเร็วของจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลในระดับชั้นของพละในระดับนี้เนี่ยมีความเร็วสูงมากเขาบอกไว้ก่อนว่าติดเทอร์โบแต่เราต้องสตาร์ทให้เครื่องยนต์นี้กำเนิดกำลังให้ได้ด้วยโยนิโสมนสิการในกรอบของการกำหนดหมายเพื่อควบคุมการแสดงออก
คนละองค์ธรรมกับการกำหนดณจุดใดจุดหนึ่งซึ่งเป็นสมถกรรมฐานการกำหนดหมายในปฐมกาลโดยเยี่ยงอย่างนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พละเคลื่อนกำลังเต็มสูบนะเต็มกำลังพละแต่เดิมเนี่ยมีกำลังขับเคลื่อนเหมือนกันแต่ว่าเป็นกำลังขับในระดับชั้นของสมถะจะเป็นส่วนมากนะเล่นฌานแต่ถ้าขับเคลื่อนในกรอบนี้ระบบควบคุมการแสดงออกในชีวิตประจำวันทั้งหมดทั้งมวลคำว่าไม่มีเวลาไม่พูดถึงแล้วเพราะตรงจุดนั้นเวลาไม่มีทำเวลาไหนก็ได้นะนี่คือเหตุผลที่จะต้องนำมาสาธยายเพื่อแบ่งปันให้แก่กัลยาณมิตรผู้มีจิตใจฝักใฝ่ในการเจริญอบรมศึกษาปฏิบัติแบ่งปันกันเล็กๆเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะรายการธุรธรรมนำพลนี้มาจากกัลยาณมิตรนะประสบการณ์เล็กๆที่แบ่งปันเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปธรรมวิจัยแล้วตรวจสอบตรวจทานแล้วปฏิบัติได้จนเกิดผลคือสภาวะแล้วค่อยนำสภาวะเทียบเคียงเข้าไปในบัญญัติที่เราศึกษาเล่าเรียนเราจะตีบัญญัติแตกนี่ก็คือรายการธุรธรรมนำพ้นโดยกัลยาณมิตรหยกธรรมก็สมควรแก่เวลาเนี่ยขอตั้งจิตอนุโมทนาในกำลังจิตที่มีองค์ประกอบด้วยกุศลเป็นอันมากได้เจริญเกิดขึ้นในใจของพวกเราทั้งหลายขออานิสงส์แห่งบุญนี้ได้แผ่ไปทุกชั้นทุกภูมิในร่องรอยของอดีตภพชาติแผ่ไปยังสรรพสัตว์ต่างๆทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงขอได้ร่วมอนุโมทนาในกำลังของการเจริญปัญญาในครั้งนี้ขออนุโมทนาครับผมสายด่วนธรรมปฏิบัติผู้บรรยายหยกธรรมกัลยาณมิตร0951431989ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันมีโอกาสดีที่พระอาจารย์เมตตาได้ให้โอกาสในการมาฝึกฝนการบรรยายธรรมที่มีประโยชน์ก็เก็บเกี่ยวถ้าเกิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ขอคืนอย่าเพิ่งเชื่อให้น้อมนำเอาไปศึกษาปฏิบัติดู0951431989กัลยาณมิตรหยกธรรมวันนี้ก็ขอนำรายการรัตนะมหันตโยสุขโสรัตนะหันตระสาธุตังหยุดนิ่งเย็นในไม่มีโต้ตอบสอบผ่านสบายฝึกจิตภายในได้มรรคองธรรมสร้างสมบารมีมิให้ตกต่ำสภาวะธรรมส่องนำชีวิตหยุดโลภโกรธหลงปลงอนิจจังวางลงทุกสิ่งเมื่อจิตเรานิ่งเห็นธรรมทันทีแจ่มแจ้งรู้จริง
สี่จุดหมายเรามีอยู่ที่นิพพานธุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางธุรธรรมนำพ้นล้นด้วยปัญญายกธรรมเมตตานำพาสื่อสารสัจจะโยนิโสมนสิการองค์โพธิญาณประทานให้เราจับนอกมองในไตรลักษณ์ให้นานวัฏฏะสงสารเวียนว่าอยู่นานพบผ่านแต่เศร้าหลุดพ้นอย่างไรบริหารจิตเอาพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นทางทะมาโนปิโยโหติ ผู้ฮือย่อมเป็นที่ฮักของคนและเทวดาทั้งหลายโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจิญท่านคหบดีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีร่วมพิธีทอดถวายผ้าป่าข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาในวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถรับเป็นเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสซึ่งได้จัดไว้เป็นชุดดังนี้ชุดน้อยชุดละ 250 บาทชุดใหญ่ชุดละ 500 บาทหรือบริจาคอุปถัมภ์ตามกำลังศรัทธาได้ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อทุนอาหารกลางวันนักเรียน
ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ฮือย่อมเป็นที่ฮักของคนและเทวดาทั้งหลายโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจิญท่านคหบดีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีร่วมพิธีทอดถวายผ้าป่าข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาในวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถหับเป็นเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงรสซึ่งได้จัดไว้เป็นชุดดังนี้ชุดน้อยชุดละ 250 บาทชุดใหญ่ชุดละ 500 บาทหรือบริจาคอุปถัมภ์ตามกำลังศรัทธาได้ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารบัญชีธนาคารกรุงไทยเพื่อทุนอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาเลขบัญชี 540-023-9692 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์ 089-264-2485 หรือที่นายอาทิตย์นอคำมาโทรศัพท์ 098-853-7071 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม